เบื้องต้นในเรื่องการตัดการเย็บการย้อมเดี๋ยวว่าขั้นตอนนี้ก็ตัดไปก็มามีขั้นตอนในเรื่องของการที่ว่าเรื่องการอธิษฐานเรื่องการกรานเรื่องการอนุโมทนาเป็นสังฆกรรมตอนท้ายแล้วนี่ในเรื่องของกฐินของกฐินญาติโยมก็ถวายเสร็จถวายจบแต่พระสงฆ์นี้ยังไม่จบต้องไปทำสังฆกรรมต่อเพราะกฐินนี้เป็นสังฆกรรมที่เป็นยติทุติยกรรมต้องทำในเขตสีมาในเขตสีมาส่วนการถวายตรงไหนก็ได้แต่ว่าเวลาทำสังฆกรรมในเรื่องการมอบผ้านั้นต้องทำในเขตสีมาโดยถ้าพูดภาษาง่ายๆคือต้องทำในโบสถ์นั่นเองในโบสถ์นั่นเมื่อพระสถานญาติโยมถวายเสร็จรับศีลรับพรกรวดน้ำเพบุญเพกุศลเพเมตตาเสร็จลำดับสุดท้ายพระสงฆ์ก็จะเป็นการกรานกฐินอนุโมทนากฐินนี่ก็แจ้งให้พระคุณเจ้าเราได้รับทราบบางทีพระใหม่ท่านก็ยังไม่รู้ยังไม่เคยร่วมพิธีสังฆกรรมในเรื่องกฐินบางทีอาจจะเห็นว่าเสร็จแล้วตอนที่ญาติโยมถวายเสร็จพิธีถวายผ้ากฐินแต่ยังไม่เสร็จพิธีในเรื่องการกรานกฐินต้องลงโบสถ์กรานกฐินเราจึงได้อานิสงส์ถ้าเราไม่ได้ร่วมอนุโมทนาเราก็ไม่ได้อานิสงส์นั้นพระสงฆ์ก็ต้องร่วมอนุโมทนากับองค์ที่กรานกฐินองค์ที่ครองผ้ากฐินผ้ากฐินในปีนี้คณะสงฆ์มีมติเป็นเอกฉันท์ว่าให้พระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณเป็นผู้ครองผ้ากฐินเพื่อฉลองกุศลศรัทธาของสถานญาติโยมที่มีกุศลศรัทธานำกฐินมาถวายที่วัดร่ำเปิงนั้นพอพระเดชพระคุณพระอาจารย์ท่านกล่าวคำกรานกฐินเสร็จพระสงฆ์ทั้งปวงก็ต้องกล่าวคำอนุโมทนากฐินมีคำกล่าวว่าอัตตังพันเตสังคัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินนัทธาโรอนุโมทามะพอเราได้กล่าวคำอนุโมทนากฐินอย่างนี้เราก็ได้อานิสงส์กฐินกับพระเดชพระคุณพระอาจารย์ท่านไปด้วยแต่ถ้าเราไม่กล่าวคำอนุโมทนาเราก็ไม่ได้อานิสงส์กฐินอานิสงส์กฐินท่านว่าไว้เนี่ยมีทั้ง5 ข้อด้วยกันใช่ไหมเที่ยวไปไหนไม่ต้องบอกลาไปไหนไม่ต้องเอาผ้าไตรไปครบชุดนี่ฉันเป็นหมู่เป็นคณะได้เก็บอดิเรกจีวรได้ตามปรารถนาลาภสักการะที่เกิดขึ้นในที่อยู่นั้นของเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ประโยชน์ด้วยเหมือนกันอันนี้เป็นประโยชน์ที่เราจะได้จากการที่เราอนุโมทนากฐินซึ่งอานิสงส์มีอานิสงส์อยู่ยาวถึง4 เดือนด้วยกันอานิสงส์ที่จะได้จากที่เราอนุโมทนากฐินนะญาติโยมก็ได้เหมือนกันใส่กำไรบุญกฐินนะโยมใส่กำไรโยมก็ได้กำไรคือบุญเนี่ยบุญกฐินเป็นบุญพิเศษส่วนกำไรตรงที่ว่าอะไรได้ทั้งญาติโยมก็ได้ทั้งพระก็ได้โยมก็ได้5 อย่างพระก็ได้5 ข้อนี่ของอานิสงส์กฐินเนี่ยเป็นบุญพิเศษเป็นบุญที่เกิดจากพุทธานุญาตเกิดจากพุทธบัญญัติญาติโยมตามที่ท่านว่าเอาไว้ที่จะได้อานิสงส์กฐินข้อแรกท่านบอกว่าจะเป็นผู้ที่น่ารักปิโยเป็นผู้ที่น่ารักใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครเขาก็ชอบนี่เป็นอานิสงส์ข้อแรกที่โยมจะได้เป็นคนที่ว่าเป็นที่ชอบใจพอใจของบุคคลทั่วไปในโอกาสที่เรียกว่าแค่เห็นก็ชอบใจถูกใจแล้ว
เนี่ยเพราะเป็นบุญที่ส่งผลให้รูปร่างหน้าตาของเรานั่นน่ะ ในโอกาสที่กฐิน เป็นที่ถูกตาถูกใจบุคคลอื่น ขอเป็นบุญปาละมี นี่เป็นอานิสงส์ที่ได้จากการทำบุญ มีความสุขความเจริญ ถวายผ้ากฐิน สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ปิโยข้อแรกข้อสองก็คือ นั่นจงจะมีแต่แต่ดีๆขอพลังบุญนี้อุทิศไปถึงคุณพ่อ เป็นผู้ที่น่า มีกุล เคารพนับถือ ขอพร้อมด้วยปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ ใครเขาก็เคารพนับถือเรายกย่องให้เกียรติเรา มีแต่แต่ดีๆ นั สั บ พพิติโย เป็นคนที่ว่าคนทั่วไปเขานับหน้าถือตา อันเป็นผลอันนิสงส์ความดีจากที่เราได้ทำบุญถวายผ้ากฐิน อายุวันโนสุขัง อย่างที่สามท่านบอกอานิสงส์ที่ผู้เป็นเจ้าภาพทำบุญถวายผ้ากฐินก็คือเป็นคนที่มีความอาหาร ไม่เก้อเขิน อ้าว เวลาอยู่ในหมู่คณะอยู่ในสังคมเขาเนี่ยใช่ไหมไม่มีความเก้อเขินมีแต่ความอาหารในจิตใจเนี่ยอาหารไม่เก้อเขินเพราะบุญความดีเป็นตัวกระตุ้น ให้เรามั่นใจว่าเรามีดีนะเรามีดีเรามีความดีเรามีบุญนั้นเราอยู่ในหมู่คณะอยู่ในชุมชนอยู่ในสังคม เราก็ไม่เก้อเขินอันนี้บุญมันจะทำให้เรามีความอาหารใช่ไหมมีความอาหารเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ข้อที่สี่ท่านบอกว่าอานิสงส์ที่ญาติโยมจะได้จากการเป็นเจ้าภาพกฐินถวายผ้ากฐินเดี๋ยวเราจะเป็นผู้ไม่หลงสติจะเป็นผู้มีสติอาซัมบุญโฮในลมสติเวลาจะสิ้นใจเวลาจะสิ้นลมหายใจมีสติในการระลึกได้ในบุญกุศลคุณงามความดีที่ตนเองได้ทำได้สร้างเอาไว้เนี่ยเพราะอารมณ์บุญกฐินนั้นเรียกว่าเป็นอธิปดีอารมณ์ที่เป็นใหญ่ในใจเป็นใหญ่ในใจมันจะประทับอยู่ในใจความรู้สึกมันมีความรู้สึกประทับใจเป็นพิเศษนั้นพอถึงเวลาบุญตัวนี้มันก็จะมากระตุ้นเตือนในใจเราให้เราได้ระลึกนึกถึงไม่เผลอสติไม่ขาดสติที่ไปนึกถึงเรื่องของความไม่ดีแต่มีความดีที่มันผุดขึ้นในใจเราโดยอัตโนมัติเลยอันนี้เนี่ยที่ส่งท่านว่าเอาไว้นะโยมนะเดี๋ยวไม่เผลอสติไม่หลงสติอันนี้ส่งข้อ5ท่านบอกว่าสุขติงมาเอาด้วยกันนี่ไปสู่สุขติภพสุขติภูมินี่เป็นอานิสงส์ที่ผู้ทำบุญได้มีโอกาสทำบุญถวายผ้ากฐินจะได้อานิสงส์แก่ตนเองโยมช่วงนี้พระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณท่านก็มารอรับใส่ทานศรัทธาญาติโยมอยู่ที่วิหารลายคำหรือวิหารหลวงพ่อตะโปญาติโยมท่านใดที่มาร่วมบุญทอดกฐินวันนี้จะนำต้นกฐินต้นผ้าป่ามาถวายกับพระเดชพระอาจารย์เจ้าคุณก็เรียนเชิญบนวิหารลายคำได้ในเวลานี้เลยโยมส่วนทางญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพกฐินเมื่อญาติโยมเดินทางมาถึงวัดร่ำเพิงแล้วก็เรียนเชิญทางเจ้าภาพได้มาลงทะเบียนเพื่อรับผ้าไตรรับเข็มกลัดจากเจ้าหน้าที่จุดที่ลงทะเบียนนะโยมนะอยู่ข้างวิหารลายคำจุดลงทะเบียนรับผ้าไตรรับเข็มกลัดเจ้าภาพกฐินโยมเดินขึ้นมาบนวิหารลายคำแล้วเลี้ยวขวาก็จะเห็นโต๊ะเจ้าหน้าที่ที่รับลงทะเบียนจะมีโต๊ะเจ้าหน้าที่2 โต๊ะด้วยกันจุดแรกเป็นโต๊ะเจ้าหน้าที่ออกใบอนุโมทนาให้กับศรัทธาญาติโยมที่ต้องการใบอนุโมทนาใบอนุโมทนานี่สามารถเอาไปใช้ในการลดหย่อนภาษีได้โยมนี่ถ้าโยมต้องการใบอนุโมทนาก็ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ในจุดนั้นหรือญาติโยมจะร่วมทำบุญก็ทำบุญกับเจ้าหน้าที่ในจุดแรก
ที่ทำเจ้าหน้าที่ทำหน้าที่ในการออกใบอนุโมทนาด้วยแล้วก็ทำหน้าที่ในการรับใส่บุญใส่ศรัทธาของศรัทธาญาติโยมที่จะร่วมทำบุญด้วยถัดจากโต๊ะเจ้าหน้าที่มาก็จะเป็นโต๊ะเจ้าหน้าที่ลงทะเบียนรับผ้าไตรรับเข็มกลัดเจ้าภาพกฐินก็แจ้งให้ทางญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพกฐินได้รับทราบกันจุดรับผ้าไตรจุดรับเข็มกลัดจะอยู่ข้างวิหารลายคำได้แจ้งให้ทางสถานญาติโยมได้รับทราบกันต่อไปก็จะได้อ่านรายชื่อรายนามคณะเจ้าภาพที่มีกุศลศรัทธารับเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดกฐินสามัคคีมหากุศลของวัดรำเปิงซึ่งมีรายชื่อรายนามของคณะเจ้าภาพทั้งหมดทั้งมวลข้อมูลอัปเดตเมื่อตอนเช้าทางเจ้าหน้าที่เอามาให้ตอนนี้มีอยู่239เจ้าภาพด้วยกันอันมีรายชื่อรายนามของคณะเจ้าภาพดังนี้ลำดับที่หนึ่งพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลและคณะศิษยานุศิษย์ยังไม่แจ้งยอด2พระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์และคณะลูกหลานคุณพ่อวงคุณไม่เฮือนจีนาตะ10 กอง100,000 บาท3เพศหญิงนัทธามณีสิริภคพันธ์คุณกฤษดาพัฒน์การุณและครอบครัว723 กองยอดปัจจัย7,238,000 บาท4บริษัท SCG สยามซีเมนต์กรุ๊ป109 กองจำนวนปัจจัย 1,96,787 บาท8 สตางค์คุณโยมมาลินีวราหกิจ10 กอง100,000 บาท6พลเอกสกลคุณนวลอนงค์สัจจานิต5 กอง 51,000 บาท7คุณวราพรพงศ์สุทธิรักษ์5 กอง 50,000 บาทเป็นมิสเตอร์ยับวีมินเอ็นแฟมิลี่18 กอง 180,000 บาท9คุณจิตราคุณเนืองคุณสุนันท์กลั่นประยูน30 กอง 350,000 บาท10พระประสิทธิ์บรกโมและญาติธรรมแม่ชีบัวจำแหล่งอุโมงค์และลูกหลาน1 กอง 10,000 บาท11ร้อยตรีนรงค์คุณสายพินณบางช้างพร้อมญาติมิตรญาติธรรมสำนักปฏิบัติธรรมสวนอโนไทย7 กอง 71,400 บาท12คุณแม่บัวจันทร์กันนิกา1 กอง 11,000 บาท13ดร.ชนาทิพย์คุณสุวัสษาพัชรศิลป์โอรานและครอบครัว10 กองยังไม่แจ้งยอด14แม่ชีกันนิกาอรุณรัตนาคุณเมธีคุณโชติมาวงประดิษฐ์5 กอง 50,000 บาท15แม่ชีสุดใจโตชูแม่ชีเสมอใจเซอึ้ง1 กอง 10,000 บาท16แม่ชีตองแก้วกาญจนะคุณถนอมศรีนวลอินและครอบครัว1 กอง 18,015 บาท17แม่ชีวีรวรรณสุสุข1 กอง 10,000 บาท18แม่ชีคันธรสสุวรรณสินพร้อมญาติมิตร9 กอง 90,000 บาท19แม่ชียุพินแสนคำฟูและญาติมิตร6 กอง 69,762 บาท20คุณแม่จำเนียนกลิ่นขจรและลูกหลาน13 กอง
131,376 บาท 21คุณแพรคุณชโยคุณพัชระคุณสาวภาคุณนิชาภาคุณกริตินแก้วกฤตยานุกูลคุณสุรดาคุณปุณรดาเด็กหญิงปุตชยาพลวรานนท์45 กอง 450,000 บาท 22คุณแพรคุณชโยคุณพัชระแก้วกฤตยานุกูลและกัลยาณมิตร13 กอง 131,999 บาท 23คุณเบญจางศรีตบุตรพร้อมลูกหลาน1 กอง 10,000 บาท 24คุณพยุงศรีเชื้อเมืองพาน1 กอง 10,000 บาท 25แม่ชีปริชาติบุญประเสริฐคุณธนพรนาคสุทธิคุณชัยชนะวงเรืองและคณะ2 กอง 21,000 บาท 26คุณวนิดาร่มโพคุณพรพรมพรตระกูลร่มโพคุณจันฉายใจสันคุณมยุรีพันคำ1 กอง 10,000 บาท 27คุณนัสรวงธรอัดนโท1 กอง 10,000 บาท 28คุณวราพรนิวรรัตน์พร้อมบุตรพร้อมลูกหลานและครอบครัว1 กอง 10,000 บาท 29พลโทพุทธิพรคุณนวลนรามุสิกนันท์คุณนิชาพรคุณจตุรพัฒน์คุณเหมวิทย์วาริศคุณรำไพศรีอติเปรมมินทร์และครอบครัว1 กอง 16,000 บาท 30คุณสิริพรฮามาดะ1 กอง 10,000 บาท 31คุณนัชวันเศรษฐีรกุลคุณทีพิธาทีพัฒนกุลและครอบครัว1 กอง 10,000 บาท 32คุณนิชารีเจยชิว1 กอง 10,000 บาท 33คุณนิชาภานันทพุทธิกร1 กอง 10,000 บาท 34คุณปริญญาสงศรีคุณรัชชัดงามวิโรธคำดี1 กอง 12,500 บาท 35คุณอรอนงค์อิสริยะอัมไพ1 กอง 10,000 บาท 36พันตำรวจเอกเสรีภพพุ่มเฉลิมและครอบครัว1 กอง 10,000 บาท 37คุณทัศนีศรีมูล1 กอง 10,000 บาท 38คุณเอ็นนาสิงห์ทีและครอบครัว1 กอง 10,000 บาท 39คุณอัญชลีมโนมัยพิบูล1 กอง 10,000 บาท 40ดร.ชัดวิบูลไพเซลยังไม่แจ้งยอด 41ดาบตำรวจหญิงพิสุทธิพรวราโชคลีนนท์1 กอง 10,000 บาท 42คุณพิมพัฒน์พบธรรมภาคิน16 กอง 160,000 บาท 43คุณเปรมกมลเบญจวรรณ1 กอง 10,000 บาท 45บริษัทฟรีแมนสวิทจำกัด1 กอง 10,000 บาท 46พันเอกสันนันทกว้างบยกอินดีคอนเนอร์ทราเวลบยกทราเวลทรูทราเวลคุณพัฒพสุเลขกุล1 กอง 12,500 บาท 47คุณนิชาพรสิทธิชัยคุณภาริษาทองศรีสุขยังไม่แจ้งยอด 48คุณสุทัศน์อริยวัฒน์กุล1 กอง 10,000 บาท 49คุณมงเจงแซเอียบคุณป่วยกี้แซ่ล้อ1 กอง 10,000 บาท 50คุณสุมิตรอริยวัฒน์กุล1 กอง 10,000 บาท 51น้องเกียวพร้อมคณะยังไม่แจ้งยอด 52คุณนรันพัฒน์สถิรศักดิ์โสพลคุณนิตยามีกำไรยังไม่แจ้งยอด 53คุณพิมพ์ชัดเจริญศิลป์กิรติกุลดร.มันธนาปวีสาระคุณมนตรี9 กอง 90,000 บาท 54คุณกุลิศราวิมุกตานนท์และคณะ1 กอง 1,100 บาท
55คุณอนัญญาแก้วศรีคุณวัฒนาอุปรชัย ยกเก้าอี้มาตอน ยังไม่แจ้งยอด56คุณพรกินดายังไม่แจ้งยอด57คุณวรรณพัฒน์สอนพิริยะนิชากรยังไม่แจ้งยอด58คุณวันวิมลเชื้อดี1กอง 16,769 บาท59คุณเบญจมาศคุณมาตินโปเอ1กอง 10,000 บาท60แม่ชีวชิรยานีสำนักวิปัสสนาสัญญโตและคณะ 8,500 บาท61คุณศิวิไลตะเวที1กอง 10,000 บาท62คุณสุนิสาคุณอุบลอภัยจิตคุณเซมเมียวคุณริเวลเมอรี่1กอง 10,000 บาท63คุณการติมาคุณวันละดาคุณปุญญพรดลฤทธิ์อาชา1กอง 10,000 บาท64คุณบงกฎชวันสายกองคำและครอบครัวอย่างไม่แจ้งยอด65คุณกนิกานินวรเดชกำแหงคุณสุภกรเตโชวัชรวิทย์คุณสมฤทัยคุณสมจิตจุธาวณิชกุลคุณวงเดือนเลิศปัญญาโรจน์และครอบครัว1กอง 10,000 บาท66พันเอกกรพลวนากมล1กอง 10,000 บาท67คุณสุภธรรมจันวีรธรรมยังไม่แจ้งยอด68คุณยุพินอุตภาว3กอง 30,000 บาท69คุณสุทัศน์ศรีมณีวงศ์1กอง 10,000 บาท70คุณนัทนิชาคุณฮิโรโตะมุรากามิคุณพ่อจันคุณแม่เจียม1กอง 11,140 บาท71คุณมนัสวีเศษวัฒนวงศ์1กอง 10,000 บาท72ห้างหุ้นส่วนสามัญโดยคุณวิจิตราตันจันพงษ์5กอง 50,000 บาทนี่ก็เป็นรายชื่อ ของคณะเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีอันทางญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพเดินทางมาถึงวัดรำเปิงแล้วญาติโยมมาลงทะเบียนนะโยมลงทะเบียนรับผ้าไตรมาลงทะเบียนรับเข็มกลัดเจ้าภาพจุดที่ลงทะเบียนโต๊ะเจ้าหน้าที่จะอยู่ข้างวิหารลายคำโยมขึ้นบันไดวิหารลายคำขึ้นมาถึงหน้าวิหารลายคำโยมเลี้ยวขวาก็จะเห็นโต๊ะเจ้าหน้าที่จะมีโต๊ะเจ้าหน้าที่อยู่2โต๊ะด้วยกันโต๊ะแรกจะเป็นโต๊ะเจ้าหน้าที่รับสายทานศรัทธาญาติโยมที่จะร่วมทำบุญแล้วก็ออกใบอนุโมทนาให้กับญาติโยมที่จะขอใบอนุโมทนาจากทางวัดถัดมาโต๊ะที่2โต๊ะที่2เนี่ยเป็นโต๊ะเจ้าหน้าที่รับลงทะเบียนเจ้าภาพผ้าไตรโยมที่เป็นเจ้าภาพก็เรียนเชิญนะโยมตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็บริการแล้วก็มีทางคณะเจ้าภาพหลายท่านด้วยกันมาติดต่อลงทะเบียนเพื่อขอรับผ้าไตรแล้วก็รับเข็มกลัดแสดงตนว่าเราเป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีส่วนมณฑลพิธีในการประกอบพิธีทำบุญถวายผ้ากฐินสามัคคีมหากุศลนั้นมณฑลพิธีเป็นศาลาชวนาภาวนาศาลาชวนาภาวนาก็อยู่หลังพระธาตุเจดีย์ซึ่งเป็นจุดทางพระธาตุเจดีย์ด้วยเป็นมณฑลพิธีในการทำบุญทอดกฐินสามัคคีในวันนี้กันนันทางเจ้าภาพเมื่อรับลงทะเบียนรับผ้าไตรรับเข็มกลัดเจ้าภาพแล้วก็เรียนเชิญญาติโยมไปจับจองมองหาที่นั่ง จุดที่เราจะนั่งร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีในวันนี้พิธีจะเริ่มโยมพิธีตามกำหนดเวลากำหนดในการทำบุญทอดกฐินสามัคคีวันนี้เวลา 13 นาฬิกาก็เรียนเชิญทุกท่านได้พร้อมกันที่มณฑลพิธีโดยพร้อมเพรียงกันเมื่อทางศรัทธาญาติโยมคณะเจ้าภาพทุกคนทุกท่านพร้อมกันณมณฑลพิธีคณะพระสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวลพร้อมกันณมณฑลพิธีเวลา 14 นาฬิกาก็จะเริ่มพิธีในการประกอบพิธีทำบุญถวายผ้ากฐินสามัคคีกันก็แจ้งให้ทางคณะศรัทธาญาติโยมได้รับทราบโดยทั่วถึงกันว่าวันนี้พิธีทำบุญทอดกฐินสามัคคี
ของวัดลำพูน เวลา นอกจากนั้น 14 นาฬิกา ได้รวบรว มณฑลพิธีใช้มณฑลพิธีที่ศาลาชาวนะภาวนาและรอบบริเวณพระธาตุเจดีย์ก็แจ้งให้สถานญาติโยมได้รับทราบ ขอเป็นบุญอานิสงส์ แล้วก็แจ้งไปถึงญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพโรงทาน พร้อมโดยคณะ เมื่อเอาโรงทาน มาบริการคณะสถานญาติโยมที่มาร่วมทำบุญในวันนี้เสร็จแล้วเจ้าภาพก็ไปรับของที่ระลึกได้โยม ขอระงับดับทุกโศก จุดที่รับของที่ระลึกเจ้าภาพโรงทานจะอยู่ด้านหน้า วิหารลายคำจะมีโต๊ะเจ้าหน้าที่เขียนว่ากองอำนวยการรับของที่ระลึกเจ้าภาพโรงทาน โดยไม่มีแม่ชีเสมอใจแซ่อึ้งเป็นเจ้าหน้าที่ให้บริการกับทางคณะเจ้าภาพมอบของที่ระลึกกับทางคณะเจ้าภาพโรงทานก็แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบการศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญนำจะถูกปัจจัยมาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีอยากทำบุญกับพระอาจารย์เจ้าคุณก็เรียนเชิญได้เลยตอนนี้ซึ่งพระเดชพระคุณพระอาจารย์มารอรับสายทานศรัทธาญาติโยมอยู่บนวิหารไหลคำญาติโยมอยากจะร่วมทำบุญอยากจะมากราบพระอาจารย์เจ้าคุณรับสินรับพรจากพระอาจารย์เจ้าคุณก็เรียนเชิญเจริญพรบนวิหารไหลคำตอนนี้ได้เลยส่วนญาติโยมที่มาร่วมบุญวันนี้ยังไม่ได้รับประทานอาหารก็เรียนเชิญโยมโรงทานเปิดบริการแล้วหลายโรงทานแล้วโรงทานวันนี้มีทั้งหมด115โรงทานโยมบางโรงทานก็เจ้าภาพมาเปิดบริการแต่เช้าเลยเปิดบริการแต่เช้าบางท่านก็กำลังทยอยมาก็มีเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นพระเนรหรือว่าจิตอาสาทำหน้าที่ในการบริการโรงทานรอรับเจ้าภาพอยู่ที่หน้าเข้าประตูวัดมาก็จะเห็นเจ้าหน้าที่รอรับศรัทธาญาติโยมจุดนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำญาติโยมแล้วก็ช่วยบริการยกของโรงทานนำญาติโยมไปวางในจุดโรงทานต่างๆนี่ก็แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกัน ไปว่าอย่างนั้นเดี๋ยวก็คว่ำ รายชื่อเจ้าภาพลำดับต่อไปก็จะทยอยอ่านเรื่อยๆนะโยม เก็บเอาไปก่อน เรื่อยๆจนครบทุกคนทุกท่านนั่นแหละทั้งเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพกฐินหาโต๊ะมา วางไว้ข้างล่างมันงามลำดับรายชื่อเจ้าภาพกฐินลำดับที่73ท่านผู้พิพากษาตรัสพลดร.ปิ่นนัทพัทรพรพงษ์1 กอง 12,999 บาท74แม่ชีสีคำเมตกิจแม่ชีบัวพินพิเคราะห์คุณสมนาถพรสมพงษ์สมพลและครอบครัว1 กอง 13,000 บาท75คุณเอกวัตรเอกวันคุณนนทวินนวริศคุณพัฒสิตาปิยะพัฒเจริญอย่างไม่แจ้งยอด76คุณลาวันมิ่งสุวรรณคุณธนกรโชคสว่างเนตรและครอบครัว1 กอง 16,840 บาท77คุณศรีวันคุณสุภกรภาคคุณศรีวันสุกรภาคคุณบุญเลิศแก้วดี1 กอง 10,000 บาท78คุณแม่จันสมคุณนัทยาเอื้องไพโรธยังไม่แจ้งยอด79คุณอำไพพลสริยังไม่แจ้งยอด80นายแพทย์กันวีแพทย์หญิงสุนิดาเทศเกตพร้อมบุตร1 กอง 15,000 บาท81คุณแม่พันนีเรือนคำเสนคุณพิกุลคุณกิตติศักดิ์บุตรภาษีพร้อมบุตรยังไม่แจ้งยอด82ศาสตราจารย์ดร.กอบวุฒิรุจิจนากุลยังไม่แจ้งยอด83คุณชันชัยคุณนวพรตั้งวัชรินทร์คุณแม่เสียมเง็กเซลโคคุณทีกิพันธ์จันทรวิโรธพันตำรวจเอกชนเทพไหมชัย1 กอง 5,000 บาท84คุณเยาวลักษณ์วงสงฆ์1 กองธราธนัท
จิระ 1 กอง 15,000 บาท ได้ใช้แล้ว 85 คุณ อ๋อ ธนพล นี่ คุณ ดรนะ สุดารัตน์คุณธนรัตน์คุณนัทพล สงวนตระกูล 1 กอง 10,000 บาท 86 คุณปิยศักดิ์ ก็นึกว่าเป็นดร ยโสธนชัยยังไม่แจ้งยอด 87 ศรีไวยรักไทยรีสอร์ทยังไม่แจ้งยอด 88 คุณพิชชามีกุลคุณชนะบูรณ์คุณกอบโชคอัมพรภูลสุขพร้อมบุตรยังไม่แจ้งยอด 89 คุณเบญริษาเมธา เมธากุลหิรันและครอบครัวยังไม่แจ้งยอด 90 คุณมานิตคุณวิภาดา คุณนัทกุลมุกลีมาศยังไม่แจ้งยอด 91 คุณพ่อบุญคุณแม่จันคุณจันเพ็ญคุณกัลยาคุณมานพแต่งตั้ง นายธีรธนัท 1 กอง ชลธนัทจิระ 13,053 บาท ได้ถวายกฐินจำนวน1 กอง 10,000 92 คุณแม่นาตยาพัทรพิบูล1 กอง 10,000 บาท วันณสุขภระลับ 93 คุณปิยวรรณพัทรพิบูล1 กอง 10,000 บาท มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงอย่าได้มีโรคภัย 94 คุณดวงดาว วันนี้ยามนี้นั้นจง บุญ จะมีสัพพิติ ยะชันลิโต คุณเด่นวิทย์ ทรงมั่นสถาพร1 กอง 10,000 บาท 95 คุณชัญญาพาสันพร้อมครอบครัว1 กอง 10,000 บาท 96 คุณโอสถคุณระเบียบคฤหานนท์1 กอง 19,000 บาท 97 คุณทองใบวรินทร์อานนท์สมุทร1 กองยังไม่แจ้งยอดปัจจัย 98 แม่ชีใจทิพย์กำสุนทร คุณแม่ยินดีวัชรพร 1 กอง 10,000 บาท 99 คุณยงยุทธคุณอุษานิตยเมคินบจกเชียงใหม่สวีเดนมอเตอร์10 กอง 100,000 บาท 100 คุณพันนีคลอวุฒิวัฒน์1 กอง 13,000 บาท 101 ศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย10 กอง 1,470 บาท 102 รองศาสตราจารย์เอมออนชิตาโสพล1 กอง 10,000 บาท 103 รองศาสตราจารย์นวลจันทร์ชิตาโสพล1 กอง 10,000 บาท 104 คุณโชคชัยอินยา คุณวิภาวันสุภาพพันธ์1 กองยังไม่แจ้งยอดปัจจัย 105 เจอราดดับฟิน คุณกัญจนาดับฟินในเชียงใหม่ คุณสมคิดคุณบุษบา คุณปวีนาขวัญคงยังไม่แจ้งยอด 106 คุณสันทพลคุณสรัญญากิติคุณไพศาลยังไม่แจ้งยอด 107 คุณอุดมคุณศรีมาคะ คุณสุภศรสุดทางธรรม คุณจิตติมาพัทธโรดม2 กอง 20,000 บาท 108 พันเอกรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์พันเลิศปิยราช1 กอง 10,000 บาท 109 คุณชื่นจิตปิยราช1 กอง 10,000 บาทนี่ก็เป็นรายชื่อรายนามของเจ้าภาพแต่ละกองแต่ละสายแต่ละคนแต่ละท่าน ที่มีกุศลศรัทธามารับเป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดร่ำเปิงวัตถุประสงค์ของการระดมทุนเพื่อสร้างพระตศาลาอาคารอเนกประสงค์ซึ่งก็เป็นดำริของพระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณที่ท่านจะได้สร้างอาคารพระตศาลาหลังนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆและเพื่อบริการศรัทธาญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดร่ำเปิงหรือญาติโยมที่มาร่วมทำบุญในช่วงเทศกาลงานบุญในช่วงเทศกาลฤดูกาลต่างๆเพื่อได้รับความสะดวกสบายซึ่งเป็นอาคาร7 ชั้นด้วยกันพระตศาลาหลังนี้จะมีชั้นใต้ดินด้วยโยมชั้นใต้ดินจะเป็นที่จอดรถหนึ่งของวัดร่ำเปิงของเราก็คือที่จอดรถวันนี้ขอให้เจ้าภาพทุกคนได้มีความสุข สถานที่ก็ไม่คับแคบเลยโยมตั้งแต่วันนี้สถานที่ จะมีแต่ไม่ได้คับแคบแต่ว่าจำนวนที่ศรัทธาญาติโยมมาปฏิบัติธรรมที่วัดร่ำเปิงก็มีจำนวนมากทำให้สถานที่ในการที่จะบริการไม่ได้รับให้ศรัทธาญาติโยมได้รับความสะดวกสบายอาจจะมีปัญหาติดขัดมั่งในเรื่องของการจอดรถ
โอ้สาธุสาธุ พระเดชพระคุณพระอาจารย์นั่นก็เลยว่าจะทำยังไงที่จะอำนวยความสะดวกให้ญาติโยมที่มาใช้บริการวัดร่มเปิงเป็นสถานที่ในการฟอกจิตฟอกใจ ฝึกจิตฝึกใจ ได้รับความสะดวกสบายไม่เกิดปริโภคกังวลในเรื่องการจอดรถนั่นก็เลยดำริในการสร้างอาคารภัตตศาลาไม่ใช่เฉพาะที่ว่าอำนวยความสะดวกแค่ที่จอดรถยังอำนวยความสะดวกกับเจ้าหน้าที่โรงครัวเจ้าหน้าที่ในการเป็นแผนกเป็นเชฟปรุงอาหารให้ญาติโยมได้รับประทานกันเพราะว่าโรงครัวปัจจุบันก็สถานที่ไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่และที่รับประทานของสถานญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็อย่างที่โยมเห็นกันที่รับประทานอาหารของญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมก็ใช้เต็นท์เป็นที่รับประทานถ้าฝนตกแดดออกก็มีปัญหาในวันข้างหน้าถ้าอาคารภัตตศาลาเสร็จโยมก็จะได้ใช้บริการอาคารภัตตศาลาหลังนี้ได้อย่างสะดวกสบายนั่นก็ฝากอาคารหลังนี้ให้กับศรัทธาญาติโยมไปช่วยบอกบุญต่อๆกันโยมถ้าโยมช่วยกันสร้างเสร็จเร็วสร้างเสร็จไวโยมก็จะได้ใช้ไวนี่นั้นปัจจัยทุกบาททุกสตังค์ที่ได้มาพระเดชพระอาจารย์เจ้าคุณท่านก็ใช้ในการจัดการบริหารในการสร้างภัตตศาลาให้แล้วเสร็จเราจะได้รองรับใจทานสถานญาติโยมให้ญาติโยมได้มีสถานที่ในการอาศัยฝึกจิตฝึกใจฟอกจิตฟอกใจกันนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์ในการทำบุญทอดกฐินสามัคคีมหากุศลของวัดร่มเปิงอาคารหลังนี้เนี่ยสร้างหนึ่งหลังแต่ว่าประโยชน์ใช้นี่หลายอย่างเป็นทั้งที่จอดรถเป็นทั้งโรงครัวเป็นทั้งโรงทานอาหารโรงฉันอาหารของพระคุณเจ้าของศรัทธาญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมเป็นทั้งห้องปฏิบัติธรรมห้องประชุมห้องทำวัดสวดมนต์ซึ่งชั้น3จะเป็นห้องโถงโล่งๆใช้เป็นที่เดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระหรือจัดสัมมนาประชุมกันต่างๆอันนี้ก็ชั้น3ส่วนชั้น4ไปถึงชั้น7นั่นก็จะเป็นห้องพักเป็นทั้งห้องพักและห้องปฏิบัติในตัวไปด้วยเลยนี่ก็เป็นอาคารอเนกประสงค์ที่จะได้สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสถานญาติโยมจึงเป็นที่มาของการระดมทุนทำบุญทอดกฐินสามัคคีก็มีคณะสัตยาญาติโยมที่มองเห็นประโยชน์ในส่วนนี้ได้แจ้งความประสงค์รับเป็นเจ้าภาพร่วมกันบอกบุญระดมทุนเพื่อจะได้ทุนมาสร้างอาคารภัตตศาลาก็อนุโมทนากับกุศลศรัทธากับศรัทธาญาติโยมเป็นอย่างยิ่งอย่างเช่นมีคณะศรัทธาของท่านวโรธโอภาโสและคณะศรัทธาบ้านอัครมณีนี่ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีมหากุศลจำนวน10 กอง 100,000 บาทแล้วก็ยังมาเปิดโรงทานด้วยเป็นโรงทานมีกาแฟสดชาเขียวชาไทยมีชาเทศด้วยไหมเนี่ยมีกาแฟสดชาเขียวชาไทยขาดอย่างเดียวน่าจะมีชาเทศด้วยนะแล้วก็มีข้าวเหนียวสังขยาหน้าปลาแห้ง20 ห่อข้าวมันไก่100 ห่อขนมเปี๊ยะไส้ลาวาขนมคุกกี้ใส่ไส้สับปะรดแล้วก็ยังมีไข่ต้มอีก100 ใบนี่ก็เป็นคณะของท่านวโรธโอภาโสได้นำคณะสัตยาญาติโยมบ้านอัครมณีมารวมทำบุญทอดกฐินสามัคคีแล้วก็บริการโรงทานให้กับคณะสัตยาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีในวันนี้ได้รับประทานกันรายชื่อคณะสัตยาลำดับที่110คนกันนิกาปิยราช1 กอง 10,000 บาท111คนพิสุทธิ์เพรสตันลินนิรสัย1 กอง 10,000 บาทคุณธัญรัตน์ทวัฒน์มงคลศักดิ์1 กอง 10,000 บาทคุณวิไลวสุทัพการ2 กอง 20,000 บาท114คุณกิตติมาอินทลัมพันธ์
1 กอง 10,000 บาท 115 คุณราวิทย์ยมอรวัน สดาวิมล สีพร้อมโดยคณะ หฤทะรังสรรค์ ทัศนี ยังไม่แจ้งยอด มิตรคุณโยม 116 คุณอภินันท์มหาเกียรติคุณพร้อมครอบครัวยังไม่แจ้งยอด เป็นบารมีแก่ตนพระเรพ 117 คุณบุญเรือนหมองน่าน ไปรอไปเดือน 1 กอง 10,000 บาท 118 คุณอนนบพรหมสุรินทร์ยังไม่แจ้งยอด 119 คุณวีรินทร์พิมลธรรมสริ3 กอง 30,000 บาท 120 คุณพินพิสุทธิ์ดิลกพระราดอนและครอบครัวยังไม่แจ้งยังไม่แจ้งยอด 121 คุณทวิตดาวราม คุณกรชกรโอชารัตน์ยังไม่แจ้งยอด 122 คุณนิธิวัฒน์ชัยยสริ 1 กอง 10,000 บาท คุณ 123 คุณฉัตรฤทัยโฮม 1 กอง 10,000 บาท 124 คุณอำไพบุญสูงพร้อมครอบครัว 1 กอง 10,000 บาท 125 คุณรพัฒนันท์สิริธีรานันท์ 1 กองยังไม่แจ้งยอด 126 คุณทิติมาเคียงสริ 1 กอง 10,000 บาท 127 คุณสนชัยชาญ คุณธริดาฉัตรตระกูลชัยและครอบครัว 1 กอง 10,000 บาท 128 คุณวรสาในวงเล็บอัยรา จุลกะบันทรและครอบครัว 2 กอง 20,000 บาท 129 คุณวันละดา คุณปุญญพรดลฤทธิ์อาชา คุณบุญญพัฒน์อัศวะเสวตกุล 1 กอง 10,000 บาท 130 คุณจิตดาพัฒน์เรือธมิน 1 กอง 10,000 บาท 131 คุณวรังคณาบุญมา 1 กอง 10,000 บาท 132 คุณพ่อเกษตรศักดิ์เคียงสริ 1 กอง 10,000 บาท 133 คุณแม่อารีเคียงสริ 1 กอง 10,000 บาท 134 คุณปราณีสุวรรณบริสุทธิ์ คุณกัญญาพร คุณเพียงขวัญเพียรชนะชัยและบุตร 1 กอง 10,000 บาท 135 คุณเบญจวรรณพันงาม คุณกาญจนา คุณชุมพลขาวผ่องศรี 1 กอง 10,000 บาท 136 คุณบุรงวิญญรัตน์ 1 กอง 10,000 บาท 137 คุณกฤษณาคุณกฤษณาคุณประภาวิทย์ 1 กอง 10,000 บาท 138 ครอบครัวชัยมงคล 2 กอง 22,200 บาท 139 คุณชนนิพาชัญญะพิพัฒน์ 1 กอง 10,000 บาท 140 คุณปั่นคุณสุภาพรอัฐเทพ 1 กอง 10,000 บาท 141 คุณบัวคำพันพรมณีและคณะ 1 กองยังไม่แจ้งยอดปัจจัย 142 คุณลัดดาเจียนพางและครอบครัว 1 กอง 10,000 บาท 143 คุณวรรณาโพธิโภคสัมพันธ์และครอบครัว 1 กอง 10,000 บาท 144 ครอบครัวฮองดาวชาวเวียดนาม 1 กอง 10,000 บาท 145 ครอบครัวไม่เย่เหวียนชาวเวียดนาม 1 กอง 10,000 บาท 146 คุณชายแสนเครือ 1 กองยังไม่แจ้งยอดปัจจัย เอาเก้าอี้มาตั้งมัน 147 คุณวรวิทย์ คุณวีรวัฒน์คุณวรวรรณลิมทรเบญจพล 1 กอง 10,000 บาท 148 คุณนัทนันท์มุ่งธัญญา 1 กอง 10,000 บาท 149 คุณอภิชัยเจริญสุข 1 กอง 10,000 บาท 150 คุณสายยันปัญโยและครอบครัว 1 กอง 10,000 บาท 151 คุณธนกิจพานิชชีวะ 1 กอง 10,000 บาท สาธุ นี่เป็นรายชื่อของคณะญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพเมื่อเดินทางมาถึงวัดแล้วเรียนเชิญทางคณะเจ้าภาพได้มาลงทะเบียนรับผ้าไตรรับเข็มขัดเจ้าภาพ ที่จุดลงทะเบียนโต๊ะลงทะเบียนโต๊ะ
เจ้าหน้าที่ลงทะเบียนรับผ้าไตรเจ้าภาพกฐินสามัคคีอยู่ข้างวิหารลายคำโยมขึ้นบันไดวิหารลายคำมาถึงหน้าประตู มองมาด้านขวาก็จะเห็นโต๊ะเจ้าหน้าที่โยมก็เลี้ยวขวาเดินมาทางด้านขวาของวิหารก็จะเห็นโต๊ะเจ้าหน้าที่หรือญาติโยมท่านใดที่จะทำบุญโต๊ะเจ้าหน้าที่ก็จะอยู่ทางด้านขวามือของวิหารหลายคำมีเจ้าหน้าที่คอยบริการรับใส่ฐานสถายญาติโยมหรือญาติโยมต้องการใบอนุโมทนาโต๊ะแรกเป็นโต๊ะเจ้าหน้าที่โดยมีคุณโยมพยุงศรีเชื้อเมืองพานเป็นหัวหน้าทีมคอยบริการญาติโยมที่จะมาร่วมทำบุญหรือญาติโยมที่จะมาขอใบอนุโมทนาก็ในจุดนั้นเลยโต๊ะแรกจุดที่สองเป็นโต๊ะเจ้าหน้าที่ให้ญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพกฐินลงทะเบียนรับผ้าไตรรับเข็มกลัดโดยมีคุณโยมชื่อเล่นที่คุ้นเคยกันคือโยมอ้อเป็นหัวหน้าทีมให้บริการคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาลงทะเบียนรับผ้าไตรนั่นก็แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ศรัทธาญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพกฐินเมื่อมาถึงวัดร่ำเปิงแล้วก็มาลงทะเบียนประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบกันนี่อนุโมทามิ จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังblessing for หรือญาติโยมท่านใดที่นำต้นกฐินต้นผ้าป่าบริวารกฐินจะร่วมทำบุญแล้วก็จะถวายกับพระเดชพระอาจารย์เจ้าคุณก็เรียนเชิญได้เลยโยมตอนนี้พระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณรับใส่ฐานศรัทธาญาติโยมที่บนวิหารลายคำขณะนี้ก็มีชาวต่างชาติที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดร่ำเปิงช่วงนี้ชาวต่างชาติเยอะโยมหลายสิบคนด้วยกันกำลังทำเรียกว่าไปทำบุญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีกับวัดร่ำเปิงถวายกับพระอาจารย์เจ้าคุณอยู่ตอนนี้ซึ่งพระอาจารย์เจ้าคุณก็ให้พรชาวต่างประเทศอนุโมทนาให้พรชื่นชมยินดีกับชาวต่างประเทศที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดร่ำเปิงและยังมีกุศลศรัทธาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีระดมทุนในการสร้างพัฒนาศาลาญาติโยมท่านใดที่จะร่วมทำบุญกับพระอาจารย์เจ้าคุณก็เรียนเชิญได้ในตอนนี้บนวิหารลายคำอาจารย์ก็รอรับใส่ทานศรัทธาของคณะศรัทธาญาติโยมอยู่บนวิหารลายคำตลอดเวลาในช่วงนี้ดินเดินประชาสัมพันธ์ให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบกันโดยทั่วถึงกันความดีที่เราทำอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมบัติที่จะติดตัวเราสัพเพปุเรนตุสังฆปะจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาสมบัติชยสิทธิธนังละพังที่สำคัญต่อชีวิตของเราพลังคำว่าสมบัติเป็นภาษาไทยเนาะถ้าเป็นภาษาบาลีก็เป็นสัมปติสมบัตินี่มาจากคำว่าสัมปติซึ่งแปลว่าถึงพร้อมแล้วคนเราสิ่งที่เราต้องการถึงพร้อมหรือมีความพร้อมสิ่งที่เราปรารถนาเราหวังใช่ไหมเราอยากจะถึงพร้อมด้วยความเป็นอะไรความเป็นมนุษย์ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติถึงพร้อมด้วยบริวารสมบัตินั้นสิ่งที่เราจะได้สิ่งเหล่านี้มาจากอะไรมาจากบุญที่เราทำเนี่ยจะให้เราได้ถึงได้ความพร้อมเหล่านี้เราจะได้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราตั้งแต่มนุษย์สมบัติหรือว่าสวรรค์สมบัติเราจะได้มาก็เพราะว่าบุญความดีที่เราทำนั่นเองบุญที่เราทำให้เราถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติรูปสมบัติ
Everybody, เราเกิดมาก็ come อยาก get จะรู้ souvenir from Master one by one. Okay. After you finish, take off by the รูป left สวยรูป hand. งาม Go back to the อา office. การ Thank you so much. อวัยวะไม่พิกลพิการเหล่านี้เป็นต้น นี่ก็เป็นความปรารถนาของเรา Come up, come up, line up. เรียกว่า Okay. Come up. เราจะถึงพร้อมในรูปสมบัตินั้น ก็ได้มาจากบุญนั่นเองนี่ Come ใน up นิธิ นะ กันทสูตรเนี่ยท่านพูดเอาไว้นะว่าบุญนี่ทำอะไรให้เราได้มากนิยม Thank บุญ you ทำ so อะไร much ให้ to เราได้ join มาก us. Thank ในนิธิ you. กันทสูตรได้ว่าเอาไว้ว่า จิตที่บุญสังสมดีแล้ว Lady, you will put your hand ย่อม like จะ this. ปฏิสนธิในร่างกายที่สมบูรณ์ และพร้อมด้วยอิทธิผล 6 อย่างด้วยกันนี่อย่างแรกเลยผลที่เราจะได้รับ Lady this way. จากจิตที่เราสังสมบุญดีแล้วนะโยมทำให้เราเกิดมาเนี่ยมีร่างกายที่สมบูรณ์ไม่พิกลพิการนั้นถ้าเราเกิดมาแล้วเราพิกลพิการหมายถึงว่าเราสะสมบุญไม่ดีพอนี่สะสมบุญยังไม่ดีพอเพราะเกิดมาแล้วเดี๋ยวโดนอกุศลกรรมเข้าเบียดเบียนอกุศลอุปปีลกรรมเข้ามาเบียดเบียนรูปนามที่เกิดจากกุศลกรรมให้พิกลพิการบุญเราไม่มีกำลังพอจึงทำให้อกุศลหรือความไม่ดีเข้ามาเบียดเบียนได้ทำให้ร่างกายเราที่จะสมบูรณ์ก็กลับพิกลพิการนี่ตามหลักฐานที่ท่านว่าไว้นะโยมนะถ้าเรามีบุญที่สะสมดีแล้วร่างกายเรา Go this way. Okay. Okay, we all go back to the office. Enjoy the food. Thank you so much to join us today. Thank you นั้นท่าน again. ว่า Thank จิต you. ที่สังสมบุญดีแล้ว จิตที่บุญได้สะสมไว้ดีแล้วย่อมส่งผลให้เราเกิดมาเป็นคนที่มีร่างกายสมบูรณ์ไม่พิกลพิการอันนี้เป็นบุญเบื้องต้นนะ บุญเบื้องต้นเลย และยังเป็นบุญที่จะได้รับผลต่ออีก6 อย่างนะบุญเบื้องต้นเลยได้ร่างกายที่สมบูรณ์ แต่ถ้าเราบุญไม่ดีพอเนี่ยเราก็เห็นหลายคนหลายท่านเกิดมาก็พิกลพิการบ้าใบ้บอดดวงนี่ว่าก็ได้ทำบุญ แต่บุญไม่ดีพอบุญที่สะสมไว้ไม่มีกำลังพอทำให้โดนอกุศลที่ทำเข้ามาเบียดเบียนเพราะในชีวิตของคนเรานั้นใช่ไหมบุญก็ทำอกุศลกรรมก็สร้างใช่ไหมปะปนผสมปนเปกันไปอ่ะใช่ไหมตามธรรมชาติของปุถุชนที่สติยังไม่ดีพอใช่ไหมพยายามสำรวมพยายามระวังแต่มันก็เผลอมันก็พลาดไปได้ตามการที่โดนเรียกว่าสิ่งต่างๆมายั่วยุหรืออารมณ์ต่างๆ มากระตุ้นเราก็ทำให้ใจของเรานั้นขาดสติเผลอไปทำอกุศลได้พอมีสติขึ้นมาก็รีบค้นคว้าสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อจะให้สิ่งที่ไม่ดีที่ทำนั้นไม่ให้ผลนะแต่สิ่งไหนก็ตามที่ทำแล้วย่อมให้ผลเสมอท่านบอกชีวิตเราเป็นไปตามกรรมกรรมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมหรือเราทำกรรมอะไรไว้เราก็จะได้รับผลกรรมนั้นๆกัลยาณังวากัลยาณีอะไรนะกัลยาณังวาปาปกังวาใช่ไหมจะเป็นกรรมดีก็ตามกรรมชั่วก็ตามที่เราทำเอาไว้ตัสสะทายโยภวิสสามิเราย่อมได้รับผลของกรรมนั้นๆนี่ก็เป็นธรรมชาติของปุถุชนเผลอสติจนได้แหละสำรวมระวังอย่างดีใช่ไหมไอ้ตอนที่ไม่มีเรื่องราวมากระตุ้นเราคิดว่าสติเราดีแต่พอมีสิ่งกระตุ้นเราขาดสติได้ทำสิ่งไม่ดีอันสิ่งที่ไม่ดีถ้ามันมีมากบุญความดีมีน้อยแต่ตอนตายไปนึกถึงความดีใช่ไหมโยมกุศลความดีก็ส่งผลให้มาเกิดแต่ขณะเดียวกันไอ้อกุศลความไม่ดีมันก็ตามคอยติดตามเหมือนกันอ่ะส่งผลให้เกิดเป็นคนแต่ว่ากุศลหรือบุญความดีมีไม่มากพอที่จะรักษาป้องกันเรียกว่ารูปนามหรือรักษาร่างกายของเราเอาไว้ให้มันสมบูรณ์ได้ก็โดนความไม่ดีเข้ามาเบียดเบียนภาษาพระเรียกว่าโดนอกุศลอุปปาลีลกรรมเข้ามาเบียดเบียนทำให้พิกลพิการมั่งบ้าใบ้บอดนวง
อันนี้เพราะว่าบุญไม่ดี จิตที่สะสมบุญไม่ดีพอ แต่ถ้าจิตสะสมบุญไว้ดีพอใช่ไหมในนิติกันทสูตรท่านบอกว่าจะปฏิสนธิหรือพูดภาษาง่ายๆ คือจะเกิดมามีร่างกายที่สมบูรณ์นั่นเอง อ๋อ และยังได้รับอานิสงส์ที่เป็นอิทธิผล อิทธิผล ละพรละพร อีก6 อย่างด้วยกันหนึ่งที่ว่าสุวรรณตา ร่างกายสมบูรณ์ไม่พอยังได้อิทธิผลในเรื่องของผิวพรรณดีผิวพรรณดีอันนี้เป็นอิทธิผลที่ได้เกิดจากที่บุญสะสมดีแล้ว2สุสารตา เสียงดีเสียงดี บางคนนะรูปชั่วตัวดำแต่เสียงดีนี่บุญเราก็เห็นว่าบางทีบุญที่เราทำไว้ใช่ไหมมันก็มีบางส่วนที่ทำให้บกพร่องได้เหมือนกัน ที่เราสะสมทำไว้ไม่ดีพอ อาจขณะทำบุญนั้นเจตนาของเรานั้นใช่ไหมตอนแรกตั้งใจดีขณะทำก็ตั้งใจดี แต่หลังทำไปแล้วเลยใจเสีย มันก็มีผลเสียต่อร่างกายต่อจิตใจของเรา ใส่กำไรชีวิตไปก่อน บางคนนี่เกิดมารูปชั่วตัวดำแต่เสียงโอ้ได้ฟังเลยนะที่ประเภทถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยใครได้ฟังลงเสียงนางเลยแต่ถ้าใครที่ใจสะสมบุญไว้ดีแล้วไม่ว่ารูปก็ผิวก็สวยผิวก็ดี เสียงก็ดีสุสารตาเสียงดี3สุสันทานังสุดทรงดี หน้าเก้าอี้ สุดทรงดี หน้าเก้าอี้ งั้นเราจะเห็นคนในโลกนี้ใช่ไหมบางคนก็ได้พิกลพิการนะแต่ผิวไม่ดี เสียงไม่ดีสุดทรงไม่ดี บางคนไม่พิกลพิการผิวดีเสียงไม่ดีใช่ไหมนี่เราจะเห็นว่าบุญจึงเราต้องใส่ใจถ้าเราจะเกิดมาแล้วเนี่ยร่างกายเราก็สมบูรณ์ไม่พิกลพิการผิวพรรณเราก็ดีเสียงเราก็ดีและสุดทรงดีด้วยใช่ไหมบางคนรูปร่างไม่พิการผิวดีสวยเสียงเล็บเพราะมากแต่สุดทรงไม่ดีใช่ไหมดูสิเพราะอะไรก็เกิดจากบุญที่เราทำไม่ดีพอนั่นเองแต่คนที่ทำบุญไม่ดีพอเนี่ยผลที่มันจะเกิดขึ้นกับร่างกายของเราตั้งแต่ผิวดีเสียงดีสดทรงดีสุรูปตารูปร่างดีรูปร่างดีตั้งสดทรงแล้วก็รูปร่างก็ดีไปด้วยอธิปัจจังมีบริวารมีกำไรชีวิตเกิดมาเรียกเกิดในตระกูลใหญ่เกิดในตระกูลใหญ่แล้วก็เป็นตระกูลครอบครัวที่มีคนนับหน้าถือตาให้ความเคารพนับถือมากไอ้นี้ได้มาจากผลของบุญเรียกว่าอธิปัจจังอธิปัจจังเป็นใหญ่เป็นโตอธิปัจจังไม่ใช่มีบริวารมากอธิปัจจังเลยเป็นใหญ่เป็นโตบางคนใช่ไหมทำงานทำการก็เป็นใหญ่เป็นโตตำแหน่งหน้าที่การงานขึ้นได้เร็วบางคนวิ่งแล้ววิ่งอีกใช่ไหมนี่ก็ยังไม่ได้เลยบางขนาดเดี๋ยวบางคนไม่ต้องวิ่งเลยตำแหน่งเนี่ยวิ่งมาหาประเคนมาให้ใช่ไหมไม่เพราะอะไรก็ผลบุญสุภาษิตไทยท่านยังบอกว่าแข่งเรือแข่งอะไรแข่งได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งไม่ได้นะแข่งกันยากแข่งบุญวาสนาเนี่ยแข่งเรือแข่งอะไรแข่งกันได้ล่ะเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะ แต่แข่งบุญเนี่ยยากมากสัพเพปุเรนตุสังคปะจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาเป็นใหญ่เป็นโตได้ง่ายห้องน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้เต็มเปี่ยมด้วยน้ำได้ทันใดอันนี้สงผลบุญที่เป็นอิทธิผลมีคุณงามความดีที่น่า ก็คือว่ามีบริวารมากปริวารโรได้เป็นเจ้าภาพพร้อมด้วยครอบครัวและกัลยาณมิตรได้เป็นเจ้าภาพกฐินทานในโอกาสนับถือมีเพื่อนมีฝูงมากอันนี้ว่าอะไรผลของบุญที่เป็นอิทธิผลที่เกิดขึ้นจากการที่เราได้ทำบุญไว้ดีแล้วนั่นเองพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาได้ทำบุญไว้ดีแล้วอันนี้ในนิติกันทสูตรนิยมนะหลักฐานที่ท่านว่าเอาไว้ว่าบุญทำอะไรให้กับชีวิตของเราถ้าใครถามว่าทำบุญแล้วก็ให้มาซึ่งอานิสงส์บุญให้อะไรกับชีวิตของเรามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ
หลักฐานนี้ไปยืนยันได้เลยว่า ในนิธิกันทสูตรพระพุทธเจ้าท่านว่าเอาไว้ว่าบุญทำสิ่งที่ดีให้กับชีวิตของเราว่าอย่างนี้อย่างนี้ตั้งแต่ที่ว่าทำให้ร่างกายของเราไม่พิกลพิการอาการครบทั้ง32ประการและยังมีรูปร่างที่ดีเสียงที่ไพเราะมียศใหญ่ตำแหน่งสูงบริวารมากอันนี้เป็นผลของบุญที่ทำให้กับชีวิตของเรา แล้วในชานุโสนิสูตรท่านก็พูดถึงบุญนี่เหมือนกันใส่กำไรชีวิตบุญเนี่ยที่ทำให้ได้กำไรชีวิตประโยชน์ให้เราแล้วบุญยังสามารถอุทิศให้ได้ด้วยนิโยมนะบุญส่งผลดีกับชีวิตของเรายังไม่พอบุญที่เราทำไว้ดีแล้วเรายังอุทิศบุญได้ด้วยนี่ในชานุโสนิสูตรท่านว่าเอาไว้อย่างนี้บุญที่ทำแล้วยังสามารถอุทิศบุญให้กับญาติให้กับผู้อื่นได้ด้วยนี่บุญที่เราทำแล้วโยมอาจจะสงสัยทำบุญแล้วบุญทำอะไรให้กับชีวิตของเราหรือหลายคนชอบบ่นว่าทำไมทำบุญแล้วยิ่งจนไม่เห็นรวยสักทีมีปราชญ์ผู้รู้ท่านว่าเอาไว้ว่าทำไมบางคนทำบุญแล้วก็ยิ่งจนทำบุญแล้วไม่รวยแล้วทำไมบางคนแล้วทำบุญแล้วยิ่งรวยล่ะมันมีประเด็นอยู่อันนี้ประเด็นว่าเหตุอะไรที่เราทำบุญแล้วยิ่งจนเหตุอะไรทำบุญแล้วยิ่งรวยล่ะประเด็นของการทำบุญแล้วยิ่งจนมีผู้รู้ท่านให้หลักเอาไว้ว่าอาจจะเกิดมาจากสาเหตุเหล่านี้ก็ได้หนึ่งเอาไปถวายต้นบ่ายมาทำบุญแล้วยิ่งจนเอาผ้าไตรเพราะมีจิตคิดว่าทำบุญด้วยของเล็กๆน้อยๆแต่ไปหวังเอาของวัดที่เป็นของใหญ่ๆอยู่นี่อันนี้ละโยมยิ่งทำบุญยิ่งจะจนสมมติว่าไม่ได้ว่าใครเด้อโยมเด้อยกตัวอย่างเป็นแง่คิดคติธรรมว่าหลายคนชอบบ่นว่าทำไมทำบุญแล้วยิ่งจนเนาะแล้วทำบุญไม่รวยสักทีเนาะบางทีเราคิดว่าไปทำบุญวันนี้นะทำบุญสัก100ใช่ไหมเราจะได้ขอกลับบ้านเยอะๆอย่างเป็นต้นนะโยมนะไอ้อย่างนี้ท่านบอกเป็นประเด็นที่ทำให้หลายคนทั้งบอกว่าทำไมทำบุญแล้วมันยิ่งจนได้กำไรเนาะนี่มันอันตรายเหมือนกันนะอย่างเช่นเราไปทำบุญที่วัดถ้าเป็นอาหารที่เป็นของวัดของสงฆ์นิยมนะถ้าสงฆ์ยังไม่อนุญาตนะแม้แต่พระสงฆ์เองยังเอาไปใช้ไม่ได้นะโยมของที่เป็นสังฆทานเนี่ยจำเป็นต้องมีการอุปโลกพระสงฆ์เนี่ยจะเอาไปใช้โดยพละการไม่ได้ต้องมีการแบ่งมีการเจกกันตามหลักของวินัยแม้แต่พระเองโยมนะถ้าเอาของสงฆ์ไปใช้ยังมีโทษเลยต้องมีการเรียกว่าประกาศบอกให้รู้ว่าของนี้ใช้ได้แล้วใช้นี่แบ่งกันอย่างไรของแบบไหนที่เป็นของเถระของแบบไหนที่เป็นของมัชชิมะของนวากะใช่ไหมต้องว่าตามหลักวินัยเพราะเป็นของสงฆ์นั้นถ้าเราไปทำบุญแล้วเอาของสงฆ์ของวัดของวาไปนี่นะโยมที่บอกเป็นวิบากกรรมที่หลายคนหลายท่านบ่นว่าทำไมทำบุญแล้วยิ่งจนไอ้นี่ผู้รู้ท่านว่าไว้นะโยมนะตมาว่าตามนะโยมนะอันนี้หลักหลักที่สองเรียกว่าทำบุญโดยไม่ศรัทธาไม่มีศรัทธาในการทำบุญเขาชวนทำก็ทำก็ทำอย่างนั้นเลยเผื่อว่าเผื่อว่าบุญมันมีอานิสงส์ก็จะได้ดีนี่เป็นต้นไม่ได้มีศรัทธาหรือว่าทำบุญหวังว่าจะถูกหวยจะรวยอย่างนี้เป็นต้นไม่ได้ทำบุญเพราะศรัทธาในบุญไม่ได้ทำบุญเพราะศรัทธาในธรรมไม่ได้ทำบุญเพราะหวังจะเสียสละละความตรณีอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เป็นเหตุให้ว่าทำไมหลายคนหลายท่านเพราะหลายท่านเอาทำบุญแล้วก็พร่ำบ่นว่าทำไมทำบุญแล้วไม่รวยสักทีทำบุญแล้วไม่โชคดีสักครั้งทำบุญแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จสักครั้งเลยอาจจะเป็นเหตุจากปัจจัยในการที่เราตั้งใจไว้ผิดในการทำบุญโยมอันนี้หลักผู้รู้ท่านว่าเอาไว้สามท่านบอกว่า
ทำบุญเพราะอยากได้บุญแต่ไม่รู้จักบุญนี่โยมทำบุญเพราะไม่รู้จักบุญอันนี้ประเด็นนะโยมนะ แล้วเขามันเกิด อย่าง ตมมนี้ เช่น บุญกฐินอย่างนี้นะโยมนะบุญกฐินเราต้องรู้ว่าบุญกฐินคืออะไร การทำบุญกฐินจะได้อานิสงส์บุญกฐินอย่างแท้จริงนั่นเป็นอย่างไร เอาลงพานมาเลยกันเป็นอย่าง มันเป็นอย่างไรบุญกฐินนี่เป็นบุญพุทธานุญาต บุญพุทธบัญญัติ ฮับปอนเนอ บุญพุทธานุญาตคืออะไร ยะถา คือพระพุทธเจ้าท่านอนุญาตเอง เล่นทิสาคลัง บุญที่เป็นพุทธบัญญัติคืออะไร บุญที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเป็นวินัยนี่ ปฏิตังตุมหังคิปะ พระพุทธเจ้าบัญญัติเป็นวินัยว่า เมื่อโยมจะทำบุญกฐินนั้น ปัญ พระ ญาโสยถามณิโชติ ที่จะรับ ยถาก ฐินได้นั้น สพพิติโย ต้องมีคุณสมบัติอย่างไร วิวัชชันตุสัพพะโรโคเวนัส นี่ ส ต้อง ตุมาติ ต้องเป็นไปตามวินัย ภวะโย ท่านวางหลักเอาไว้ยังไง สุขีติ ว่า คาโยโก ถ้าโยมจะทำบุญทอดกฐินถวายผ้ากฐินนั้น พระที่มีสิทธิ์จะรับกฐินโยมนั้นต้องเป็นผู้ที่จำพรรษา อายุวันโนสุขัง ในวัดใดวัดหนึ่งครบ3 เดือน และในวัดนั้นต้องมีพระสงฆ์ตั้งแต่5 รูปขึ้นไปนิยมนี่หลักแรกเลยนะ หลักแรกเลย เห็นไหมถ้าเราอยากได้บุญแต่ไม่รู้จักบุญทำบุญกฐินเยอะแยะเลยทำไมไม่โชคดีไม่รวยก็ทำผิดหลักไงบุญกฐินเป็นบุญพุทธานุญาตเป็นบุญพุทธบัญญัติโยมอาจจะตั้งใจดีใช่ไหมตั้งใจดี โยมมีเม็ดพันธุ์ที่ดี แต่เผอิญที่ดินนั้นมันไม่ดีอ่ะ ฮะ แล้วโยมจะมาคร่ำครวญเลยทำไมเม็ดพันธุ์ก็อย่างดีพ่อปลูกแล้วทำไมผลผลิตมันได้น้อยล่ะก็ดินมันไม่ดีล่ะดินมันแข็งดินมันเค็มล่ะ อันนี้ ดินมันไม่มีปุ๋ยล่ะที่ดินไม่มีแหล่งน้ำล่ะแล้วโยมจะข้ามครวญให้ได้ผลผลิตดีได้อย่างไร อันเดียวกันนะโยมเอ้ยทำบุญแล้วไม่รู้จักบุญนี่แหละทำไมหลายคนจึงทำแล้วจึงบ่นว่าทำไมทำบุญแล้วไม่โชคดีทำบุญแล้วไม่ประสบความสำเร็จทำบุญแล้วไม่รวยนี่เป็นต้น เพราะอยากได้บุญแต่ไม่รู้จักบุญนั้นตมาจะบอกให้โยมได้รู้จักบุญนะโยมบุญกฐินต้องรู้จัก เมื่อลงทุนจะทำบุญกฐินสักทีหนึ่งมันต้องได้บุญจริงๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ตั้งแต่เลือกวัดว่าวัดนั้นมีพระสงฆ์จำพรรษากี่รูปนะถ้ามีตั้งแต่5 รูปขึ้นไปโอ้นี่5 รูปไม่พอนะโยมนะต้องรู้ว่าใน5 รูปนั้นมีความรู้มีความสามารถในการที่จะทำกฐินของโยมให้ถูกต้องตามวินัยได้หรือไม่มีครบ5 รูปจริงใช่ไหมโยมโยมถวายไปโยมถวายไปเสร็จแล้วพระนี่ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจไปทำกฐินเสียท่านเรียกว่าทำกฐินดอกพอทำกฐินดอกหรือกฐินเสียแล้วกฐินไม่เป็นอันเป็นกฐินแล้วพระจะเอาผ้านั้นมานุ่งห่มไม่ได้แล้วนี่ถ้าเอามานุ่งห่มก็ท่านบอกว่าผิดวินัยต้องอาบัติเป็นนิสกีปาจิตตีเอามานุ่งห่มไม่ได้ไม่มีสิทธิ์ที่จะนุ่งห่มต้องสละทิ้งนั้นผ้าของโยมก็ไม่ได้อานิสงส์เสียแล้วเราก็ต้องรู้ว่าพระท่านมีความรู้ในเรื่องวินัยไหมรับผ้าของเราแล้วเอาไปกรานถูกตามวินัยนี่ก็จะได้อานิสงส์ทั้งโยมได้อานิสงส์ทั้งพระไปด้วยกันแต่ถ้าพระไปทำเสียพระก็ไม่ได้อานิสงส์โยมได้อานิสงส์ถวายผ้าได้แต่ไม่ได้อานิสงส์กฐินน่ะเห็นไหมงั้นเราต้องรู้จักเราอย่าไปเอากระแสนิยมบุญกฐินมีอานิสงส์มากแต่ทำไม่ถูกกฐินทำแล้วไม่เป็นกฐินนั่นก็ไม่ได้อานิสงส์กฐินนิยมนะอันต้องรู้ว่าวันนั้นมี5 รูปจริงแต่วันนั้นพระท่านรู้เรื่องหลักธรรมวินัยถูกหรือไม่แต่อย่างวัดร่มเปิงในโยมไม่ต้องห่วงเพราะว่าองค์ที่ครองผ้ากฐินก็คือพระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณเมื่อวันมหาปวารณานั้นพระสงฆ์ได้ลงมติว่าให้พระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณเป็นองค์ครองผ้ากฐินเพราะว่าท่านเป็นคน
เป็นผู้มีความรู้มีความสามารถ ติโยวิวัชชัน ใน ตุ การที่จะ สัพพะโรโค ทำก เว ฐิน นัสสตุมาเต ภาษาพระเรียกว่าทำกฐินนัฐารกิจ สุขีติ ให้ พา ถูก ยุ ต้อง โภ ตาม ภ พระบร วะ ม ปิ พุท วา ธ ท บัญ นา ญัติ สิริสนิ ให้ จัง ถูกต้องจะได้อานิสงส์ทั้งโย พุทธาปัญ ม ญายิโนจัต และ ตาโร ได้อา ธร นิ ร ส ม งส์ วั ทั้ง ฏัน พระ ติ ด้วย อา กัน ยุวันโนสุ นี่นะโย ขั ม ง เดี๋ยว พระ ต้องรู้จักบุญเมื่ออยากได้บุญ ต้องรู้จักบุญนี่อยากได้บุญแต่ไม่รู้จักบุญใช่ไหม แค่เที่ยว อยาก ขอบคุณ อยาก มาก กินอาหาร ขอบคุณมาก ดีๆอยากกินอาหารที่มันมีสารอาหารถูกต้องตามหลักโภชนาการ แต่ไม่รู้จักว่าอาหารนั้นมีโปรตีนมีวิตามินมีเกลือแร่แต่ไปเข้าใจเองว่าอาหารนั้นมันเป็นโปรตีนเป็นเกลือแร่เป็นวิตามินแต่มันไม่ใช่โยมคิดว่าร่างกายโยมจะแข็งแรงไหมเช่นเดียวกันทำบุญแล้วมันไม่ได้เป็นบุญเลยจะคร่ำครวญว่าทำไมทำบุญแล้วไม่โชคดีทำบุญแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เพราะทำบุญแล้วไม่รู้จักบุญนั่นเองโยมอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งนะที่ผู้รู้ท่านว่าเอาไว้นั่นญาติโยมที่มาทำบุญถวายกฐินที่วัดร่ำเปิงโอ้นิโยมเป็นผู้รู้จักบุญอย่างแท้จริงเพราะวัดร่ำเปิงนี่มีพระสงฆ์จำพรรษาในอาวาสพรรษานี่ก็7-80 รูปด้วยกัน7-80 รูปและผู้ที่จะทำกฐินของโยมให้เป็นกฐินที่ถูกต้องตามพุทธานุญาตพุทธบัญญัติก็คือพระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์อธิการบดีสงฆ์วัดร่ำเปิงเจ้าสำนักศาสนศึกษาวัดร่ำเปิงเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่2วัดร่ำเปิงเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ถึงท่านเป็นผู้ครองผ้ากฐินของญาติโยมนั้นญาติโยมมั่นใจได้ว่ากฐินของโยมเป็นกฐินแน่นอนพระสงฆ์เองก็มั่นใจจึงได้ลงมติเป็นฉันทานุมัติเอกฉันท์ว่ามอบหน้าที่นี้ให้พระเดชพระอาจารย์เจ้าคุณทำหน้าที่ครองผ้ากฐินให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยนี่ประเด็นเรื่องบุญนะไม่ใช่แค่ว่าเราทำนะต้องมีปัญญาด้วยต้องรู้ต้องเข้าใจมันจึงจะได้อานิสงส์เต็มเม็ดเต็มหน่วยพระพุทธเจ้าท่านนึงบอกว่าการทำบุญให้ทานนั้นต้องใช้ปัญญาพิจารณาวิจยทานังทาตพังนำโดยพันตรีสุบินอา คิด จารย์วิ พิ เลวัฒน์ จารณาอย่างรอบคอบจนรู้จนเข้าใจแล้วจึงทำบุญจึงจะเป็นประโยชน์โอ้สาธุ ลุงชาญกองจันทร์ลุงสมเกียรติกองจันทร์ทันตแพทย์ทองฉัตรสุวรรณตันทุลาทันตแพทย์หญิงสุวิชาไม ลำดับ ตรี เจ้าภาพกฐิน นางพัชราพรกองจันท รายชื่อต่อไป พร้อม ก็จะอ่านไปเรื่อยๆนะโยม กลุ่ม อ่าน เพื่อน รายชื่อ จากประเทศ โยม เกาหลี ที่เป็นเจ้าภาพกฐินด้วย อาจารย์10ตำรวจเจษฎา แล้วก็ให้แง่คิดคติธรรม อาจารย์ธลิศราไมต เป็น รี ปกิณกธรรมเพื่อเสริมสร้าง ศรัทธาประสาทะเสริมสร้างสติปัญญา ให้ศรัทธาญาติโยมได้รู้ได้เข้าใจในเรื่องการสร้างกุศลคุณงามความดี เพื่อเป็นบารมีธรรมแก่ชีวิตของตนเองยิ่งขึ้นไปลำดับรายชื่อเจ้าภาพลำดับที่ 152 สกาเลนะพุทธัง คุณอรวรรณตันติวงศ์โกสี1 กอง 12,400 บาท 153 คุณกัญญาคุณอุบลลักษณ์ปัญญาวุฒโธน สกาเลนะ 15154 แม่ชีน้ำค้างลาภาและครอบครัวยังไม่แจ้งยอด 155 นายแพทย์มานพคุณอุดมพรนายแพทย์สุภวิทย์ปราณมนตรียังไม่แจ้งยอด 156 คุณนันทนันท์คุณชุติเดชอนุกุลวัฒกะ คุณพิชิชาพระสุสวยฮิรัน1 กอง 10,000 บาท 157 คุณนิชุดาสานนท์ยังไม่แจ้งยอด 158 แม่ชีอนงทองพันธ์และลูกหลาน1 กอง 11,000 บาท 159 คุณสรัญยูสุขาคุณยุนหงเด็กชายนัทโกศลวาง1 กอง 1,100 บาท 160 คุณวริศนันท์พงประสิทธิ์พร้อมคณะ1 กองยังไม่แจ้งยอด 161 แพทย์หญิงดุลยาชัยเศษ
กอง10,000 บาท 162 คุณกรมทองสุสุขคุณปริชาติสุขเลิศนันทกิจ1 กอง 10,000 บาท 163 คุณทิตินันจารุจินดา1 กอง 13,300 บาท 164 คุณสมชายพระสมชายติดสโร1 กอง 10,000 บาท 165 ครอบครัวฮิรัญยพฤกษ์1 กอง 10,000 บาท 166 คุณสาริสาบุญนาคคุณชุติมาล้วนสละ1 กอง 10,000 บาท 167 คุณสลักจิตราชอาศัย1 กอง 10,099 บาท 168 คุณเบญ พุท จามิ ธั ต ง ร สรณังคัจฉามิ 1 กอง 10,000 บาท 169 คุณ ธัม ชานิ มังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรนังกัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พงพรา ธัมมังสรนังกัจ นุ ฉา พ มิ งพรา ทุ นุ ติ พ ยั ง มปิพุทธังสรณังคัจฉามิ 170 บริษัทเฟิร์นเอลเทติ ทุติยัมปิ จำกัด ธัมมัง 1 ส กอง รณัง 10,000 บา คั ท จฉามิ 171 วิสาหกิจชุมชนกลุ่มพัฒนาอาชีพผู้สูงอายุบ้านก่อ ทุ ทุ่ง ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ 172 คุณอมราเชียงคำ1 กอง 10,000 บาท ต 173 ติ พระม ยั หาม สม ปิ นึก พุทธังส ภู ร มิ ณั โล งคัจ พร้อ ฉาม ญาติ มิ โยมและสถาหมู่บ้านสุธีพาลัย1 กอง ตติยัม 15,000 บา ปิ ท ธัมมังสรณังคัจฉามิ 174 คุณสุมาลีพร้อมครอบครัว ตติ 1 ยั กอ ม ง ปิ 10,000 สัง บาท ฆังสรณังคัจฉามิ 175 คุณสุธีคุณสุภจี กัจฉามิ อังสุธาคุณสุภลักษณ์ ปานาติ ครุ ปา ฑพ ตาง เว 1 ก ร อง มณี 10,000 บาท สิกขาปะทังสมาธิยามิ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรโปรดปรานพาเขียว อัลเจลิ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภาพรแสงสีจันทร์ ปะทังส นาวา มา อากา ธิ ศเอย าก หญิ มิ งดรวนิดาจันทอง1 กอง 10,000 บาท 177 คุณกิตติ กาเม ยา สุ บัว มิ ขา ชาว จาราเวรมณีสิก ยอด ขา ปัจ ปะ จัย ทังสมาธิยามิ 178 คุณประกอบคุณกัญจนาอุดมธนสารสกุลพร้อมบุตรหลาน1 กอง 10,000 บาท มุสาวา 179 คุณบุญ ทาเว เรือน รมณีสิกขาปะ คุณ ทัง ว ส รังค มา ณา ธิยามิ โมสาวา 1 กอง 10,000 บาท สิกขาปะทังสมาธิยามิ 180 สุ คุณพ รา วัต เม คุณ ร พัน ยา นี มั บุ จ ญ จ ประ ป เสริฐ มา 1 ท กอง ฐานา 10,000 เว บาท รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ 181 แม่ชีอัญชลีธรรมจักร1 กอง 10,000 บาท 182 คุณพัชรินทร์พิมพ์พลัง สมาธิยามิ 1 อิ ก มา อง นิปัญจ 10,000 สิ บาก ท ขาปทานิ 183 คุณไพ สิเร รัตน์ นะสุขติยันติสิเร อมฤ นะ ตโชค ปุกสัมปทา 10 สิเรนะนิพุติยันติ 100,000 บาท ตัสมาสีลังวิโสทะเย 184 คุณสมยศ คุณสมใจ วัฒนพลิน นะโมตัสสะ 4 กอง 41,100 บาท นะโมตัสสะ 185 คุณกฤษดา คุณดาลัตน์อามาตยะกุล4 กอง 41,100 บาท มาสัมพุทธ 186 บจกลีหุย คุณสุธีราเซฟู1 กอง 10,000 บาท 187 คุณดาริณี ประคำศรีวงศ์1 กอง 10,000 บาท 188 คุณเบญจวรรณอัมตระกูล1 กอง 10,000 บาท 189 คุณธนารักษ์ อีปังสปาลิ คุณธนารักษ์ กติ พอนุ่ม จิวาระทุสัง 1 กอง 10,000 บาท 190 ลูกหลานแม่ชีบุญยวานสัพพกิจจำนง1 กอง 10,000 บาท เสนา 191 มิสเตอร์เลียมคาริเกอร์ 1 กอง 10,000 บาท 192 คุณประพันธ์พงษ์พงศรีเอี่ยม คุณธรรมธาดา เขมารัชตะกำธร1 กอง 10,000 บาท ก็เป็นรายชื่อของเจ้าภาพ จีวร อ่า กับทั้งบริวารทั้งหลาย กฐิน เหล่นี้ สามัคคีสถานญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพ ขอพระสงฆ์จงรับ ถ้าเดินทางมาถึงวัดรำเปิงแล้วก็เรียนเชิญ ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ญาติโยม ของข้าพเจ้าทั้ง ที่เป็นเจ้าภาพ รับแล้ว ได้มาลงทะเบียน ขอการกฐินโดย รับ ผ้านี้ ผ้าไตร เพื่อประโยชน์ รับเข็มกลัดจากเจ้าหน้าที่ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย โต๊ะของเจ้าหน้า ตลอ ที่ ดกาลนานเธอญ รับลงทะเบียน รับผ้าไตร จะอยู่ด้าน เดี๋ยว ขวา เอาไป มือ ถวายตอนบ่ายเนาะ ครับ ไปถวายตอนบ่ายยังหับอะไรเดี๋ยวตัวนี้ วิหาร จะให้ป้อนก่อน ไหล เนาะ ค หับ ำ ป้อน วิหารไหล ก่อน ค
โยมขึ้นบันได ยังสาธุบทยังบทสาธุบ่ได้เด้อ วิหารหลวงพ่อตะโป ไปสาธุ วิหารลายค อาหาปอนเด้ ำ อ เดินมาทางขวามื เอ อ วังโหตุ ก็จะเห็นโต๊ะเจ้าหน้าที่ ปาริวหาปุรา มี ปา โต๊ะ ริ เจ้าหน้าที่อยู่ ปุริ สองโต๊ะด้วยกัน เอวะเมวะอิโตทินัง ตัวแรก เปตานัง จะเป็นโต๊ะเจ้าหน้าที่ อุปกัปปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะ บริการ สมิจฉ ญาติโยมที่ สัพเพโปเรนตุ ต้องการไปอนุโมทนา หรือ ปะนะ ตัวเจ้าหน้าที่ที่รอรับ โสยถามณิโสทิลโสยถา ใส่ทานศรัทธาของญาติโยมที่จะร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี วันนี้สลิ กับตัวแรก มหามังคละคาถา ถัดจากโต๊ะแรกเป็นโต๊ะที่สองเป็นโต๊ะเจ้าหน้าที่ สุบินนาง ที่ให้ อจรย์ ทางเจ้าภาพ วิไลวรรณไมตรีและคณะ เป็นเจ้าภาพกฐินได้ลงทะเบียนแล้วก็รับผ้าไตรรับเข็มกลัด ในชาญของ ก็ประชาสัมพันธ์ย้ำเตือน ทันตแพทย์ ไปยังเจ้าภาพ สุวรรณตันตุ กฐินสามัคคี และทันตแพทย์หญิง ได้ สุวิช มาลงทะเบียนเพื่อขอรับผ้าไตรรับเข็มกลัด จ่าสิบ แสดงตัวแสดงตนว่าเราเป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี และได้ชัยภูกลินเรา ซึ่ง มงคลเป็นต้น ก็จะมี และกุศลศรัทธ เก้าอี้ การมาถวาย ไว้ให้คณะเจ้าภาพได้นั่ง กับทางคณะ เมื่อถึงเวลาในการประกอบพิธี ในนามของ ทำบุญทอดกฐินสามัคคีมณฑลพิธีในการทำบุญทอดกฐินสามัคคีนั้น จะใช้ศาลาชวนาภาวนาแล้วก็รอบ บริเวณ พระธาตุเจดีย์นี่ก็เป็นมณฑลพิธีที่ใช้ประกอบในการทำบุญทอดกฐินสามัคคีในวันนี้กัน เจริญในมนุษย์สมบัติสวรรค์ ก็แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบ ไปภายภาคนั้นนั้นจึงจะ ส่วน มีตั้ ทาง แต่ สถานญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาโรงทาน เมื่อเอาโรงทานมาถึงแล้ว สุขีทีฆายุ ไปตั้งโรงทานให้บริการอาหาร พุทธาปัจจายโนจัตตารโลธรรมาวัฏันติอายุ ของสถานญาติโยมที่มาทำบุญกันวันนี้เสร็จ ก็ไปลงชื่อหรือไปลงชื่อก่อนที่ไปตั้งโรงทาน เสร็จจากบริการเสร็จก็ไปขอรับของที่ระลึกจากเจ้าหน้าที่นะซึ่งมีแม่ชีเสมอใจเสอึ้งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลบริหารให้การบริการเจ้าภาพโรงทานที่มาเปิดโรงทานบริการอาหารข้าวหวาน ให้กับบรรดาสายทานศรัทธาที่มาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีมหากุศลในวันนี้ที่วัดลำเปิงได้รับประทานอาหารกันเนี่ยบุญก็ได้ไส้ก็เต็มนะโยมเนาะอิ่มน้ำสำราญอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจมีความสุขกันวันนี้ ได้สิ รายชื่อเจ้าภาพกฐินลำดับต่อไป นั่งนำปืนมาไว้กันนั่งเก้าอี้กันได้ก่อนเนาะสปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโภ ลำดับที่ 193 สุขีติคายุโกภวะ คุณดวงพรรบอ่าน พุทธา หนึ่ง ปัจ ก จา อย ง โนจัตตาร หนึ่ง โธรร หมื่นบาท ติอายุวันโน 194 ลัง คุณแม่ปราณีประดิษฐ์สุวรรณพร้อมโลกหลานเหลน 1 กอง 10,000 บาท เอาของฝาก ลำดับที่ อันนี้เอา 195 กำไรชีวิตเด้อ คุณ กำ เม ไร ธาวรี พิชชาพรพงศ์พร้อมลูกหลานและบริวาร 1 กอง 10,000 บาท ลำดับที่ 196 คุณพรพันธ์ฟูรุอิจิ และครอบครัว ฟูรุอิจิ และครอบครัว 1 กอง อันนี้ด้วย 9,999 อันนี้ด้วยกำไรด้วย บาท 197 คุณอดุล สุราวุฒิกุล 1 กอง 10,000 บาท 198 คุณจันพิพร วุฒิสรางคาร 1 กอง 10,000 บาท 199 คุณกชามาศอุรธรรมและครอบครัว 1 กอง 10,000 บาท ลำดับที่ 200 ค
คุณ เห็นหรื ภู อยัง สนิ ใคร สา นั่นน่ะฮะเด็กชายอะไร ไพ นะ รีขยาน1 กอง อะไรนะ 10,000 บาทลำดับที่ 201 คุณณรงค์คุณพัทราทัศวงศ์1 กอง 10,000 บาท 202 คุณไพรินเสียงก้องและครอบครัว 1 กองยังไม่แจ้งยอดปัจจัย 203 คุณนิตยาสอนลำ2 กอง 20,000 บาท 204 คุณพงธรเสียงก้อง คุณรวิวันเส่งไพเราะและครอบครัว1 กอง ยังไม่แจ้งยอดปัจจัย ละพรละพร 205 คุณพนรัตน์ ชยสิท รุ ธิ จิ ธนาว ร ร พ พ งษ์ งศ์สุทธิภาคยังสุ พร้อมญาติมิตร 1 กอง สิริอายุเจ้าวันโนเจ้าของ 13,509 บาท สวัสตวสา 206 คุณธนิดาชัย พวันตุเต ชัยยะสริ 1 กอง 10,000 บาท 207 มิสเตอร์วูกวงมินและครอบครัว อภิวาทนา 5 กอง 50,000 บาท วุฒาปัจจายิน 208 คุณบุภาทิพววัยคุณเอ็นนาวรวงศ์วสุพร้อมลูกหลานญาติมิตร1 กอง 14,400 บาท 209 คุณสุทธารัตน์ม่วงปลอด1 กอง 10,000 บาท 210 คุณพรณพันธ์เดชาทิติพัฒน์เดชาทิพัฒน์คุณกัญญาพักเมธีวัฒนากุล1 กอง 5,000 บาท 211 คุณนันทรัตน์เกิดสุข1 กอง 10,000 บาท 212 คุณทัศชน คุณมนทิชาเขียวว่านคุณเทมมี่ทรานและเฟมิลี่ คุณพิมพันธ์ดรุณการ1 กอง 12,100 บาท ลำดับที่213 คุณทิติทันนิธิทันภูลสรันรัตน์และเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ผมสาขาพร้อมคณะ1 กอง 10,029 บาท 214 คุณทิติวันชื่นพักดีและครอบครัวหจก.อินเตอร์สเปเชียลโปรดักต์ นี่เจ้าสมามิงเจอ 1 กอง 10,000 บาท 215 คุณทิตารีโอภาสคุณสุภัสสรคุณปองจัญญาสมาคมส่งเสริมอาชีพคนพิการจังหวัดเชียงใหม่1 กอง โอเค 1,500 บาท เจนอ่ะ216 พลตรีอภินันท์ ให้พ เช่น ร แจ้ นะ ง เป็นสิ่ และ งขอ ค อ ณะ ริวันให้พรนะ 10 กอง ให้พรนะ 100,000 ยะถาวาริ บาท หาปุราปาริโพเรน 217 รังเอวะเมวะอิ คุณ โตติ ศรี นัง อรุณเที่ยงธรรม ปะกัปปติ คุณกันนิชาเอีย อิ สุ ชิ กุล ตังปฏิตังตุมหัง 1 คิ ก ปะ อง เมวะ 10,000 ส บาท มิชตุสพเพโพเรน 218 จันโทป คุณ น ประ ร ภา โส พ ย ร ถาม คุ ณิ ณ โช ว ติ ชิราพร โสยถา อรุโนทอง สพิ 10 กอง ติโยวิวัชชันตุสัพ 100,000 บาท พะโลโกวินัสตุมาเตภวะ 219 คุณอรวรรณเกียรติศิลป์บิดามารดา และบุตรพร้อมญาติมิตร 1 กอง จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง 2,555 บาท สาธุ 220 แม่ชีนิชาพัฒน์อินทาคุณรัตติมาเตรียมการและคณะ1 กอง 13,241 บาท 221 พระครูศิลป์พุทธรักขิ คุณลำดวนคุณทิติภักดิ์คุณวิวัฒน์วงศ์โนธา1 กอง 13,000 บาท 222 คุณเพ็ญนิพาทัพพระรังสีคุณเพชรรัตน์อสุนีนายุทธยาและคณะ5 กอง 53,135 บาท
224คุณบุญเกตคุณวารุณี223คุณกันสินีน้องริต้าและครอบครัวหจกเหล่าตระกูล1กองยังไม่แจ้งยอดปัจจัย224คุณบุญเกตคุณวารุณีฟองแก้ว1กอง 10,000 บาท225พลตำรวจตรีพิเชษฐ์จิรันันตสิน2กอง 20,000 บาท226คุณบัวแก้วพินคลังและครอบครัว1กอง 10,000 บาท227ในายแพทย์สำเริงคุณสุนันทารางแดง2กอง 20,000 บาท228แม่ชีอรวรรณฟูเฟื่องคุณแม่นำชัย ตัวแทนของเพื่อนน้อยเบเกอรี่ได้มาถวายกฐินทานรวมกับของวัด และลูกหลานญาติมิตร ขออนุโมทนาในนาม 1กอง 10,000 บาท ต่อ 229ดรเควินคุณนันทนาคุณสกายไทยแลนด์ มาพร้อมด้วยครอบครัว 1กอง 10,000 บาท230คุณการสุดาอาหารและครอบครัว1กอง 10,000 บาทเป็นต้นขออนุโมทนาบุญกุศล231คุณกิรณาเกศสุนทรคุณอานเกียรติบุญมะ1กอง 10,000 บาทเปตานังอุปกัปปติ232คุณอานัทพงศ์สุธิรักษ์1กอง 10,000 บาท233คุณอรชรเอี่ยมสกุลและครอบครัวร้านเต้นทองพร้อมคณะ1กอง ชยสิ 13,000 ทธิ บาท ทานังลาพังโสติปาคายังสุขังพลัง 234คุณ สิ ศ ริ รี อา พัน ยุ ด เจ้า อน วันโน คุณพัทยาคุณยุ จะ ว พ ดี พังวติจยสวัสสตาวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุ คุณณรงค์ศักดิ์ วันตรายโย คุณพิชชนาธิ์ สุขีที่ขายุโกภวะอาภิวาท นา นา ยิ สิ กา ริสนิจังมุตตาปัจจายโนจตตารโลธรรมวัฏันติ 1กอง อา 10,000 ยุ บาท วันโนสุขังพระลา 236คุณลิมจุงเซียง ชูยี่หลิง ลิมจิ้งหรือลิมจิ้งชอน1กอง 10,000 บาท237คุณรวิวัฒน์ปิยธนาสิริกุล3กอง 30,000 บาท238คุณมยุรีจันเสนคุณณัฐพงศ์คุณจันเจ้าอัครศิวนันท์1กอง 10,000 บาท239หจกโรงพิมพ์ช้างเผือกคุณปรานัทคุณปรานัทยิสาคุณปรานันยิสารุจิเคขะรุจิ447,781 บาทสรุปจะรวมกฐินในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 จำนวนกองที่เป็นคณะเจ้าภาพจองมาเป็นกองเป็นสาย 1,345 กองด้วยกันรวมยอดปัจจัยอันนี้เฉพาะยอดที่เจ้าหน้าที่สรุปให้ตอนนี้นายโยมนะ มหามังคละ รวมยอดปัจจัยยอดตอนนี้ ที่คณะพระนวกะปี2565พร้อมด้วยพระยามิตรทั้งหลายได้มาตั้งรวมกฐินทาน 8,458 บาท8สตางค์เป็นยอด บีคำเวลจำกัด ตอนนี้ ใน นายโย วั ม ดกฐิน ยอด หนึ่ง ที่ กอง เจ้าห จำนว น้าน ที่ 17,000 บาทคุณโยมอัมภัยคน ต่อ จน ไปก็จะเป็นรายชื่อของเจ้าภาพโรงทาน ว่า เจ้าภาพโรงทานจะน้อยใจ สุนเจิมพร้อมด้วยครอบครัว ได้ยิน และคณะ รายชื่อรายนามแต่เจ้าภาพก เป็น ฐิน จำนวน สามัคคี 11,800 เจ้าภาพโรงทานยังไม่ได้ยินชื่อเลยอันนี้ สามเณ แล้ว ร จะมาประชาสัมพันธ์ อริยะ รายชื่อ สันสิติพร้อมด้วยคุณโย ทั้ง ม เจ้า ธน ภาพ กร โรงทานเจ้า ทั้งห ภาม พ ดเรื่องและครอบ แต่ ค ละ รัว กองแต่ละสาย มีจำนวน มาสอง 11,000 วั บาน ท สองรอบแล้วโยม มาถวายกฐินทานรวมกันเป็นธรรมิ เรา ก จะได้อ่าน มหาร าย กุศ ชื่อ ล รายนาม ขอ คณะเจ้าภาพ คุ ก ณโย ฐิ ม นสามัคคี คุณโยม เจ้าภาพโรงทา ศิ น นาก ทุกคน ร ทุกท่าน พร้อ ได้ มด้วยครอบครัว ยินได้ฟัง
โยมสิขรศิวานนท์ จะได้ชื่นชม ได้มารวมทุกบุญกุศลนะครับ สม ครั้งนี้ นัต ขอเป็น แก่จิต บุญ ใจ บารมี และผู้ ให้พวกเราทั้งหลายได้เจริญด้วยปัญญา ได้ยิน ศีลสมา ได้ ธิ ฟัง ไม่ได้มาซึ่งมนุษย์ จะ ส ได้ ม อ บั นุ ติ โม ส ท วรรค์ นา สมบัตินิพพาน ใน สม กุ บัติ ศลศรัทธาของ ขอ ค มี ณะ ความสุ เจ้า ขกาย ภาพ สบายจิตให้เป็นที่รักของเรามนุษย์เทวดาทั้งหลาย เป็นเจ้าภาพ ขอบุญกุศล ทำบุญทอดกฐิน เป็น มา ของพ่อแม่ เป็นเจ้าภาพ ปู่ เปิด ย่า โรงทา พี่ น น้องเทพเทวา บริจาคศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญ เกี่ยวกับในเวรสรรพสัตว์ กัน ใหญ่ให้ได้มีส่วนประทานนโมทนาในบุญกุศลทุกประการนั้นจงมีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสตุ อะไรชื่อเจ้าภาพ มา โร เต ง ภาวะ ทา วัน น ทรายโยสุขีติคายโกภวะ กฐิน อภิ ปี วาทนาสีริสานิจัง 2566 วุธาปจายโนจัต โรง ตา ทาน โร ที่ ธ หนึ่ รง รมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง เป็นโรงทานของคุณโยม การตินันเช้าเกียรติ สันติติอ่า เมนูเป็น อ้ว สา คุณ คู พ่อ ไส้หมู ตัวนี้ ข้าวเกลียบปากหม้อ โรงทานที่สองเป็นของคุณโยมพิชชานันท์ประวัติเกียรติยศ เมนูเป็นข้าวเหนียวไก่ทอด อ้าว โรงทานที่สามเป็นของคุณโยมชัยพล คุณเมธาพรสมพงษ์เมนูเป็นข้าวเหนียว หมูทอดโบราณ โรงทานที่สี่ ขอบคุณ เป็นโรงทานของคณะของท่านภวโรธโอภาโส และคณะศรัทธาบ้านอัครมณีโรงทานเป็นโรงทานกาแฟสด ชาเขียว ชาไทย แล้วก็มีข้าวเหนียวสังขยา หน้าปลาแห้ง200ห่อข้าวมันไก่100ห่อขนมเปี๊ยะขนมไส้ลาวา ขนมคุกกี้ไส้สับปะรดและไข่ต้มอีก100 ใบเป็นโรงทานของท่านภวโรธโอภาโส และก็คณะศรัทธาบ้านอัครมณี โรงทานที่ 5 เป็นของกลุ่มสายบุญนครพิงค์คุณอรพิมพลาวุฒิเมนูก็จะเป็นข้าวเหนียวไก่ทอด ขนมไหว้พระจันทร์ ครับปอนนะ โรงทานที่ 6 ก็เป็น อิ ข ชิ อง ตัง คุณ ป เอ ฏิตัง น ตุมหั คุ ง ณ คิ แม่ ปะ อัม เม ไพ วะสมิจฉ บุ ตุ ญ สัพ สู เพ ง โกเรนตุสังกปปะ และ จัน กัลยาณมิตร โลปนาลโสยถามณิโชติ เมนูก็จะเป็นข้าวหมูแดง หมูกรอบ วิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัส โรงทานที่ 7 เป็นของบริษัททีคัมเวล สุ จำกัด ขีติคายโกภวะอาภิวา เม ท นู นา เป็น สี ข ริ นม สนิจั อาง หารแห้งน้ำดื่ม พุทธาปจายโนจัตตาโลธรรม โรงทานที่ 8 เป็นของคุณศรีวันแก้วดี สาคูเป็นเมนูเป็นสาคูเปียก เดี๋ยวให้พรแทนกัน โรงทานที่ 9 เป็นของคุณโยมสายพินสินประภา เมนูเป็นข้าวขาหมู ให้พรแทน โรงทานที่ 10 เป็นของแม่ชีสีคำเมตกิจ คุณนภาพรวงสุพรรณ คุณวิจิตราตันจันพงศ์คุณสุราง บุญสากุลธงชัย เมนูเป็นขนมครก โรงทานที่ 11 เป็นของคุณนุชธีรกิจ เมนูเป็นข้าวเหนียวของหมูย่าง น้ำตกหมู โรงทานที่ 12 เป็นของคุณโยมสุนิสา และเซม คุณแม่อุบลอภัยจิต น้องตาล น้องอ้อย น้องเจน น้องวิไวรัตน์วัย เมนูเป็นลอดช่องไทย โรงทานที่ 13 เป็นของคุณโยมอัมภัยพลสริและครอบครัว เมนูเป็นไอศครีม โรงทานที่ 14 คุณปานภาธีรกิจ เมนูก็เป็นไอศครีม โรงทานที่ 15 เป็นของคุณโยมพุทธดีสุคนธมานและกัลยาณมิตร เมนูเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดกะหรี่พับน้ำดื่ม โรงทานที่ 16 เป็นของคุณโยมอนัญญาแก้วศรี เมนูเป็นหมีผัด โรงทานที่ 17 เป็นของมูลนิธิกลุ่มศรัทธาธรรม เมนูเป็นไอศครีม น้ำป่านะกะหรี่พับ โรงทานที่ 18 เป็นของร้าน ATN Group เมนูเป็นขนมปัง โรงทานที่ 19 เป็นของคุณโยมละมุนนครชัย เมนูเป็นขนมจีน น้ำยาป่าวงเล็บปลาทู
ธุสาธุโรงทานที่20คุณโยมอัมพรชมพูเมนูเป็นขนมโรงทานที่21เป็นของคุณโยมนัทโรงทรอัดนาโถเมนูเป็ ปั น นตุสัพพะโร ขนม โค จี วิ น นาศตุมาเตภวะวันตรายโยสุขิติกายุโกภวะอาภิวาท โรง นา ทาน สิ ที่ ริสานิจัง 22เป็น มุ คุ ทั ณ ป โยม ปัจ น จาย ริน โน ทร์ จัตตารโอ มาดี ธ สุ ร ข รม สถิ วั ต ฏันติอายุวโนสุ เม ขั นู ง เป็นขนม อักษร โรงทานที่23เป็นของคุณโยมนาตยาคุณโยมปิยวันพัทรพิบูลเมนูเป็นข้าวเกลียบปากหม้อโรงทานที่24เป็นโรงทานร้านกินแล้วรวยและเพื่อนๆโอ้น่าสนใจด้วยโยม โรงทานร้านนี้น่าสนใจโยมกินแล้วรวยรวยทั้งคนกินรวยทั้งเจ้าของโรงทานเด้อ กินแล้วก็รวยกันนะโยมเด้อรวยบุญรวยศีลรวยธรรมรวยทาน รวยทรัพย์สินเงินทองนี่รวยความดีนี่โยมขอให้เรารวยกันรวยบุญรวยทานรวยศีลนะโยมนี่แล้วจะนำมาซึ่งการรวยทรัพย์สมบัติอะไรนะเจ้าหน้าที่ข้างหน้าเจ้าหน้าที่อยู่ข้างหน้าเจ้าหน้าที่เดินไปข้างหน้าจะมีเจ้าหน้าที่อยู่เจ้าหน้าที่จะบริการอยู่ข้างหน้าเดินไปเดินไปแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะนำไปเองญาติโยมที่มาถามถึงที่ตั้งโรงทานโยมไปติดต่อเจ้าหน้าที่อยู่ด้านหน้านะโยมด้านหน้าประตูจะมีเจ้าหน้าที่อยู่จุดนั้นก็จะนำโยมไปจุดโรงทานที่โยมจะตั้งโรงทานฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็จะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์บอกให้รู้ส่วนจุดที่ตั้งโรงทานฝ่ายประชาสัมพันธ์ไม่ทราบจุดก็จะแจ้งทางเจ้าหน้าที่ได้รับรู้แค่โยมก็ไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะนำศรัทธาญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพโรงทานไปเอาโรงทานของโยมไปตั้งตรงจุดที่เป็นจุดที่โยมจะตั้งโรงทานนี่ก็อนุโมทนากับญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพโรงทานโรงทานที่25เป็นของหลวงตาสมานหลวงพ่อวัชรินทร์พระสันติพระสุนันท์คุณโยมอุไรโตทศคุณโยมยายหัวคุณโยมมนนรินทร์บัวทองและเพื่อนๆเมนูก็เป็นผัดไทยโรงทานที่26เป็นของพระมหาอรพระสมบูรณ์พระธงชัยคุณอุไรโตทศคุณรัศิพรอุบลพงศ์คุณทัศนียาวังพฤกษ์เมนูก็เป็นสุชิโรงทานที่27ในบุญกุศลของคุณโยมพรสวรรค์เทพสุวรรณโรงทาน สาวสุริวันกาละพร้อมด้วยครอบครัว เป็นของคุณโยมอุไรโตทศทอดผ้ากฐินสามัคคีในวันนี้คุณโยมยายหัวเสรี ของท่านทั้งหลายจะมีความสุขกายมี โก ความ เอ สุ ก ข ข ใจ นมหวานและเพื่อนๆเมนูเป็ ส น ปี แซ ติ น โย ด์วิช วิวัชนตุ เบอ ส ร์ ภ เกอร์ โรโควินัสตุมาเตภวตวันตราย โรงทาน28เป็นของลูกหลานคุณแม่ดว อง ภิ ใจ วา รัต ท น นา ภู สี มิ ริสานิจังวุฒาปจายโนจตารโรธรรม ขนมจีนขนมไทย อายุวันโนสุขังภา โรง ลัง ทานที่29เป็นของคุณโยมจันเพ็ญแต่งตั้งนะคุณแม่เพ็ญศรีและครอบครัวเมนูเป็นเค้กกล้วยหอมวันนี้โยมมีเจ้าภาพโรงทานที่มาตั้งบริการให้ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญวันนี้ได้ทานกันมีทั้งหมดโยม115โรงทานด้วยกันโยม115โรงทานวันนี้อิ่มหนำสำราญกันเลยโยมมีโรงทานมาบริการอาหารรับประทาน ก็ขออนุโมทนา ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญในวันนี้กันมากหน้าหลายตาด้วยกัน ได้ครอบครัวบ้านปาก จะมาก็จะอ่านรายชื่อ เปิดสลือพิเชียง รายนามของคณะเจ้าภาพโรงทาน นะว่าทั้งเปิงวันนี้ ไป ก็ขอ เรื่อยๆ อวยพรให้ จน คุณ กว่าจะครบ เอก ทุกโรง ชา ทาย น นะปีนางพร้อมด้วยครอบครัวและบ้านปากคลองทุกท่านจะมีความสุขกายมีความสุขใจมีสติมีสมาธิมีปัญญา
ตั้งมั่นในความไม่ประมาทคิดสิ่งหวังสิ่งใดที่ชอบก็ประกอบด้วยคุณธรรมก็ขอให้ความคิดความมุ่งมั่นความปรารถนานั้นจงปรารถสำเร็จสปีติโยวิวัชตุสปาโรโควินาศตุมาเตพจวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะพิวาธนาสีฤสนีจังวุฒาปจายโนจตโรธรรมวัฒนติอายุวันโนสุขังพะลังก็จะได้ประกาศรายชื่อรายนามของคณะเจ้าภาพโรงทานทุกๆโรงทานที่ได้มีกุศลศรัทธามาตั้งโรงทานบริการอาหารต้อนรับคณะสายทานศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีมหากุศลวันนี้กันได้รับประทานอาหารกำหนดเวลาการทำบุญทอดกฐินสามัคคีในวันนี้กำหนดเวลาวันอาทิตย์ที่19เดือนพฤศจิกายนอยู่เวลา 13 นาฬิกาประธานสายต่างๆตลอดถึงคณะสาธุชนญาติโยมทุกคนทุกท่านพร้อมกันณมณฑลพิธีสลาชวนาภาวนาอันเป็นสถานที่มณฑลพิธีในการประกอบพิธีถวายผ้ากฐินเวลา 14 นาฬิกาเมื่อทางคณะพระสงฆ์พร้อมเพรียงกันคณะศรัทธาญาติโยมพร้อมเพรียงกันก็จะได้ประกอบพิธีถวายผ้ากฐินเบื้องต้นก็จะได้เรียนเชิญตัวแทนของคณะศรัทธาญาติโยมให้เป็นตัวแทนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยปูจานมคณายกก็จะได้นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานศีลกล่าวคำเวนตาลจากนั้นก็จะได้กล่าวคำถวายผ้ากฐินทานในนามท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพในเชนช่องจินพร้อมด้วยจะได้ถวายจตุปัจจัยไทยทานแด่พระสงฆ์พร้อมด้วยครอบครัวได้พระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณถวายผ้ากฐินจำนวน1,000 บาทกล่าวสโมทนียคถาขอให้เจ้าภาพช่องจินอนุโมทนากับคณะศรัทธาญาติโยมพร้อมด้วยครอบครัวญาติใจบุญใจกุศลจงมีสติมีสมาธิมีปัญญาตั้งมั่นอยู่ความไม่ประมาทในการทอดกฐินสามัคคีกันก็ขอเจ้าภาพทั้งปวงจงมีความสุขกายมีความสุขใจจงเจริญไปด้วยอายุวรรณสุขภาละปฏิภาณธรรมสารสมบัตินิพพานสมบัติทุกทิพย์ติการสพีติโยวิวัชันตุสภาโรโควินัสตุมาเตพจวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจตโรธรรมวัฒนติอายุวันโนสุขังพะลังวัตถุประสงค์ของการทำบุญทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ของวัดร่ำเปิงก็เพื่อเป็นการบำเพ็ญมหากุศลตามพระธรรมวินัยนี่เป็นวัตถุประสงค์เบื้องต้นในไมตรีจิตและเพื่อกุศลศรัทธาของคุณโยมมานิตนางวิตาทุนสร้างพัตตาศาลาอาคารปฏิบัติธรรมมุกนี่ก็เป็นวัตถุประสงค์ของการทำบุญทอดกฐินสามัคคีหมู่14ของวัดลำเปิงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมถวายจตุปัจจัยทำบุญกฐิน1 กองส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของประเพณีนิยม10,000 บาทก็ขออนุโมทนากับคุณโยมช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการทำบุญทอดกฐินวันพร้อมเป็นช่วงของการละทานกฐินละทาน29หมู่13ตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายได้ร่วมทำบุญจำนวน500 บาทก็ขออำนวยอวยพรอ้างเอาคุณความดีคุณแห่งพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลอภิบาลปกครองรักษาทั้งเจ้าภาพทั้งปวงให้มีสติมีสมาธิมีปัญญาตั้งมั่นในความไม่ประมาทในการแห่ง
การ สิ้น ก สุด องบุญ กฐิน กุ การ ศลก็ เหลือ ขอ เวลา ท่านทั้งหลาย อีก จ 7 ง วัน มีความสุขกายมีความสุขใจ ทุกทิปาราติการ อา ชัย คาร สิทธิ พระ ชนะลา นั้น พัง เป็น โสติ อา พ คาร ระขยั อเนกประ งสุ สงค์ ขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังวุติจะยสวาสตวสาจะยูจะชีวสิทธิพระวันตุเต เป็นอาคารอเนกประสงค์เป็นที่จอดรถของสถานญาติโยมด้วยเพราะจะมีชั้นใต้ดินซึ่งญาติโยมมาปฏิบัติธรรมที่วัดร่ำเปิงก็จะมีสถานที่จอดรถในอย่างสะดวกสบาย แล้วก็จะมีโรงครัวที่ปรุงอาหารถวายพระสงฆ์ปรุงอาหารให้กับบรรดาแม่ชีโยคีที่มาปฏิบัติธรรมได้รับประทานอาหาร แล้วก็เป็นหอฉันเป็นโรงทานในชั้นหนึ่งชั้นสองก็จะเป็นห้องประ ใน ชุม นามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมนิยม ก็จะเป็นห้อง คุณ พั โย ก มกิ่งแก้ว ห้องปฏิบัติธรรม เอมพร้อมด้วยครอบครัวบ้าน นี่ อิ ก็ ม เป็น เอมแล้วก็ อา คุณ คาร โยม พัตตา ดำร ศาง ลา คุณโยม ที่ แก้วลูน ทางพระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณ ศิระนะ ท่านได้ดำริ วั ใน ด การ บ้าน สร้างในครั้งนี้ แล้วก็คุณโยม จึงจำเป็นต้อง นะ ระดมทุน นางสาวสโร ในการที่จะได้ทุน พุท มา ธ เพื่อ ศิลป์ สร้างอาคารพัตตา ได้ร่ว ศาม ลา ทำบุญและคุณโยมปิยมาศลิมสุวรรณนะจากน่านแล้วก็คุณโยมวัฒนาตาอินคุณโยม ในลำดับรายชื่อเจ้าภาพโรงทาน แล้วก็คุณโยม โรงทานที่ อุไร 30 เป็นของ สุทธิพันธ์ คุณโยม พร้อด้วย จารุวรรณ คุณโยม วัน ชุ่ม อา ใจ ทิตย์ ชัยวงศ์พร้อมด้วย เม ครอบ นู ครั เป็น ว ส้ม คุณ ตำ โยม ตำป่า ทั้งหลายได้มีกุศลและจิตศรัทธา โรง ได้น้อม ทาน นำ ที่ มาถวาย 31 จตุปัจจัยร่วมงานกับการบุญการกุศล เป็นของโรงทาน ทอดกฐิ แม่ชี มหาสามัคคี น้ำค้าง ใน ลา คราว ภา ครั้งนี้ และคณะ ก็ข สั อ ทธา อำนวยพรให้ เม ทุก นู ท่าน เป็นกระเพาะ จ ป ง ลา ตั้งมั่นอยู่ความไม่ประมาทให้มีสมาธิสมาธิมีปัญญาก็ขอท่านทั้งหลา โรงทาน ย ที่ จงประสบสิ่งที่ดีงาม 32 เป็น พร้ ข อ อ ม ง ด้วย คุณ ทาน โยม ศีล ว ส รา มาธิ รัตน์ และภาวนา ไกร มีส มุก มาปฏิบัติจงมีความสุขกา คุ ร ณ มี โย ความ ม สุ อั ข ญ ใจ ชลีสายย จ น ง ต์ มีความสุขความเจริญในธุร เม กิจ นู หน้า เป็ ที่ น การ ผ งาน ล ทุก ไม้ ประการ รวม สปีติโยวิวัจจัน โร ตุ ง สั ทาน พพะ ที่ โรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโย เป็นค สุ ณะ ขีที ศรัท ทา ธา ยุ วัด โกภวะ เพใต้ อภิวาทนาสีลิสานิจจังวุฒา จัง ป หวัด จายโน ลำปาง จตารโรธรรมวัฒนติ เมนู อายุวันโน เป็นน้ำพริ สุ ก ขัง ผักนึ่ง พระลัง โรงทานที่ 34 เป็นโรงทานคุณโยมกระชามาศกุรธรรม เมนูเป็นขนมจีนปลาทู โรงทานที่ 35 เป็นของเพศหญิงดุลยาชัยเศษเมนูเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำโรงทานที่ 36 เป็นโรงทานของสำนักวิปัสสนาพรหมมังคลาจารย์ไม่ได้แจ้งเมนู โรงทานที่ 37 เป็นของคุณโยมสรินทิพย์ผาเจริญและครอบครัวเมนูเป็นน้ำสมุนไพร โรงทานที่ 38 เป็นของเบญจรงค์ขันโตกไม่ได้แจ้งเมนู โรงทานที่ 39 ก็ขออนุโมทนาในมหากุศลและจิตศรัทธาของคุณโยมอำนวย อินใจดีเนี่ยพร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญกฐินคุณโยมสุรภาเขียวอ่อน พร้อมด้วยครอบครัวบุตรธิดาทุกคนนะคุณโยม แม่อำนวยจิอินใจดีนางแสงล่าขันดีนางอุษาคำใหญ่ ได้เป็นเจ้าภาพขนมจีนด้วยนางอุ โรง ษา ทานที่ คำตัน 39 เป็นของ ได้ถ คุณ วาย โยมประดิษ บ้า ฐ์ น พิมพ์ น้ำ คลัง แล้วก็ขออำน เม วย นู พร ก็ ให้ เป็น ทุก ลูก ท่านจ ชิ้น งมี ทอ ค ด วามสุขกาย ลา มี บ ควา อี มสุข สา ใจ นชามะ จะ นา มี ว ความสุขความเจริญทั้งโลกียสมบัติทั้งโล โรง กุตร ทาน สมบั ที่ ติศาสนา 40 สิ่ เป็ ง น ใด ของ ก็ คุณ ขอ โย ให้ ม ความ แพร คิด คุณโยมชโย ความ คุณ มุ่งมั่น โย ค ม วาม พั ปราร ช ถนา ระ ที่ดีงามนั้นพร้อมนั้นจง แก้ เป็น ว สำเร็จ กฤตยานุ ส กูล พีติโย และกั วิ ล วัจ ยา จัน ณ ตุ มิ ส ตร ภะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโย เม สุ นู ขี เป็น ที ไอ คา ศ ยุ ครี โก มมะ ภ พร้าว ะอภิวาทนาสี โรง ริ ทาน ส ที่ นิจจังวุฒา 41 ปัจจายโนจตารโรธรรม เป็น วั โร ฏั ง น ทาน ติ ของคณะ อา ศิ ยุ ษย์หล วั วน ง โน พ่อ สุ ตะโป ขังพระลัง เมนูเป็นเครปญี่ปุ่นน้องเหนือ โรงทานที่ 42 เป็นของแม่ชีเปิ้ลพร้อมด้วยกัลยาณมิตร เมนูเป็นไอศครีมมะพร้าวอ่อนทรงเครื่อง เมนูที่ 43 เป็นของแม่ชีไทยชนก คุณสุวัสสาพัชรศิลป์โอรานพร้อมคณะเมนูเป็นผัดไทย
โรงทานที่พระอาจารย์ครับคราวที่ว่ากฐินที่ผมทำว่าที่กรุงเทพครับ อ่า ครับผมถวายเลย ยกน้อมถวาย ยอด38,888 ในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคุณอาจารย์ก็ขออนุโมทนากับคณะสถาญาติโยม 44 ขอ คุ ง ณโย นาม ง ลำดวนป้อมเผือก นายพรศักดิ์ เมนู จีน เป็น สวั ข ส น ดิ์ ม พร้อมด้วย วุ้ นางสาวสุ กะทิ รัตน์ โรงทานที่ 45 เป็น มี ของ ประ โย ดิษฐ์ ม พร้อมด้วยคณะสถา อยู่ ญาติ ต่ โย อ มที่เดินทางมาจาก เมนู กรุง เป็น เทพ ขนม ได้ร่วม หวาน เป็นทอดพระ โรง กฐิ ทานที่ สามัคคีวัด เป็นของ ลำเปิ คุ ง ณโยมร้อย ยอด ตำ จำ ร น ว ว จ น โทหญิงลักษมี 880 บาท สว่างใจ ก็ขออนุโมท เป็ นาอำนวยพรให้คุณโยมพรศักดิ์ ขนม จีนสวัสดิ์พร้อมด้วย จี คน รอบครัว น้ำยา บริวารญาติมิตร จี ทุกท่านให้มีความสุขกายมีความสุขใจ ตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงาม โร ค ง วาม ทาน ดีตั้ง ที่ มั่นในความไม่ประมาท 47เป็นของชาว เรา ต่า ของ ปฏิ ชา ทาน ติ ศีล พร้อ ส ม มา ด้วย ธิ คณะ และภาวนามีสัมมาปฏิบัติที่สิ่งหนึ่งหวังสิ่งใดที่ชอบ จีน ประกอบด้วย น้ำยา คุณธรรมแท้ ยำ ก็ขอให้ความ วุ้นเส้น คิดความมุ่งมั่นความปรารถนานั้นจง ขนม สำเร็จ ไทย จงเจริญไปด้วยอายุวันนะสุข โรง ภา ทาน ละ ที่ ปฏิภาณธรรมสาร 48 สมบัตินิพพานสมบัติทุกทิพลาเตสพีติโย เป็นของ วิวัช คุณโยม ตุสัพพะโรโค วลัยวัน วินัส สุขหนู ตุมาเตภวัตวันตรายโยสุ เม ขี นู ที เป็น กายุโก น้ำดื่ม ภ ส วะ มุนไพร อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมโมทันติ อายุวันโนสุขังพระลัง โรงทานที่ 49 เป็นของคุณโยมจันจิราตาตือ เอาเงินไปดู เมนูเป็นชากาแฟ โรงทานที่ 50 เป็นของคุณโยมมัทนาจันเสนา เมนูเป็นข้าวเหนียวหน้าหมู โรงทานที่ 51 เป็นของคุณโยมสิริพันธ์คุณขวัญระวีแม่เชียมนวย เป็นขนมหวาน ใส่ข้าว โรงทานที่ 52 เป็นคุณโยมสริพร ตันกันทะ คุณชัยทวัฒน์แดงสุ ขออ กุล นุโมทนาทุกรูปทุกนา เมนูเป็นแซนด์วิชโบราณน้ำส้มสด โรงทานที่ 53 เป็นของบจกทูฟูสกิน ยก เค ขึ้นวางบนนี้เลย เมนูเป็นไส้กรอกอีสาน 1,000 ไม้ โรงทานที่ 54 เป็นของคุณโยมพิมานจันจินดา เมนูเป็นข้าวเหนียวไก่ทอด ในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็ขออนุโมทนาในกุศลจิตศรัทธาของคณะสัตยาติโยมทั้งปวง นิพพาน ซึ่งประกอบไปด้วยนาง พระรังสี นิชาพร เมนู สิท เป็ ธิ น ชัย พร้อม ก๋วย ด้วย เตี๋ยวเรือ พันตำรวจโทธนา โร นุ ง วัฒ ทาน น์ ที่ สิทธิชัย 56 พร้อม เป็ ด้วย นข คร อ อง บ คุ ค ณ รัว โย ลู ม กหลา ชมัย น ลักษณ์ คุณโยม เมนู ภูริ เป็น ษา อาหาร ทอง มัง ศรี สวิ สุข รัตอาหาร นะ เจ คุณโยมเน โรงทานที่ ศรีรุ้ง 57 คุณ เป็น โยม ของ ศรี คุณ รุ้ง โยมชัด คุณโย ฤ ม ทัยโฮ แชมป์เนี่ย คุณโยมพัทธปริยา กิตติย ชั ศ ดกีรตินัน ขำ ท์ มาขออนุ ข โมท นม นา กุ คุ ย ณโยม ช่ายน้ำดื่ม ท่านทั้งหลายที่ได้น้อม โรงทาน นำ ที่ นำซึ่งจตุปัจจัย 58 ทายธรรม เป็นของคุณโยม มีกุศล สุดารั จิ ต ต น์ ศรัทธาน้อมนำ เม มาถ นู วาย เป็นเครื่องดื่มน้ำใบเต และการทอดกฐิน ย สามัคคีมหากุศลใน โรง คราวครั้งนี้ ทานที่ ก็ขออำนวยอวยพร 59 ให้ทุกท่านจงมีความสุขกาย คุณกฤษ มีความสุขใจ ขวัญเงิน มีสติ เม มี นู ส เป็ ติ น ปัญญา ซาลา ตั้งมั่น เปา ความไม่ประมาท ผ ฉ ล ลาด ไม้ ในควา ส ม ด รอบรู้ทุกประการ โรงทานที่ บุญกุศล 60 ที่เราได้ตั้งจิตในเอาไว้ดีแล้วนี้ก็ขอให้มีผลเป็นสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าทุกที่ผ่านนาทีการ คุณชยา ส นั ปี นท์ ติโยวิวัชชันตุ อภิ ส ชั ภาย โรโค พนาเดช วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง เจ้าห พ น้า ระ ที่จะ ลั อง ยู่ด้านหน้านี้จะยืนอยู่แถวนั้นแหละเจ้าหน้าที่โยมไปติดต่อข้างหน้าลงไปข้างหน้าโยมลงไปข้างหน้าจะมีเจ้าหน้าที่ยืนรอแถวนั้นแหละแล้วไปถามพระเนนตรงนั้นเลยพระเนนจะยืนนะเป็นสาธุสาธุไปถามเลยเห็นพระเนนอยู่ยืนอยู่ตรงข้างหน้าถามได้เลยตรงจุดนั้นเผอิญ
ไม่มีป้ายบอกเจ้าหน้าที่เนาะมันก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ได้แง่คิดว่าปีหน้าเนาะงานกฐินหรืองานอะไรเนี่ยเจ้าหน้าที่โรงทานก็ควรมีป้ายเนาะโยมบอกว่าเดินหาไม่รู้จะถามใครเนี่ยเนาะนั้นถ้ามีป้ายบอกก็ดีเหมือนกันป้ายแขวนคอ ไม่ขาดทุนนะ เจ้าหน้าที่บริการโรงทานเนี่ย กำไรบุญไม่ขาด โยมเห็นก็จะได้รู้ถามคนนี้เพราะเป็นผู้ที่รับผิดชอบหน้าที่ในการบริการโรงทานทีนี้พอไม่มีป้ายบอกก็แน่นอนละ ใครจะไปรู้จะไปรู้กันเลยโยมก็เลยมาถามฝ่ายประชาสัมพันธ์นั้นโยมที่จะเป็นเจ้าของโรงทานนะโยมนะไปถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหน้าประตูด้านหน้าวิหารลายคำจะมีพระเนรแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นจิตอาสาช่วยบริการโรงทานของญาติโยมก็ไปถามว่าจุดที่จะเอาโรงทานไปตั้งจุดไหนทางเจ้าหน้าที่ก็จะช่วยบริการให้สถานญาติโยมนี่ก็แจ้งนั้นเจ้าหน้าที่เราก็ยังไงก็เรียกว่าสแตนบายจุดนั้นไว้ด้วยก็แล้วกันเผื่อโยมเข้ามาจะได้ไปสอบถามแล้วเอาโรงทานไปตั้งบริการคณะสถานญาติโยมที่มาทำบุญได้รับประทานอาหารกันต่อไปลำดับโรงทานลำดับ61เป็นของครอบครัวหวานฉ่ำและครอบครัวตันจันเมนูเป็นไอศครีมเมนูเป็นไอศครีมโรงทานที่62เป็นของคุณโยมนิชพันธ์สิทธินันสริเมนูเป็นข้าวสารลาบหมูข้าวเหนียวโรงทานที่63เป็นของชาวต่างประเทศเมนูเป็นทาโกยากิโรงทานที่64ร้านสริคาเฟ่บิ๊กซีดอนจันเมนูเป็นข้าวเงี้ยวส้มกล้วยตากโรงทานที่65เป็นของแม่ชีสุรภาภูศรีเมนูเป็นข้าวต้มถั่วโรงทานที่66เป็นของคุณโยมการสุดาอาราชเมนูก็เป็นขนมโรงทานที่67เป็นของคุณโยมมาลินีวรหกิจเมนูเป็นนมสดขนมโรงทานที่68เป็นของร้านเคหะหยอดเหรียญเมนูเป็นน้ำลำไยน้ำเฉาก๊วยน้ำมะตูมโรงทานที่69เป็นของคุณโยมสมศรีคุณโยมไพโรธเสงี่ยมพรเมนูเป็นกาแฟดำน้ำย่านางน้ำรางจืดแล้วก็เฉาก๊วยโรงทานที่70เป็นของคุณแม่อำนวยอินใจดีเมนูก็เป็นขนมเส้นน้ำเงี้ยว30กิโลกรัมโรงทานที่71เป็นของคณะนักเรียนธรรมศึกษาสำนักศาสนศึกษาวัดร่ำเปิงอันนี้เป็นพวงกุญแจหนังตอกอักษรย่อชื่อสกุลโรงทานที่72เป็นของพันตำรวจโทนัทคุณเมธาพรคุณรัตไกรลาดคุณเสาวภาคเชิญสุวรรณปฏิบัติหน้าที่แทนเมนูเป็นขนมเปียกปูนในกุศลจิตศรัทธาของนาง โรงทานที่ สิริพร 73เป็นของคุณอุษาทรัพย์ถาวรครอบครัวคุณกุ้งแดงสกุลพร้อมด้วยครอบค เม รัว นูก็ ได้มี เป็น กุศล เค้ก จิตศรัทธาก ล้วย ในน้อมนำ น้ำ มา ว้า ถวายจตุปัจจัย ขนมกล้วย ร่วมทำบุญทอดผ้ากฐินสามัค เม คี นูที่ ในครั้งนี้ ก็ข โร อง ทาน อำนวย ที่ อวยพรให้ท่าน 74 ทั้งหลายจงมีสติมีสมาธิปัญญา เป็น ตั้ง ข มั่ อง นควา คุ ม ณ ไม่ โยม ประ ส มา ศิ ท วรรณ ใน นัน ก่อน ท บุญ วี ก่อนกุศลคุณงามความดีไม่ได้ คุณ คิด โย สิ่ ม งหนึ่ง ภา ว่าร สม วี บัติที่ชอบประกอบด้วยคุณธรรมก็ขอให้ความคิดปงมุ่งมั่นความปรารถนานั้นจงสำเร็จจงเจริญพระ โรง จิต ทานที่ พระพิทพรชัย เป็น มี ของ อายุ คุณ วัน ศรี นะ วร สุ รณ ขภา เรื ละ อนสิงห์พ ป ร้อม ฏิ ค ภา ณะ ณธรรมสารสมบัตินิพพานสมบัติ เมนู ทุกทิ ก็ พ เป็น นา ข ตี นมน้ำ สปี หวาน ติโยวิวัชชันตุสภะโรโค เมนู วินาสโตมาเตภวัตวันตรายโย โรงท สุขีทีคายุโกภวะอภิวา โรงทานที่ นิจังวุฒาปัจจยิโนจัตตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโน คุณโยม สุขังพระลัง เพนนิพาทัพพรังสีเมนูเป็นข้าวคลุกกะปิ100 กล่องโรงทานที่77
เป็นคณะปฏิบัติธรรม วัดป่าแดงอำเภอเชียงดาว เมนูเป็นข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอด โยมอำไพ โรงทานที่ 78 เป็นของโฮงชาฮักมี และเพื่อนๆจากอำเภอพร้าว เมนูเป็นส้มตำ ในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าคุณ 79 อาจารย์ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมอาจารย์อำไพ โรงทานเป็นของ สุ คุณ ขุม โยมสันทพล พร้อม คุณ ด้วย โยม ครอบ สรัญ ครัว ญา บ้านบวก กิ โค ติ กห คุ ล ณ วง ไพศาล คณะสั จาก ตยา อำเภอ ญาติ เชี โย ยง ม ดาว คุณโยมสินชัย เมนูเป็น คุณโยม กา สุ แฟ ธาทิพย์ ไมโล ขมไพรลี ในว พ ง ร้อม เล็ ด้ บ วยครอบ บอก ครัว ว่า ขมไพ ช รง ลี เอง ทุก ตา ท่าม น อัธยาศัย บัตร26/14 ญาติโยมที่เป็น บ้บวกโคก เจ้าภาพ หลวง กฐิน เชียงใหม่ได้ ญาติโย มี ม กุศ เดิ ล นทาง จิต มา ศรั ถึ ท ง ธา วัด ได้ ร่ ร่ว ม มกัน เปิง ทำบุญ แล้ ถ ว วายพระกฐินในครั้ง ก็ ครั้ง เจริญ นี้ พรญาติโยมมา ก็ ล ของ อำน ทะ วยอ เบี วย ย พ น รนี้ท่านจงมีสติมีส รั มา บ ธิมี ผ้า ปัญ ไตร ญาตั้งมั่น ลงทะเบียนรับ ประ เข็ม มา ขั ท ด ก็ รับ มี เข็ม ความ ขัด สุขกายมีความสุขใจ จากเจ้า เจ หน้า ริญ ที่ ไปด้วยอายุวนะสุขภาละปฏิภาณธรรมสารสมบัตินิพพานสมบัติทุกที่ปานา ตัวเจ้าหน้าที่ ส จะ ปิ อยู่ ติโยวิวัชันตุ ที่ สภะ ส โร ลา โค บะ วินาสตุมาเตโพธวันตรายโย ด้าน สุ ขวา ขีทีอายุโก วิ ภ หาร วะอภิวา ไล่ ทนา ขับ สีริสนิจจังวุธาปจายโนจตโรธรรมวัฒนติอายุวันโนสุขังพระลัง โยมเดินขึ้นวิหารลายคำขึ้นมา แล้วก็เลี้ยวขวา ได้ ก็จะเห็นโต๊ะเจ้าหน้าที่ให้ลงทะเบียน หรือญาติโยมอยากจะร่วมทำบุญใช่ไหมไม่ได้เป็นเจ้าภาพหลัก แต่ก็จะเป็นเจ้าภาพรวมเจ้าภาพสมทบ ก็ทำบุญได้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ไว้รอรับสายทานสถานญาติโยมไปแจ้งความประสงค์ขอร่วมทำบุญในจุดที่เจ้าหน้าที่รอรับสายทานสถานญาติโยมก็เป็นโต๊ะแรก ย่อมเข้ามาพร้อมกัน เลี้ยว เลย ขวา นะ ก็จะเจอโต๊ะเจ้าหน้าที่โต๊ะแรกตัวนั้นเป็นโต๊ะเจ้าหน้าที่ที่ว่ารอรับสายทานสถานญาติโยมที่จะมาทำบุญ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่จะออกใบอนุโมทนา กับญาติโยมที่ทำบุญแล้ว อยากได้ใบอนุโมทนา ติดต่อเจ้าหน้าที่โต๊ะแรกเลยนะโต๊ะที่สองเนี่ยเป็นโต๊ะเจ้าหน้าที่ลงทะเบียนรับผ้าไตรแล้วก็รับผ้าไตรรับเข็มกลัดจากเจ้าหน้าที่ ในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่ แสดงต แทนเช่นคุณอาจาร ว่า ย์ เป็นเจ้าภาพ ก็ขออนุโมทนาอำนวยอวยพรคณะสัตยาญาติโยมทุกท่าน ซึ่งประกอบไปด้วย แจ้งให้สถานญาติโยมได้รับ คุณ ทรา โย บ มทิพย์เนียนเที่ยงได้ร่วมทำบุญ คุณโยมน้อยนางจาอู นายสุรชัยจินตาเสนะแม่ชีสุรภาฟูศรีพร้อมด้วยครอบครัว และคุณโยมจุรีวงไข่ นายธนพลวงไข่ พร้อมด้วยนายเกลียรติชัยวงไข่ พร้อมด้วยครอบครัว นายกิตติกรวงไข่ ได้มีกุศลจิตศรัทธาได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพ ถวายพระกฐินณวัดลำเปิงแห่งนี้ ก็ขออำนวยอวยพรท่านจงมีสติมีสมาธิมีปัญญาตั้งมั่นในความไม่ประมาทก็ขอให้เจ้าจตุรพิทักษ์พรชัยมีอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณอมสารสมบัตินิพพานสมบัติทุกทิพรตีสพีติโยวิวัชตุสภะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมวัฒนติอายุวันโนสุขังพระลัง วันนี้ก็ขออนุโมทนากับบาทนักระมินีการนำโดยท่านวโรธโอภาโสพร้อมด้วยสิริรัตน์กลางเต็นท์ ผ้าใบนะที่เดียวนั้นในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าคุณอาจารย์
ก็ขออนุโมทนาห้างหุ้นส่วนสิริการช่างเต็นท์ผ้าใบ โดยคุณโยมสิริรัตน์โชติอัฏฐลิขิตกุลพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้อง ได้ทำบุญภาคกฐินในคราวครั้งนี้ 15,000 บาท เพื่ออุทิศบุญกุศลไปทั้งปวงเหล่านี้ไปถึงคุณพ่อผู้ใหญ่สมจิตดินขุนทศให้มาอนุโมทนา แล้วก็ขออนุโมทนากับท่านวโรธโอภาโสคณะศรัทธาบ้านอัครมณีได้ร่วมทำบุญกฐินวัดลำเปิงจำนวน10 กอง 100,000 บาท ในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคุณอาจารย์ก็ขออนุโมทนาอำนวยพรคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านดังที่กล่าวและไม่ได้กล่าวนี้ก็ขอท่านทั้งหลายจงมีสติมีสมาธิมีปัญญาตั้งมั่นในความไม่ประมาทก็ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขกายมีความสุขใจมีความสุขความเจริญในธุรกิจหน้าที่การงานให้ได้ดวงตาธรรมในการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมก็ขอให้มีความสุขความเจริญทั้งโลกียสมบัติทั้งโลกุตตรสมบัติและมีนิพพานสมบัติทุกที่ปาราตีสพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตโพธวันตรายโยสุขีตีกายุโกภวะพิวาธนสีลิสเนจังวุฒาปัจจายโนจตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังขออนุโมทนานะพระไตรอยู่ไหนไปแจ้งเลยบ้านอัครมณีสิริการช่างญาติโยมที่เดินทางมาถึงวัดลำเปิงยังไม่ได้รับประทานอาหารก็เรียนเชิญพรศรัทธาญาติโยมทุกท่านไปร่วมรับประทานอาหารตามโรงทานต่างๆซึ่งก็มีทางศรัทธาญาติโยมที่มีกุศลศรัทธามาบริการโรงทานให้บรรดาสายทานศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญทอดกฐินสามัคคีในวันนี้ได้รับประทานอาหารกันเทใส่ถุงเลย มีโรงทานทั้งหมด เปิดปากถุงเลย115 โรงทานด้วยกันซึ่งอาตมาก็จะได้ประกาศรายชื่อรายนามของคณะญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพโรงทานให้ได้ยินได้ฟังกันเพื่อความชื่นชมสมนัตแก่จิตใจของคณะเจ้าภาพเพื่อจะได้ศรัทธาญาติโยมได้อนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคณะเจ้าภาพโรงทานที่มีกุศลศรัทธาเป็นเจ้าภาพโรงทานที่ 80 เป็นของบจก.อิติเมตตา property management เมนูก็เป็นขนมจีนน้ำยาป่าโรงทานที่ในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็ขออนุโมทนากับคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงคุณระพีพัฒน์ซึ่งประกอบไปด้วยคุณพ่อจายแสนเครือพร้อมด้วยครอบครัวแสนเครือลูกหลานญาติพี่น้องญาติธรรมทุกท่านได้ร่วมทำบุญถวายพระกฐินตั้งต้นกฐินได้ยอดจำนวน 11,590 บาทก็ขออนุโมทนาอำนวยอวยพรคุณพ่อจายแสนเครือพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องญาติธรรมทุกคนก็ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขกายมีความสุขใจให้มีสติมีสมาธิมีปัญญาตั้งมั่นในความไม่ประมาทมีความทั้งเฉลียวมีความช่างฉลาดตั้งมั่นในคุณงามความดีในฐานะกุศลศีลและกุศลภาวนามยกุศลแม้นว่าคิดสิ่งหนึ่งหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยคุณธรรมก็ขอให้ความคิดความมุ่งมั่นความปรารถนาที่เลิศล้ำนั้นจงพลันสำเร็จจงเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธรรมสารสมบัตินิพพานสมบัติทุกที่ปราตีสพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปัจจายโนจตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังอันนี้พ่อใจ
นี่พอใจเนาะแสนคือเอาไปให้หลานบริวาร โรงทานที่โรงทานที่ 81เป็นของคุณโยมวริศนันท์พงษ์ประสิทธิ์ แม่ชีว่าจะวัด คุณ เมื โย อง ม บาง ระพีพัฒน์พัทรเปี่ยมเจริญคุณโยมนภัสสรธัญกิจพร้อมคณะนี่ก็เป็นขนมไข่นกกระทากล้วยทอดมันทอดโรงทานที่ 82เป็นของคุณโยมโสนิดาปูดีคุณจิรนันท์อุ่นเอ้ยเมนูก็เป็นขนมโดนัท โรงทานที่ 83เป็นของคุณโยมวุฒิชัยวาสนามาก ในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าคณาจารย์ ข้าวเหนี ก็ ยว ขออนุ หมูปิ้ง โมทนากับคณะ โร แม่ งทาน ชี ที่ วชิระยานี 84เป็นของคุณดรันพรวาสนามาก พร้อมด้วยคณะญาติโยมทั้งหลายทั้งปวง เป็น ได้มีกุศลจิตศรัทธาได้น้อม หมูทอดกระเทียม นำมาจำนวนจตุปัจ โรง จั ทาย นที่ 85 เป็นบริวารกฐินจำนวน แม่ชีบัวพิน 10,000 บาท พิเคราะห์พร้อมคณะ หนึ่งกองที่16 เมนูเป็นขนมกาเฟ สำนัก โอวันตินนม วิ ส ปัส ด สนาสัญญโตนะก็ขออำนวยอวยพรคุณแม่อภัยหน่อประเสริฐนะเชียงใหม่ก็ขออนุโมทนาในมหากุศลจิตศรัทธาของทางหุ้นส่วนจำกัดมือหนึ่งมอเตอร์นะได้จำนวนถวายจตุปัจจัย1 กองกว่า 12,000 บาทของแม่ชีน้ำค้าง ขออนุโมทนาในมหากุศลจิตศรัทธาของคุณโยมไพรินทร์เสียงกล้องได้ทำบุญเป็นเจ้าภาพกฐินอีก1 กอง 10,000 บาท แล้วก็ขออนุโมท โรง นา ทาน คุ ที่ ณพงธรคุณระวิวัน 86 เสียงกล้องได้ทำบุญ เป็นขอ เป็ ง นเจ้าภา บ พ ม กฐิน จ อีก MK 1 กอง ริตเตอร์รอง นะ กรุ๊ป ก็ขออำนวยอวยพรอนุ เม โม นู ท ก็ นา เป็น กับ ซา ค ลา ณะ เปา แม่ชีโย 1,000 คี โล ทั้ ก งหลายทั้งปวงให้มีความสุขกายมีความสุขใจมีสติ โรง มี ทาน สมา ที่ ธิ 87 เป็นของคุณกัญจ ตั้ง นา มั่นในความเฉลี อุ ย ด ว ม และ ธ ฉ นสา ลาร ด ส ตั้ง กุ มั่ ล นในความไม่ประมาทในการดำ เม เนิน นู ชี ก็ วิต เป็นข้าว คิดสิ่ง ห ห ม นึ่ ก งว่า ไก่ สิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยคุณธรรมก็ขอ โรงทาน คิด ที่ ความมุ่งมั่นความปรารถนา 88 นั้ เป็น นของคุณ จง โย เป็น ม สำเร็จ ส ทุ รั ก ญ ที่ ยู ปานาติการสปีติโยวิ คุณ วั โย จ ม ตุ ส สัพ รัญ พะ ยู โล สุ โค ขะ วินาศตุมาเต เม ภวั นู ตวัน ก็ ต เป็น รายโย ขน สุ ม ขี เม็ด ที โดนั คา ท ยุโกภวะอภิวาทนาสี โรงทานที่ วิสนิจังวุ 89 ธา เป็น ปัจ ของ จาย คุณ โน โยม จั ส ต ม โร พร ธรรมวัฒนติ คัชสา อา ส ยุวันโนสุขังพระ คุณโยมการรวีสายมูล เมนูก็เป็นขนม โรงทานที่ 90 เป็นของคณะศรัทธาบ้านร่ำเปิง เมนูเป็นก๋วยเตี๋ยว โรงทานที่ 91 เป็นของแม่หลวงวิริยาชัยมาศ เมนูเป็นข้าวเงี้ยว โรงทานที่ 92 เป็นของคุณจรัญทองดีเลิศ เมนูเป็นน้ำดื่ม โรงทานที่ 93 เป็นของคุณโยมนิธิวันชื่นพักดี เมนูเป็นขนมจีนซาลาเปา โรงทานที่ 94 เป็นของคุณโยมฤทธิเดชคุณประภาพรคุณนัทรดาวงเจริญ เมนูเป็นลูกชิ้นนึ่ง โรงทานที่ 95 เป็นของคุณโยมอุรวีพี่จอมบุตร ขนมไทย โรงทานที่ 97 เป็นของพลตรีอภินันท์ ในนามผู้ปฏิบัติธรรม ดร ในนาม ชนา ท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็ขออนุโมทนากับคุณยนต์หวัง ชดาพร ชี ชนะ ยัง พร ใช่ไหมหวัง เจ่ม ชียัง เจ้งและคณะ หวังจินพร้อมครอบครัว เม ได้ นู มา เป็น ร่วม ข้าว ป็น เงี้ยว จ้ภพ ผลไม้ ถวายพระกฐินในวันนี้ก็ขอ โรงทาน อวยพ ที่ คุณหวังชียันหวัง 98 จินพร้อมด้วยครอบครัวให้มีความสุขกายมีความสุขใจเจริญไปด้วยอายุวันนสุขภาละปฏิภาณธรรมสันสมบัตินิพพานสมบัติทุกที่ปาลตี ปิ ส ก พี อัพ ติโยวิวัชตุสัพพะโล สี โควินาศ ขาว ตุมาเตภวตวันตรายโย หมาย สุ เล ขี ข ที ทะเบียน กายุโกภ ค วะ อ พิ ไข่ วาทนา ทอ สี ทง ริสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตโร 914 ธรรมวั เชียง ฏั ใหม่ นติอายุวันโน คุณโยมที่เป็นเจ้าของรถ สุขัง โตโยต้าสีขาว หมายเลขทะเบียนคอไข่ทอทง 914
4 เชียงใหม่ บางสีจันทร์ ขอเจริญพรคุณโยมช่วยไปขยับรถของคุณโยมหน่อย เพราะว่าตรงนั้นกี่การจราจรเล็กน้อยโยมนั่นก็ขอใช้เสียงประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าของรถโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนขอไข่ทอทง914 เชียงใหม่โยมช่วยย้ายรถด้วย โรงทานที่ 98 เป็นของพระมหาสมนึกภูมิโลและญาติธรรมนี่เป็นข้าวเหนียวไก่ทอด โรงทานที่ 99 เป็นของ ในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจุคุณอา โครง จาร การ ย์ก็ ส ขอ มา อนุโม ชีพ ทนา และเพื่อน กับคุณโยมนัทชุ เมนู ดา เนี่ยเป็นเบเกอรี่ ดีดกพัดพร้อมเด็กครอบครัว โรงทานที่ ได้ทำบุญ 100 บาท ๆ เป็นของโรงเรียนบ้านโป่งน้อย ชิตา เมนู ดีดก เป็น พัดพร้อมด้วย น้ำแข็ง คณะยอด เกล็ด โย หิ ม มะ ได้ถวายจำนวน น้ำสมุนไพร กฐิน1 กอง 10,000 บาท ก็ขออนุโมทนาอำนวยอวยพรให้เจ้าภาพดังที่กล่าวเบื้องต้นให้มีสติมีสมาธิ โรงทานที่ มีปัญญา 101 ก็ขอให้มีความสุขทั้งกายมีความสุขทั้งใจ เป็น มีความ ของ สุข แม่ เจ ชี ริญในธุ นิ ร พา กิจหน้า โต ที่ ทัพ การงาน และลูกหลาน จงเจริญไปด้วยอายุวันนะ คุณ สุข พฤกษา ภาละปฏิภาณธรรมสัส สาย สม วิ บั วั ติ ฒน์ นิพพานสมบัติทุกที่พ เม ลา นูเป็นข้าวเงี้ยว โยวิวัชนตุสภะโรโค โรงทานที่ 102 คุณรุ่งนรินทร์ ทีคายุโกภ คุ วา ณเน ภิ ตร วาก มล ธนสี ปัญ ริ ญา สานิ มูล จังวุฒาปัจจายโนจตโร เมนู ธรรม เป็ วัน ฒัน ขนม ติ ฉัน อายุวันโนสุขัง โรงทานที่ ลัง 103 เป็นของบริษัท LCG สยามซีเมนต์กรุ๊ปเมนูเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านริมเราโงเราโห โรงทานที่ 104 เป็นของคุณโยมแดง คุณโยมอนงแม่นาง คุณอริรัตน์เด็กหญิงพิมสุดานันตา เมนูนี่เป็นขนมจีนน้ำดื่ม โรงทานที่ 105 เป็นของลุงเรินวงเล็บช่างไม้และครอบครัว เมนูเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำโรงทานที่ 106 เป็นของครอบครัวนะพิมพ์ เมนูเป็นขนมไทยขนมบ้าบิน ขนมเบื้องมันทิพย์โรงทานที่ 107 เป็นของคุณหลงคุณจามเปา เมนูเป็นขนมเส้น 108 เก้าอี้นั่งเก้าอี้ได้นั่ง เป็น เก้าอี้ โรง ได้ ทานของร้าน นั่ง กัญ พื้นไม่ ญา สะดวก ลวด เอา ไทย เก้าอี้นั่งได้นะ เมนูเป็นข้าวเหนียวหมูทอดเฉาก๊วยนมสด โรงทานที่ 109 เป็นของคุณเย็นคำใส เมนูเนี่ยเป็นขนมเปียกปูน โรงทานที่ 110 เป็นของคุณโยมกรนัท ก็นั่งทางโน้นนะนั่งาอี้ แก้ว ได้ เทพ คุณโยมสรัญญรัตน์ เยอะ กุลบุตรคุณโยมนัทพร ประเสริฐโยธิน เมนูก็เป็นน้ำผลไม้ โรงทานที่ 111 เป็นคณะของ ก็ขออนุ LCG โมท โดย นา คุณธิ กับค ดา ณะเจ้าภาพ จัน พ ดา ร้อมด้วย พัน ญาติโย ธ์ มทั้งหลายทั้งปวงซึ่ง เม ประ นู กอบไป เป็น ด้ ลู วย กชิ้น ก ท อง อด กระ ขนม 78 คุณแม่ โร จั ง น ทาน สม ที่ 112 เป็นของ เอื้อง คุณพ่อ ไพโรจน์นะพร้อม คุณ ด้วยบุต ปาร ง หลานทุกคนได้ อง จำนวน คือ ถวายจตุปัจจัย เม จำนวน นูเป็นน้ำดื่มน้ำส้มข 1,400 น บาท ม นะ โรงทานที่ ก็ขออนุโมทนาอำนวยพร 113 เป็นของวัฒราทิพย์ชั ใน ย นา ป ม ระ ข ดิ อ ษ ง ฐ์ นางสาวนาตยาเอื้อง เมนู ไพโร เป็น จน์ ข้าวต้มมัด แล้วก็ขออนุโมทนากับคุณโย โรง ม ทานที่ นายแพทย์มานพ เป็นของคุณ แพทย์หญิงอุดม ธนา พ ค ร ธรรม ปราณ ท มน มา ตรี ลา พร้อมด้วย เมนูเป็นซาลาเปา นายแพทย์ ไข่ สุ ตุ๋น ภวิทย์ปราณมนตรี โรง พร้อม ทาน ด้วย ที่ ครอบครัวได้ร่วมทำบุญ 115 เป็นเจ้าภาพ โรงทาน กฐิ สุ น ด อีก ท้าย 1 กองจำนวน 10,000 บาทนะ เป็น ท่านเจ้าคุณอาจารย์ ของพัน ก็ ตำร ข ว อ จ อ โท นุโมทนา ธนา เจ้า นุวั ภา ฒ พ น์ ทั้งพวง สิทธิ พร้อม ชั ด้วย ย ครอบครัวญาติมิตร
เม ขอควา นู มตั้งมั่น เป็น ในการ ข้า เจ ว ริญ เหนี ส ยว ติส ไก่ มา ทอ ธิ ด และภาวนา 200 มี ชุด สัมมาปฏิบัติมีความไม่ประมาท อัน ใน นี้ก็ การ เป็น ดำเนินชีวิต รายชื่อรายนาม ธุร ของ กิจ เจ้า ธุ ภาร พ กิจ โรง ธุร ทา การอั น นใดก็ตามก็ขอมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโคนัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจตโรธรรมวัฏติอายุวันโนสุขังพระลังคุณยายจันสมอีกคนหนึ่งลูกชายจำลูกชายได้ป่ะตอนนั้นที่มาที่สอบไปรถติดไม่ผ่านใช่พระคุณเจ้าเราตอนนี้ก็ได้เวลาชั้นเพลนะครับ ก็นิมนต์ฉันพัฒหารเพลตามอัธยาศัยตอนนี้ก็เวลา 10 นาฬิกา 30 กว่านาทีแล้วก็มาได้ก็บุญละเนาะ นิมนต์พระคุณเจ้าได้ฉันพัฒหารเพลกัน ส่วนสถานญาติโยมรับประทานอาหารก็ตามอัธยาศัยญาติโยมมีโรงทานบริการ115 โรงทานด้วยกัน ก็เลือกรับประทานอาหาร ก็ขออนุโมทนา อัธยาศัย กับ ตาม คณะสัตยาติโย ความ ทั้ง พอ ปวง ใจ มีโยม มีเมนูหลากหลาย หงส์ศิลา ที่ ท ส อง ถานญาติ พร้อ โย ม ม ด้วย จะ คุณ เลือ โย ก ม รับประทานอาหารกัน กา มี ร ทั้งอาหารขาวหวาน สายสิริสุขพร้อม ที่ ด้วยครอ จะ บค รับ รัว ประทานอาหารกันนั่นก็อนุโมทนา 189/8 หมู่ กับ หมู่บ้า ทาน งคณะเจ้าภาพโรง วิล ทา ล่า นทุกคนทุกท่าน จิโอ ที่ได้มีกุศลศรัทธา 5ตำบลสันนาเมงอำเภอสันทราย รับ จังหวัด เป็น เชียง เจ้า ใหม่ ภาพ ด้วย โรง จำนวน ทาน 1,000 บาท บริการอาหาร ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมกรพัฒน์ศรีป้อถา ส่วนญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพ ในคราวครั้งนี้ เจ้าภาพก ขอ ฐิน อำนวย นิย อวย ม พรใน แต่ ทุก ละ ท่าน กอง จง แต่ มี ละ ส สาย สนธิปัญญามีความ ญาติ ไม่ โยม ประ ยังไม่ มา ได้ ท ลง ขอ ทะ มี เบียน ความ ก็ สุข ขอใช้เสีย กาง ย ประ มี ชา ความ สัม สุข พัน ใจ ธ์ จงเจริญไปด้วยจตุรพิษ ให้ และ ญาติ พ โย ร มที่ ชัย เป็น มิต เจ้าร ภาพ ยุ กฐินแต่ละก วัน อง นา แต่ละ สุขา สา ภาล ย ปฏิภาณธรรมสารสมบัตินิพพานสมบัติทุกทิพลตีสปิติโยวิวัชชันตุสปะโร มา โค ลงทะเบียน วินาสโตมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโก เพื่อ ภวะพิวาทนาสีวิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง ในจุดที่ลงทะเบียน ก็จะอยู่ที่สลาบาทข้างวิหารหลวงพ่อตะโปหรือวิหารลายคำโยมขึ้นบันไดหน้าวิหารมาก็เดินมาทางขวามือ ก็จะเจอโต๊ะเจ้าหน้าที่ที่จะรับลงทะเบียนญาติโยมก็มาลงทะเบียนรับผ้าไตรจากเจ้าหน้าที่สำหรับกำหนดเวลาการทำบุญทอดกฐินสามัคคี เวลา 13 นาฬิกาก็ ขออนุโมทนากับครอบครัวนันทพลทรัพย์นันทภูลทรัพย์ 14 นาฬิกาน ำโดย ก็ คุ จะ ณ เป็น แม่ เวลาข สุ องการ วรรณ ทำบุญทอดกฐินสา สุ มัคคี จันทวันธนา สุวัฒนานะนันทภูลทรัพย์พร้อมด้วยครอบครัวนะและคุณโยมเชอรินนะบ้านภูลทรัพย์ได้ร่วมทำบุญกฐินอีกจำนวน1 กอง 10,000 บาท ก็ขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยครอบครัวและญาติธรรมทั้งหลายลูกหลาน ขอท่านทั้งหลายจงมีสติมีสมาธิมีปัญญาตั้งมั่นในความไม่ประมาทก็ขอมีความทั้งเฉลียวฉลาดจงมีความสุขความเจริญ ทั้งโลกียสมบัติทั้งโลกุตรสมบัติเป็นในลักษณ์ของตนเองเป็นในลักษณ์ของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ขอแคล้วคลาดจากปัทวะอันตรายทั้งปวงเจริญไปด้วยอายุวนะสุขาภละปฏิภาณธรรมสารสมบัตินิพพานสมบัติทุกทิพลติการสพีติโยวิวัชชันตุสปะโรโควินาสโตมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะพิวาธนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
ถ้าก้อนนะฝั่งนี้นะครับอาจารย์ เอวังโหตุเลเลอาจจะในวันนี้สรีสุภามหามังคละคาถาอันประเสริฐในโอกาสที่ครอบครัวปิยวัฒน์ปิยพัฒน์และครอบครัวหอมฟุ้งเป็นเจ้าภาพถวายกฐินทานจำนวน1 กองพร้อมขอเป็นพลังบุญเกื้อกูลให้ของงามไพบุญในโลกิยทรัพย์โลกุตรทรัพย์มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติประภัยภาคหน้านั้นจุนจะมีแต่งแต่ดีๆขอพลังบุญนี้จงได้เผื่อแผ่ไปถึงยังครอบครัวปิยพัฒน์และครอบครัวหอมฟุ้งทุกคู่ทุกคนตลอดถึงอะไรว่ารักบุเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรท่านได้ประทานอนุโมทนาในบุญกุศลในตัวประการนั้นจึงจงมีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังประชาสัมพันธ์ถึงเจ้าของรถคุณโยมยังไงก็ขอความเห็นใจช่วยย้ายรถของคุณโยมด้วยเด้อเพราะว่าจุดนั้นรถของโยมจอดขวางการจราจรอยู่เป็นรถปิกอัพโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนขอไข่ทอทง914เชียงใหม่ขอความเห็นใจจากคุณโยมเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนขอไข่ทอทง914เชียงใหม่โยมช่วยย้ายรถด้วยโยมเพราะว่าจุดนั้นก็คือรถข้างในจะออกก็ออกไม่ได้แล้วก็เป็นรถที่เป็นรถของผู้พิการด้วยโยมขอความเห็นใจของคุณโยมด้วยช่วยย้ายรถด้วยปิกอัพสีขาวโตโยต้าขอไข่ทอทง914เชียงใหม่ฮับปอนเนอเอวังโหตุเนลีอาจารย์ในวันนี้สลีสุภมหามังคละคาถาอันประเสริฐในโอกาสในนามของครอบครัวของพระวงศ์ไม่เห็นเจนิตะพร้อมด้วยพี่น้องญาติมิตรในตระกูลจินัตจิรวงศ์และทุกผู้ทุกคนที่ได้น้อมนำมาซึ่งปัจจัยทานมาร่วมกฐินทานของวัดอำเภอตะโบธารามในปีพุทธศักราช2566นี้ขอเป็นบุญอานิสงส์แผ่ไปถึงยังบรรพบุรุษพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายผู้อุ้ยแม่มอนทุกผู้ทุกคนเมื่อได้ประทานโมทนาตลอดถึง7 เจนเป็น9ก็เจนเป็นแดนแสนเจนกกุลเป็นขนาดก็ขอได้อนุโมทนาในบุญกุศลในตัวประการนั้นจึงจะมีแต่งแต่ดีๆแต่เจ้าพระบุญบารมีขอเป็นพลังบุญให้ญาติกาวงศาพี่น้องเฮาทุกคนลูกเต้าหลานเด่นหลนทั้งได้มีความสุขความเจริญไม่มีสิ่งพร้อมได้ศีลสมาธิปัญญาอายุวันนะสุขภาละจงทั่วประการนั้นจึงจะมีแต่งแต่ดีๆสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีฆายโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังเดี๋ยวอ้าวตะวันบ้านเฮาได้ตัวไหนกระถินบ้านหม้อได้ตัวไหนมาเนี่ยตะวันนะ
กำไรชีวิตแจกกำไรชีวิตท่านอาสาทาเขากะนิดเกณฑ์ด้วยกันเนอะเกณฑ์ด้วยกันสาธุขออนุโมทนากับคณะศรัทธาหมู่บ้านหมู่ห้าหมู่บ้านลำเปิงตลอดถึงพ่อกำนันแม่หลวงและศรัทธาเฮาทุกท่านทุกคนเด้อเป็นตัวแทนศรัทธาบ้านลำเปิงมาถวายกฐินร่วมกันในวันนี้โดยคณะของคุณหมอหลวงเข้าแพทย์หญิงณฐามณีสิริภคพันธ์คุณโยมกฤษดาพัฒน์การุณและบริษัทSCG สยามซีเมนต์กรุ๊ปและผลิตภัณฑ์การก่อสร้างเป็นประธานหลักเรามีประธานสายส่งเสริมมากกว่า200กว่าสายนะที่เราได้มาอาศัยเนื้อนาบุญของวัดเฮาเนาะของพวกเราทั้งหลายได้มีจิตใจอันศรัทธาปลื้มปิติในบุญกุศลของเขาทั้งนั้นทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเนาะขอเป็นบุญเป็นเหตุให้เรานั้นได้มีความสุขความเจริญมีโอกาสเข้าสู่การพระศาสนาประพฤติปฏิบัติกรรมฐานภาวนาตามแนวทางของครูบาอาจารย์เพื่อนได้วางไว้ว่าเรื่องเฮาได้เป็นมรดกธรรมไว้ในบ้านลำเปิงเฮาในตำบลสุเทพเฮานี่นะในอำเภอเป็นจังหวัดนี้ขอให้ทุกคนได้ปอนเนอทับปอนนะเอวังโหตุสัมปจิตตายะถาวาลิวหาปุราปาริโปเรนติเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถาโตลิลิอาจในวันนี้สลิสุภมหามังคละคาถาอันประเสริฐในโอกาสวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่19 เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2566ตรงกับวันขึ้น7 ค่ำเดือนยี่วันนี้คณะทั้งหลายมีพ่อกำนันแม่หลวงผู้ช่วยตลอดถึงเจ้าหน้าที่ทุกส่วนของในตำบลสุเทพในหมู่บ้านลำเปิงเหล่านี้ก็ได้น้อมน้อมมายังปัจจัยทายธรรมได้สละปัจจัยตัวของตนแล้วมาทำบุญในพุทธศาสนาในของแก้วอารามแห่งวัดตะปดอารามลำเปิงเฮาแห่งนี้ขอเป็นพลังบุญบารมีขออำนาจของคุณพระเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์คุณพระคุ้มครองรักษาศรัทธาส่วนใหญ่ได้รับการหลานจะเป็นนกของความสุขความเจริญมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติไปภายภาคหน้าจะได้การนั้นจงจะมีตั้งแต่เลยลีขอแผ่บุญบารมีนี้ไปหลอดไปยังเทพเทวดารักษาบ้านเรือนเคหสถานจนกระทั่งได้มีได้อนุโมทนาตลอดถึงกาพงศาจมิตรเป็นนกอันดับได้เจนเป็น9ก็เจนเป็นแดนแสนเจนขกุลเป็นขนาดของมีโอกาสประตานนาในตัวนี้จะมีดีปัจจุตุสัพพะโลโคเวนัสตุมาเตภววันตรโยสุขีทิคายโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตโมสุขังพระลังห้ามกำไรชีวิตก่อนเนาะถ้า
มันจะเป็นลมก็มียาหอมเนอะ คนนักนะแม่ กินข้าวเด้อกินข้าวลงทานนะกินข้าวลงทานเด้ออ้าวตอนนี้เอาตอนนี้เอาด้านหนึ่งอ้าวค่อยจะเย็นจะเย็นสาธุโยมเป้คนบ้านไก่ โอ้สดาเขาแต่งตัวงามเลยได้ สดาบ้านเขาแต่งตัวงามนี่เห็นได้ปีนี้ได้กำไรชีวิตนะได้กำไรชีวิตยืนได้ถ้านั่งมาไหวเดินบอกยืนเอานะยืนเอายืนเอาประวังอันนั้นล่ะแบ่งไปเลยเดี๋ยวจะหาบดเดี๋ยวจะบดมาตะเกียที่วัดนี้มาได้ตะบาแล้วนะปอนนะเอวังโหตุลิเลอาจารย์ในวันนี้สลิสุภมหามังคละพาธาอันประเสริฐในโอกาสปีพระโคบริกาสิทธิโสสิทธิโชตพร้อมในคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมในสำนักปฏิบัติธรรมพรหมมังคลารามอันเป็นอนุสรณ์ในพระเดชพระคุณหลวงปู่ในอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนขอได้น้อมน้อมมายังพระไตรและบริขารไม่มาร่วมประทานอนุโมทนาในกฐินทานของวัดน้ำเปิงตะโพธารามแห่งนี้ขอบุญนี้จงเป็นปารามีแห่งท่านพระโคบริกาสิทธิโสสิทธิโชตพร้อมด้วยคณะสัทธาอุปสมบทขาพระอุปถัมภ์น้อยใหญ่ข้างในมีความสุขกายสุขจิตมีความสุขความเจริญในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขอให้เป็นพลังบุญเกื้อกูลอุปถัมภ์ให้งอกงามเพ็ญบุญในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียงเจริญการนั้นนักนั้นจงจะมีตั้งแต่ลิลีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีติฆายโกภาวะอภิวาทนาสิริสนิจังพุทธาปัจจยิโนตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังดูขออนุญาตใช้เสียงนิดหนึ่งนะครับรถโตโยต้าทะเบียนขอไข่ทอทง914รบกวนไปที่รถของท่านด้วยนะครับเพราะว่าจะมีรถคนพิการออกครับตอนนี้ไม่สามารถออกได้ครับรบกวนรถโตโยต้าทะเบียนขอไข่ทอทง914เชียงใหม่ครับ
แล้วไปเรียนอังกฤษนะเจ้าค่ะ อ๋อ น้องปิ้น น้องชายนะ ค่ะ สาธุ ไปเรียน คุณแม่มาบอก มาแลนด์เจ้าค่ะ อ๋อคนแต้น่าเป็นตัวแต้ละ เป็นตัวแต้แล้วมาเป็นตัวแต้มาขออนุโมทนากับคุณเป่าคุณแม่ในนามของคุณโยมสมชายลิขิตกำจรและคณะตลอดถึงคณะโยมพิพวรรณอดินแก้วและคุณโยมนาวาอากาศเอกชุติการอินทวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวได้ถวายทานในโอกาสรวมกฐินทานของวัดลำเปิงตะโพธารามเราแห่งนี้ก็เป็นบุญบารมีให้ทุกท่านได้ถึงพร้อมโดยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเมื่อถึงพร้อมในโลกิยทรัพย์โลตรทรัพย์ของได้เป็นที่รักของเรามนุษย์ทวยเทพทั้งหลายมีความสุขกายสุขจิตตลอดทุกภพทุกชาติจนกว่าจะถึงมรรคผลนิพพานเป็นที่สุดนั่นจึงจะมีแจ้งแต่ดีๆยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังทิปะเมวะสมิจฉตุสพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยเววัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังบุญรักษานะกำไรชีวิต อยู่จนถึงบ่ายเนาะอยู่จนถึงบ่ายแล้วกันถวายขออนุญาตนะครับประกาศถึงเจ้าของรถนะครับเก๋ง Honda งองูรอเรือ 7701 นะครับเชียงใหม่ขอความอนุเคราะห์เมตตาของท่านมาช่วยย้ายรถท่านด้วยนะครับเนื่องโดยรถด้านในจะออกไม่สามารถออกได้วะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปะจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโคและรถนะครับหมายเลขทะเบียนขอไข่ทอง914เชียงใหม่วัฒนสิริสนิจังที่จอดอยู่นะครับขอความเมตตาท่านมาช่วยยัดรถอายุวันโนสุขังพระลังบุญรักษาดุนั่นได้กำไรชีวิตมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะทุกคนนะท่านใดที่เป็นเจ้าของรถดังกล่าวนะครับก็ขอความเมตตาอนุเคราะห์ของท่านเสียสละเวลาสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้รถคันอื่นได้ออกไปทำธุระได้ของครอบครัวแก้วกิติยานุกูลคุณพ่อพีระคุณแม่กรฉัตรลูกหลานของคุณพ่อพีระคุณแม่กรฉัตรแก้วกิติยานุกูลมีคุณแพรคุณชโยคุณพัชระแก้วกิติยานุกูลพร้อมด้วยลูกหลานทุกคนญาติมิตรทุกคนนะทุกที่ได้มาถวายกฐินทานเป็นคณะมหาคณะหมู่ใหญ่ในโอกาสบำเพ็ญมหากุศลกฐินทานของวัดน้ำเปิงตะโพธารามขอเป็นพลังบุญอุทิศไปถึงคุณพ่อพีระคุณแม่กรฉัตรแก้วกิติยานุกูลพร้อมด้วยบรรพชนบรรพบุรุษปู่ย่าตายายมิตรสหายพี่น้องขอแผ่บุญกุศลอุทิศไปถึงเทพเทวาอารักษ์ที่ดูแลโรงงานบ้านเรือนเคหสถานและสรรพสัตว์ทั้งหลายให้หน่วยได้มีส่วนอนุโมทนานิยมได้เป็นเจ้าภาพในนามของตนในนามของบริษัททุกคนขอเป็นพลังบุญให้ลูกทุกคนนะลูกหลานทุกคนได้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละให้ได้โลกิยทรัพย์โลกุตตรทรัพย์ขอให้ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติและขอมีความสุขความเจริญก้าวหน้าด้วยสติปัญญาบารมีธรรมของตนยิ่งขึ้นไปจนทุกประการ
ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถาสพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสสตุมะเตภววันตรายโยสุขีติคายโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุมาเอากำไรชีวิตไปก่อนน้อยตัวน้อยอันนี้ไม่ละเพิ่งเข้ามาถึงแล้วเนี่ยมันเข้ามาเกี่ได้ยังหรอกนะลงทานนะหมดแล้วยังสพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสสตุมะเตภววันตรายโยสุขีติคายโกภวะอาภิวาทนาสิริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังบนรักษานะกรุงเทพนะโอ้ก็มาเอเซมาทุกปีนี่บางฮับปอนเนอเอวังโหตุเดเลอาจารย์ในวันนี้สลีสุภมหามังคละกถาอันประเสริฐในโอกาสที่พนะศรัทธาอบาสกอบาสิกาทั้งหลายได้มีกุศลศรัทธาน้อมมาถึงปัจจัยทายธรรมพระไตรจีวรมาร่วมในกฐินทานในของวัดลำเปิงตะโพธารามแห่งนี้ขอเป็นบุญบารมีเมื่อทุกคนได้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละในพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโลกพ้นภัยข้อปีเดียวกันยามจงระงับดับหายให้มีความสุขกายสุจิตให้มีความสุขความเจริญในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติขอได้แผ่บุญกุศลไปถึงยังปิตามารดาปู่ย่าตายายมิตรสหายพี่น้องเทพเทวาอารักษ์ปกเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในายเวรเมื่อได้มีส่วนปัจจานโมทนาในบุญกุศลบารมีคุณงามความดีนี้ทุกประการนั้นถึงจะมีตั้งแต่ดีสพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสสตุมะเตภววันตรายโยสุขีติคายโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังมุนรักษาเด้อเดี๋ยวของฝากก่อนของฝากอ้าวสาธุนะครับขณะนี้เวลา 11:06 นาทีก็นิมนต์พระคุณเจ้านะครับฉันพระทหารเพลนะครับ
และในเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเราจะได้ประกอบพิธีทางศาสนาอีกครั้งหนึ่งในการทอดผ้ากฐินนะครับก็ขอให้พระคุณเจ้าและคณะศรัทธาทุกท่านรวมตัวกันที่ณศาลาชวนภาวนาให้พร้อมเพรียงกันสาธุมาถวายร่วมกันเนาะได้กันได้กันได้กันได้ได้กันเอวังโหตุเดเลอาจารย์ในวันนี้สลีสุภมหามังคละคาถาอันประเสริฐในโอกาสที่คณะมูลศรัทธาอุบาสกอุบาสิกามีกุศลศรัทธาเจตนามารวมปตานโมทนาในทานในการทอดผ้ากฐินสามัคคีมหากุศลของวัดลำเพิงตะโพธารามนี้ก็ได้น้อมน้อมมายังทายธรรมโพชปัจจัยนั้นแหละมาน้อมมาถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอเป็นบุญนำพาทุกท่านได้ถึงพร้อมด้วยความเจริญแห่งโลกิยทรัพย์โลโทรทรัพย์ขอหนึ่งพร้อมได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติไปภายภาคหน้านั้นจึงจะมีตั้งแต่ดีๆขอบุญปารามีนี้อุทิศไปถึงยังปิตามารดาปุญญาตายายมิตรสหายพี่น้องเทพเทวาเกิดไม่ทำในเวรเพื่อได้ปตานโมทนาในบุญกุศลนี้ทุกประการนั้นจึงจะมีตั้งแต่ดีสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภววันตะละอิทายโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายิโนจัตตะโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอ้าวมาแล้วพบธรรมค่ะอันยังลูกฮะมาโยถึงบ่ายกันฮะไม่มีจะมอบโล่ข้างหน้าฮะใบ2ก็จะพวกเราควรจะเซตกับใบ3มันเลยรับมอบโล่นะฮับปอนเนอร์อันนี้อย่างนี้ถวายแล้ว10,000 20,00020,000 2 กองนะนี่เจอแล้วนะดีนี่เจอแล้วคณะสายทานนะครับที่หลั่งไหลเข้ามาอยู่นะครับท่านใดอยากจะน้อมนำถวายปัจจุปัจจัยแล้วก็พระไตรที่กับหลวงพ่อนะครับตอนนี้เชิญที่วิหารนะครับขณะนี้ก็เวลา 11:10 นาทีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านจะได้ไปรับประทานฉันเพลนะครับเอวังโหตุเดเลอาจารย์ในวันนี้สลีสุภมหามังคละคาถาอันประเสริฐในโอกาสวันนี้เป็นวันอันประเสริฐโดยคณะมูลสมณศรัทธามูลศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาก็มีกุศลศรัทธาน้อมนำมาซึ่งปัจจัยชัยทานที่ตนเองหามาได้ชอบประกอบด้วยสมาธิปฏิบัติได้น้อมนำมายังปัจจัยทายธรรมมาร่วมทอดผ้ากฐินสามัคคีมหากุศลของวัดลำเพิงตะโพธารามแห่งนี้ขอบุญปารามีนิยมได้เป็นอานิสงส์บุญเกื้อกูลของคุณแม่อารีรัตน์เคียงสิริของคุณพ่อวิโรจน์คุณแม่ใหญ่วรฤทัยคุณโยมทัตถิกรตลอดถึงญาติมิตรพี่น้องพันตำรวจเอกสมหมายและคณะตลอดถึงคุณโยมจุฑาและบิคูสิทธิ์นพรัตน์
และญาติมิตรพี่น้องคณิธาบรรจงปรุแล้วก็คุณโยมวิอิสเลศพรพระเกษมสันและน็อตบริษัทน็อตเทิร์นอาจจำกัดตลอดถึงญาติกาบุญสาพี่น้องทุกคู่ทุกคนและกัลยาณเสียงล้ำพร้อมด้วยได้เป็นเจ้าพระกฐิน2 กองจำนวน20,000พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกสมจิตอาจารย์ญาติเพชรดลคำชมพูและญาติและอะไรนะพบธรรมภาคินเนี่ยพร้อมที่จะได้เป็นเจ้าภาพกฐินจำนวน16 กล่องอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพพร้อมได้พวกมาถวายเป็นแฮปปี้เบิร์ธเดย์กันเป็นพลังบุญเกื้อกูลให้ทุกคนได้มีความสุขความเจริญด้วยปัญญาศีลสมาธิอายุวรรณะสุขภละอันใดพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยขอเป็นพลังบุญกุศลอุดหนุนเมื่อได้มาซึ่งโลกิยทรัพย์โลกตรทรัพย์มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติไปภายภาคหน้านั่นจุนจะมีตั้งแต่ดีๆขอบุญปารมีนี้อุทิศไปถึงยังพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลตลอดถึงพระเจ้ายอดเชียงรายบรรณาอัตภาเทวีอดีตเจ้าอาวาสทุกตนทุกองค์พระสงฆ์องค์นี้เมชีโยคีสัทธาสารชนมาสุขมาสิกาทุมูเราที่ได้รวมสร้างทางแปลงซึ่งวัดลำเปิงตะโพธารามนี้ตั้งแต่ปฐมจนถึงปัจจุบันณการนี้ของเขาได้รับความสุขพ้นจากทุกข์ในโภชนะด้วยอำนาจแห่งการอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ขอให้เป็นวัฏฏะเป็นภาพมรลองไม่ที่หาสถานมันเลี้ยงประสาทวิมานเป็นของตนจงบังเกิดผลนั้นจุนจะมีและขอเป็นบุญปารมีแก่ท่านเจ้าภาพทุกคนทั้งได้มีความสุขความเจริญในหน้าที่กิจการการงานนั้นเป็นที่รักของเรามนุษย์ที่เทพทั้งหลายให้เรามีโอกาสได้บำเพ็ญทานศีลภาวนาในเจริญในมรรคสัมมาปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์เพื่อพระนิพพานเป็นที่สุดนั้นจุนจะมีสัพพิติโยเบวัชันตุสัพพะโลกโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีติคายโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิพพนังปรมังสุขังสี่กล่องนะอ้าวกับกำไรชีวิตกำไรชีวิตได้เอามาแล้วยังได้เอาน้ำมาแล้วยังอันนี้มานี่ของใครของปานีตอมาตย์ปานีตเผ่าทองจีนเนาะโยมปานีตเผ่าทองจีนเอายกมาไว้นี่ปอดนะว่างตัวลิอาจารย์ในวันนี้สลีสุภมหามังคละคาถาอันประเสริฐในโอกาสที่คณะของคุณโยมสัสิธรญาติฝูงเป็นต้นพร้อมโดยญาติมิตรพี่น้องคนตลอดถึงคณะของคุณโยมสุภากรเสริมกลิ่นและญาติกาวงศาผู้ทุกคนได้น้อมนำมาซึ่งการบำเพ็ญบุญกุศลคุณโยมธิดาจินดาพันธ์และครอบครัวนะแล้วก็โยมนิชาดาหงสาพินันคุณโยมครอบครัวปาลดีและครอบครัวอัศวะโลดปัญญาคุณโยมนิชาภาปุรวัน
แล้วก็คุณโยมกิตติชนพิมพ์สิริชัมมลีและลูกๆที่ได้มอมธรรมปัจจัยทายธรรมมาถวายกันร่วมกฐินสามัคคีมหากุศลของวัดลำเปิงคุณโยมทิติรัตน์พัฒชีวนันท์พัทรชีวนันท์พร้อมด้วยบุตรหลานเป็นต้นขอเป็นพลังบุญกุศลที่เราได้มาทำบุญด้วยศรัทธาของเรานั้นของเป็นพลังบุญกกุลเมื่อเรามีความศรัทธาในพระธรรมในพระวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความสุขความเจริญในสัมมาปฏิบัติความมีเมตตาจิตต่อตนและต่อสังคมต่อคนอื่นมีความสุขความเจริญด้วยหน้าที่การงานเป็นพลังบุญกกุลอุปถัมภ์เนื้ออากาศที่ทางวัดลำเปิงได้รับการอุปถัมภ์การทอดกฐินสามัคคีโดยคุณหมอรองเข้าคนแพทย์หญิงณัฐามณีสดิภาคพันธ์พร้อมด้วย SCG สยามซีเมนต์กรุ๊ปพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาน้อยใหญ่ทุกภาคส่วนทั้งไทยและต่างประเทศทั้งชายทั้งหญิงทั้งสมณะศรัทธามุลศรัทธาขอเป็นบุญนำพาอุปถัมภ์ให้ทุกท่านได้มีความเจริญงอกงามบุญในสัมมาปฏิบัติขอให้ถึงพร้อมในโลกิยทรัพย์โลกุตตรทรัพย์มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติจนบรรลุถึงมรรคผลนิพพานเป็นที่สุดขอนั่นจงจะมีจังแต่ดีๆสัพพิติโยวิวัชชันตุเราถึงคณะของคุณโยมปานิคุณโยมอมาตย์เผ่าทองจีนที่ได้ถวายต้นเงินอันนี้ก็ขอเป็นบุญพลังบุญกกุลให้ทุกท่านได้มีความสุขความเจริญตามเจตนามนุษย์ของตนจงทุกประการนั้นจนจะมีเตียงแต่ดีๆแด่เทินสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสสตุมาเตภววันตรายโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวาทนาสินิสนิจังวุฒาปจายโนจตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังโอ้อิ่มบุญนะได้ทานอะไรหรือยังเนี่ยลงทานทำลงทานได้กันอ้าวรับกำไรชีวิตนะกำไรบุญไม่ได้กำไรบุญเนอะเอาก็ขายดีก็ขายหมดก็โอ้ขายหมดปีหน้ามาใหม่ปีมาหำนักเอาเลยล่ะมกราหำเนาะ23 มกราได้เลยไปลงทะเบียนไว้เลยเนอะมกราปีหน้าได้เนี่ยเอาบุญเนาะเอาให้แม่ให้ยายตัวน้อย4ได้เลย4อ๋อพี่เราเนอะพี่เขาพี่เรานะไม่ใช่พี่เขานะพี่เราเป็นพี่แต่เป็นน้องเป็นพี่น้องเป็นพี่ชื่อน้องมันก็8เลยโอ้2 กอง 20,000 กว่านะมาอานิสงส์จะเอากี่กองนะคนละ1 กองได้ไปลงทะเบียนเนาะจะได้รับผ้าไตร70,000 1320ไม่เป็นไรแล้วปอนนะแตะเอาแตะประเคนสาธุ
ฮับปอนนะเอวังหุตุลิลิอาจารย์ในวันนี้สลิสุภมหามังคละคาถาอันประเสริฐในโอกาสที่คณะของคุณคณะของอุบาสิกาคนโยมน้องพร้อมโดยคณะได้น้อมน้อมมายังซึ่งพยธรรมมาถวายเป็นตานในโอกาสทำบุญทอดผ้ากฐินสามัคคีมหากุศลของวัดตะโพธารามลำเปิงแห่งนี้ขอเป็นบุญปารมีเกื้อกูลเป็นฐานะปารมีเกื้อกูลแด่ทุกท่านที่ได้กระทำบำเพ็ญกุศลกุศลทานส่วนของกฐินทานในปีพุทธศักราช 2566 ขอเป็นบุญพลังอานิสงส์เกื้อกูลของคนทุกคนได้ถึงพร้อมด้วยโลกิยทรัพย์โลกุตตรทรัพย์มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติหิมาก็คืนอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยพยาธิขอได้เป็นที่รักของเรามนุษย์ทวยเทพทั้งหลายมีความสุขกายสุขจิตมีความสุขความเจริญในหน้าที่กิจการการงานตั้งแต่กาลบัดนี้ยามนี้ไปเป็นหน้าทุกภพทุกชาติขอว่าคำจากจนคนแค้นอย่าพึงมีเคยเป็นปาและมีอุปถัมภ์ก็คุณอนุนให้ลูกมีทุกท่านได้มีความสุขความเจริญทายาทชาติตระกูลผู้ร่วมการร่วมงานเป็นคนมีกินมีใจมีศีลมีทรัพย์มีสติปัญญามีสัมมาปฏิบัติที่ดีงามจงบังเกิดนั่นจุนจะมีตั้งแต่ดีๆยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลาเอาไปลงทะเบียนไปเธอนำไปลงทะเบียนทั้งสองต้นไปลงทะเบียนขณะเอากำไรชีวิตไปก่อนกำไรบุญเอากำไรบุญไปใส่กำไรบุญนะมาใหม่อยู่ที่ตัวนกยุงกินใช่ไหมนี่หญิงสุภักสาลินีนะสาธินีรัตนสุดนี่นะยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสัพพลังเอวเมปะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปปะจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาห้องน้ำที่เตรียมย่อมยังสมุทรสาครให้เต็มเปี่ยมด้วยน้ำและจันดีทานากุศลที่คุณโยมมหาคุณโยมปณีเผ่าทองจีนพร้อมด้วยพี่น้องญาติมิตรญาติกาวงศาสาธุชนญาติโยมญาติธรรมได้มาถวายต้นเงินในการทำบุญทอดผ้ากฐินสามัคคีมหากุศลของวัดลำเปิงตะโพธารามแห่งนี้นอกจากนั้นเด็กหญิงสุภักสาธินีรัตนสูตรที่จะได้ซึ่งกำลังศึกษาเราเรียนได้เข้าสอบขอเป็นบุญกุศลกุลขอให้ได้มีสติมีสมาธิมีปัญญาเปิดทางในการสอบของโขนทั้งได้สำเร็จรุ่งเรืองไปได้ดีขอเป็นปารามีเกื้อกูลให้เพิ่มจะเริ่มในปัญญาศีลสมาธิอายุวันนะสุขภาละทั้งได้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยขอปีเดียวบัญญัติจงระงับดับหายให้มีความสุขกายสุขจิตมีความสุขความเจริญในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติในเป็นน้องจงจะมีตั้งแต่ดีๆสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาวจายิโนจตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังมุลสานะ สาธุ
มา ญาติโยมที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารก็เจริญพรเด้อโยมตอนนี้ยังมีโรงทานที่เปิดบริการอยู่หลายโรงทานด้วยกัน กี่ต้น นั่นนี้ก็เวลา 11:27 นาทีแล้วพระคุณเจ้ารูปใดยังไม่ได้ฉันพระทหารก็นิมนต์นะครับ ฉันพระทหารเพลกำหนดการในการทำบุญทอดกฐินสามัคคี อ้าวนี่นะ วันอาทิตย์ที่ 19 เดือนพฤศจิกายน ปี เดี๋ยวนะเจริญพรเอาแหละเลย เดินปลอดภัยปีพุทธศักราช เอวังโห 2566 ตุเดลิอาจารย์ในวันนี้สลี เวลา 11 นาฬิกาถวายพระทหารเพลรับประทานอาหารกลางวัน พุทธศี เวลา 13 นาฬิกา พร้อมพร ประธานสายต่างๆ และคณะศรัทธาสาธุชนพร้อมกันนำมณฑลพิธีสลาชวนาภาวนา ในเทิดธรรม ซึ่งเป็นบนพิธีซึ่งเป็นมณฑลพิธีในการประกอบพิธีถวายผ้ากฐิน คนโยมพิกุลพุทธประสีพร้อม ในเวลา 13 นาฬิกาก็เจ้าหน้าที่ที่ ทุกคนทุกคนใน จะให้สัญญาณระฆัง ก็ให้สัญญาณระฆัง ปีมาขอเป็นบุญนำพา เพื่อจะได้เป็นสัญญาณรู้กันว่าพระคุณเจ้าเราจะได้นุ่งสบงห่มจีวร สำเร็จในนาทีกิจการ ให้เป็นบริมณฑลแล้วก็ไปพร้อมกันที่มณฑลพิธีสลาชวนาภาวนาเมื่อทางคณะพระสงฆ์ทายาทโยมทุกคนทุกท่านพร้อมกันณมณฑลพิธีเวลา 14 นาฬิกาก็จะเป็นพิธีถวายผ้ากฐินต้นก็จะได้เรียนเชิญทางตัวแทนคณะศรัทธาญาติโยมหนึ่งท่านจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยผู้จารย์จะได้นำกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานศีลจากนั้นผู้จารย์ก็จะได้กล่าวคำเวนตาลจากนั้นก็จะเป็นการกล่าวคำถวายผ้ากฐินโดยพร้อมเพรียงกันเสร็จจากที่ศรัทธาญาติโยมกล่าวคำถวายผ้ากฐินประเคนผ้ากฐินประเคนไทยทานเสร็จพระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณจะได้กล่าวคำสมโภชนียคาถาอนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านจะได้มีกุศลศรัทธามาร่วมกันทำบุญสักครู่หนึ่งนะครับขอให้พระเดชคุณพ่อท่านได้ฉันพระทหารเพลก่อนนะครับตอนนี้เวลา 11:30 นาทีแล้วนะครับ จากนั้นทาง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็จะได้กล่าว อีกรอบหนึ่งนะครับ อนุโมทนากถาศรัทธาญาติโยมกรวดน้ำรับพรแผ่เมตตาก็เป็นเสร็จพิธีก็ช่วงเวลาบ่าย2จะเริ่มพิธีในการทำบุญ มาศรัทธามา ถวายผ้ากฐินศรัทธาทั้งหลายญาติโยมที่จะ ชุดสุดมาทำบุญกับพระอาจารย์เจ้าคุณก็เนาะหลังเพลนก่อนมาใครจะเข้ามามีเวลาก็มาด้วยกันเลย11:30 นาทีแล้วพระอาจารย์เจ้าคุณจะได้ไปฉันพระทหารเพลอีกสักกลุ่มอีกสักรอบหนึ่งเนาะญาติโยมท่านใดที่จะทำบุญช่วงนี้ก็เจริญพรได้นอกกว่านะพระอาจารย์เจ้าคุณยังรับสายทานศรัทธาญาติโยมอยู่นั่นคณะนี้คณะสุดท้ายยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติ อาจารย์ท่านจะได้ไปฉันพระทหารเพลทินังเปตานังโอปกัปญาติโยมที่ยังไม่รับประทานอาหารทำบุญเสร็จก็เจริญพรไปรับประทานอาหารกันส่วนศรัทธาญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพกฐินแต่ละกองแต่ละสายยังไม่ได้ลงทะเบียนเจริญพรนิยมลงทะเบียนรับผ้าไตรรับเครื่องกลัดหรือญาติโยมท่านใดจะร่วมทำบุญก็เรียนเชิญเจริญพรที่โต๊ะเจ้าหน้าที่รอรับสายทานศรัทธาญาติโยมหรือญาติโยมท่านใดต้องการใบอนุโมทนาก็ติดต่อขอรับกับทางเจ้าหน้าที่โต๊ะเจ้าหน้าที่จะอยู่ทางด้านขวามือของวิหารลายคำตัวแรกเป็นตัวเจ้าหน้าที่ที่คอยให้บริการกับศรัทธาญาติโยมที่จะร่วมทำบุญ
ขอเป็นบุญพระ และบริการกับญาติโยมที่ต้องการไปอนุโมทนา ปัญญศีลสมาธิอายุวันนะ ตัวที่สองเป็นโต๊ะเจ้าหน้าที่ เจ้าทุกประการนั้นจนจะมี ที่ญาติโยมจะลงทะเบียน โยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสตุ รับผ้าไตรรับเข็มกลัดแล้วก็แจ้งคณะสัตยาญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพกฐินแต่ละกองแต่ละสายท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็แจ้งให้ทราบกัน เมื่อลงทะเบียนเสร็จรับผ้าไตรรับเข็มกลัดเสร็จก็รับประทานอาหารกันถึงเวลา 13 นาฬิกาก็พร้อมเพรียงกันที่มณฑลพิธีสลายชาวนาภาวนาเป็นมณฑลพิธีในการทำบุญ ไปไหนวะ ถวายผ้ากฐินสามัคคีมหากุศลเพื่อระดมทุนในการสร้างอาคารภัตตศาลาเป็นอาคาร7 ชั้นถ้าโยมได้ซองกฐินโยมก็จะเห็นรูปภาพของอาคารภัตตศาลาอาคารภัตตศาลาวัตถุประสงค์ก็คือเป็นการ ทำลายชีวิตเหรอ บำเพ็ญมหากุศลตามพระธรรมวินัยซองก็เป็นกองบุญกองทุนสร้างภัตตศาลาอาคารปฏิบัติธรรม วางลงเลย นี่ก็เป็นวัตถุประสงค์เนื่องจากทางวัดร่มเปิงมีโครงการสร้างภัตตศาลาอาคารปฏิบัติธรรม เพื่อประโยชน์ใช้ทำกิจกรรมต่างๆกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นเป็นที่พักของบรรดาศรัทธาญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรม พรนะ แต่ที่ช่วงเทศกาลนิยมสถานที่ที่ญาติโยมจะพักก็ไม่เพียงพอบางทีก็กุฏิหลังหนึ่งก็ต้องพักกัน2-3 คนเรียกว่าบางทีก็ไม่เป็นส่วนตัวเนาะอยากจะเป็นส่วนตัวแต่ทางวัดก็ไม่มีกุฏิมีห้องที่จะบริการญาติโยมได้เพียงพอในช่วงเทศกาลนั้นอาคารภัตตศาลานี้ก็จะเป็นทั้งอาคารอเนกประสงค์เป็นมีที่จอดรถเป็นใต้ดินมีโรงครัวมีโรงทานอาหารมีห้องปฏิบัติธรรมห้องประชุมแล้วก็มีห้องเป็นที่พักก็เป็นประโยชน์ที่จะเกิดกับบรรดาศรัทธาญาติโยมนี่ก็เป็นกิจกรรมที่จะได้ประโยชน์จากการสร้างภัตตศาลาเป็นห้องปฏิบัติธรรมรวมและเป็นห้องประชุมฟังธรรมทำวัดสวดมนต์และเป็นที่ชั้นรับประทานอาหารของผู้ปฏิบัติธรรมชั้นใต้ดินเป็นที่จอดรถของผู้ปฏิบัติธรรมและญาติโยมสร้างโรงครัวประกอบอาหารที่ถูกสุขอนามัยปัจจุบันนั้นได้ดำเนินการโยมทำบุญเจริญพรพระนิจจันเจ้าคุณท่านยังรองรับสถานญาติโยมอยู่ยังไงก็ขอเป็นชุดสุดท้ายแล้วเนาะเพราะว่าจันทร์จะได้ไปฉันเพลถึงมาถึงนะพระเดชพระคุณพระอาจารย์นั้นจะได้ไปฉันภัตตาหารเพลญาติโยมอยากจะทำบุญกับพระอาจารย์เจ้าคุณหลังเที่ยงก็ได้โยมยังมีเวลาโยมพิธีเราจะทำบุญทอดถวายบ่าย 2นะโยมนั่นก็รอพระอาจารย์ท่านฉันเพลเสร็จก็จะทำบุญกับพระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณรับศีลรับพรจากท่านก็หลังเพลก็ยังได้ครับพรนะผ้าไตรนิยมถือเอาไว้เองนะโยมนะรอเวลาสถานที่จะเป็นที่สลายชาวนาภาวนานะโยมแล้วก็ที่ข้างพระธาตุเจดีย์ผ้าไตรที่โยมรับแล้วก็ให้โยมถือเอาไว้เองโยมจะได้ถวายตอนที่ทำพิธีถวายเสร็จแล้วทางเจ้าหน้าที่พิธีกรก็จะได้ประกาศเรียนเชิญคณะทาญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพที่มีผ้าไตรที่จะถวายพระสงฆ์เข้าถวายเป็นชุดเป็นลำดับต่อไปนั่นโยมก็ถือผ้าไตรเอาไว้เองเอาไปไว้ก่อนก็ได้โยมเอาไปเก็บไว้ก่อนแล้วไปรับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยพอถึงเวลาบ่ายโมงก็จะได้ยินเสียงสัญญาณระฆังเป็นนัดสัญญาณให้เราได้รู้กันว่าเราจะได้ไปพร้อมกันที่มณฑลพิธีก็ไปหาที่นั่งจัดหาที่นั่งของเรานั่งประจำที่เราพอทางพระสงฆ์พร้อมศรัทธาญาติโยมพร้อมถึงเวลา 14 นาฬิกาก็จะได้ประกอบพิธีในการทำบุญ
ทอดกฐินสามัคคี ไป มหากุศลกัน รับสายทานสักครู่นะครับ แล้วก็แจ้งให้โยม ท่าน ทราบ ได้รับประทานอาหารฉันพัฒ หลัง น จาก เพล ที่โยมไปลงทะเบียนรับผ้าไตรแล้วถือผ้าไตรไว้เองผ้าไตรเนี่ยเราจะถวายตอน พระ ละ อาจารย์อำนวยศิลป์ โยม ะครับ บางคนบางท่านก็ถามแล้วผ้าไตรจะถวายตอนไหน เป็ผู้รับสายทานแทนพระเดชพระคุณพ่อนะครับ จะถวายหลังจากที่เราประกอบพิธีกล่าวถวายผ้ากฐินเสร็จแล้ว จากนั้นก็จะเป็นการถวายจตุปัจจัยทายทานเวลาเป็นเวลาที่เราจะได้ถวายผ้าไตรตอนนี้เราก็เก็บเอาไว้ถือเอาไว้ก่อนนี่พอถึงเวลาสัญญาณระฆังเราก็เอาผ้าไตรเราไปด้วย แล้วก็ไปนั่งในจุดที่เราจับจองมองหาที่นั่งของเราได้แล้ว นั่งไปจำที่เมื่อพร้อมเพรียงกันทางคณะสงฆ์และพระสถานญาติโยม ถึงเวลาก็จะได้ประกอบพิธีในการทำบุญทอดกฐินสามัคคีมหากุศลกันวัตถุประสงค์ก็อย่างที่ประชาสัมพันธ์นิยมได้ยินได้ฟังได้รับทราบกันแล้ว เป็นการระดมทุนเพื่อสร้างภัตตศาลาเดี๋ยวได้ทั้งบุญกฐินนะโยมบุญกฐินเราก็ได้ ผู้ปฏิบัติแห่งท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็ขออนุโมทนากับคณะสัตยา แล้วก็ ญาติ ยัง โยม ได้บุญ ทั้งหลายพร้อมด้วยครอบ ใน ครัว การ ญติ สร้าง มิต อาคารปฏิบัติ ได้มา ธร ถ รม วาย ด้ ผ้า วย ไตรจีวรและจตุตปัจจัย ทำบุญ ร่วมทำบุญถ หนึ่ง วาย อย่าง กฐิน ได้ ทาน ประโยชน์หลายอย่างด้วย ณ กั วัน ดอำเปิงตะโพธารามแห่งนี้ก็ขออนุโมทนาอำนวยอวยพรให้โยมทั้งหลายจะมีสติมีสมาธิมีปัญญาตั้งมั่นในความไม่ประมาทฉลาดในการทำคุณงามความดีก็ขอให้มีความสุขกายมีความสุขใจ จงเจริญไปด้วยจุดโดยพิธีพระพรชัยมีอายุก็ขอมีอายุมั่นยืนยาววันนะก็ขอมีผิวพรรณนั้นผ่องใสสุขะก็ขอมีความสุขกายสุขใจพละก็ขอได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติจงบังเกิดมีคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงทุกที่ปาราติการสัพพิติโยวิวัชตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะพิวาธนาสีริสานิจังพุทธาปจายโนจตโรธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพระลัง สาธุขณะนี้ก็องค์ที่ทำหน้าที่ให้ศีลให้พรสถานญาติโยมเป็นพระอาจารย์อำนวยพระอาจารย์สมุอำนวยศีลศีลสังวโร ผู้ช่วยเจ้าวาดฝ่ายเผยแพร่ฝ่ายกรรมฐานทำหน้าที่แทนพระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณซึ่งพระเดชพระอาจารย์เจ้าคุณท่านไปฉันพระทหารเพลก็มอบหน้าที่ให้ทางพระอาจารย์สมุอำนวยศีลศีลสังวโร ได้ทำหน้าที่ในการรับใช้ทานศรัทธาญาติโยมให้ศีลให้พรศรัทธาญาติโยมญาติโยมที่จะร่วมทำบุญก็เรียนเชิญได้ ตอนนี้ก็มีท่านพระอาจารย์ ก็ขออนุโมทนาคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงซึ่งประกอบไปด้วยคุณโยมไพรวันสุหงษาพร้อมด้วยครอบครัวมีเด็กหญิงมุกดาสุหงษาได้ถวายพระกฐินทานณวัดลำเปิงตะโพธารามแห่งนี้แล้วก็ขออนุโมทนากับคณะสัตยาญาติโยมคุณโยมสิริพรจงสิริพร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการรายการคืนคุณให้แก่แผ่นดินในททบ5นะในวัดลำเปิงถวายวัดลำเปิงตะโพธารามแห่งนี้ก็ขออนุโมทนา โย กับ ม คณะ จะ สั ถ ต วาย ยาญา ต้น ติโยม เงิน ทั้งห ก็ ลายทั้ เจ ง ริญ ปว พ ง รโยมบน และท่านมีท่านพลเอก วิหาร ธรรมนู หลาย ญ คำ วิถีเนี่ยพร้อมด้วยครอบครัวตระกูลวิ อันนี้ ถี หมดแล้วโยมไปขอกับ ไปขอ นั่ ส่วนในคราวครั้งนี้ ไปขอกับเจ้าหน้าที่นั้น ก็ขออนุโมทนา ไปขอที่โต๊ะเจ้าหน้าที่ กับพันเอกเฉลิมพลสังต้อง ข้างนอกข้างนอก พร้อมด้วยครอบครัวและญาติมิตรได้ถวายกุศลกฐินทาน ออก สา ทาง มัค นี้ คี โยม ในคราว ออก ครั้ ทาง ง นี้ นี้ได้อนุโมทนาคุณโยมพันคำกิติธรกุลพร้อมด้วยครอบครัวได้ถวายกฐินผ้ากฐินทานในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาในคุณโยมบรรจงณฤมิตรเลิศพร้อมด้วยครอบครัวและคุณโยมการจะพลเดชวัชระวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวก็ขออนุโมทนากับคุณโยมศักดาสัจจมิตรพร้อมด้วยครอบครัวได้ถวายกฐินทานในวันนี้ ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมสุรพลเลิศวิสิทธิ์พร้อมด้วยครอบครัวได้ทำบุญถวายกฐินทานในวัดลำเปิงแห่งนี้ขอคุณอนุโมทนากับคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์พร้อมด้วยคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้ถวายกุศลทานและคุณพันตำรวจเอกสิงหเดชสระกอแก้วพร้อมด้วยครอบครัวและญาติมิตรคุณโยมนพปะทนพันศรีมังกรคุณโยมโอมมาตรามหาเศรษฐ
ขากุลพร้อมด้วยครอบครัวได้มีกุศลและจิตศรัทธาก็ขออนุโมทนาคุณโยมสิริพรจงสรินะพร้อมด้วยคณะญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงท่านผู้อำนวยการแล้วรายการคืนคุณให้แผ่นดินในททบ5ในวันนี้ก็ขออนุโมทนาอำนวยอวยพรให้เจ้าภาพทั้งหลายทั้งปวงทุกท่านจงมีความสุขกายมีความสุขใจจงตั้งมั่นในความไม่ประมาทเป็นที่รักของตนเองเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ขอแคล้วคลาดจากอุปทวอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีสติมีสมาธิปัญญาก็ขอให้ตั้งมั่นอยู่บุญกุศลคุณงามความดีจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุก็ขอให้มีอายุมั่นยืนยาววันหน้าก็ขอให้มีผิวพรรณผ่องใสสุขะก็ขอให้มีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจภาระก็ขอให้ได้กำลังมนุษย์สมบัติข้าสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติจงเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายทุกที่ประติการสปีติโยวิวัชันตุสภะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะพิวาทนาสีริสานิจังพุทธาปัจจายโนจตารโรธรรมทันติอายุวันโนสุขังพระลักษณ์ ถวายผ้ากฐินเสร็จแล้วประกอบพิธีถวายทำบุญผ้ากฐินเสร็จจึงถวายผ้าไตรส่วนต้นเงินก็เรียนเชิญเจริญพรญาติโยมมาถวายได้เลยซึ่งตอนนี้พระอาจารย์สมุขอำนวยศิลศิลสังวโรผู้ช่วยเจ้าวาดฝ่ายเผยเพท่านทำหน้าที่ในการรับใส่ทันสถานญาติโยมให้ศีลให้พรสถานญาติโยมโยมขึ้นมาบนวิหารไหลคำได้เลยโยมแล้วก็เข้าไปถวายได้เลยขอเจริญพรงานบุญกฐินนิยม1 ปีนะมี1 ครั้งนี่1 วัดก็มีได้1 หนนี่1 คราวรับได้1 คน1 ชนผู้ถวายย่อมมาสำเร็จความปรารถนาตามที่ต้องการนี่แต่1 ชนผู้ถวายย่อมถึงความเป็นห ใน นึ่ง นามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็ขออนุโมทนาคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงซึ่งในการนี้ก็ขออนุโมทนากับแพทย์หญิงณภัทร ทอดกฐินสามัคคีมหากุศล พร้อมด้วยครอบครัว โยมท่านใดที่ยังไม่ได้รับประทานก็เรียนเชิญนิยมมีโรงทานหลายโรงทาน อนุโมทนา ที่ อำนวย เปิดบริการศรัทธาญาติโยมอยู่ ณภัทร รับประทานอาหาร บุญ ให้ มา อิ่ม พร้อม หนำ ด้วย สำ ครอบ ราญ ครัวและญาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงจงมีสติมีสมาธิมีปัญญาตั้งมั่นในความไม่ประมาทจงเป็นที่รักของตนเองเป็นที่รักของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ขอแคล้วคลาดจากวัฏฏะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเหมือนว่าคิดสิ่งว่าซึ่งใจที่ชอบประกอบด้วยคุณงามความดีก็ขอให้ความคิดคุณมากความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุก็ขอให้มีอายุมั่นยืนยาวอายุแห่งบุญกุศลอายุแห่งคุณงามความดีวันหน้าก็ขอมีผิวพรรณอันผ่องใสสุขะก็ขอมีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจภาระก็ขอได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายทุกที่พลาธิการสพีติโยวิวัจจันตุสภะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุ1 ปีมีแค่1 ครั้งละโยม1 ครั้งครั้งเดียวในรอบปีไม่ได้เขียนเดี๋ยววันไหนที่จะมีกฐินวันนั้นก็ต้องมีพระสงฆ์จำพรรษาตั้งแต่5 รูปขึ้นไปกองอำนวยการวันไหนที่มีกฐินถือว่าเป็นบุญของวัดวาเป็นวาสนาของญาติโยมโยมนี่กำไรบุญบางวัดยังหาพระไปจำพรรษาไม่ได้เลยต่างวัดก็มีพระจำพรรษาแต่จะให้ครบ5 รูปก็ยังหาไม่ได้แต่ที่วัดร่มเปิงโยมพรรษานี้มีพระคุณเจ้าที่จำพรรษาจำนวน 7-80 รูปด้วยกันนี่แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะได้ทำบุญใหญ่คือทำบุญทอดกฐินสามัคคีเพื่อระดมทุนในการสร้างภัตตศาลาอาคารปฏิบัติธรรมอเนกประสงค์ปีหนึ่งมีครั้งเดียววัดหนึ่งรับได้แค่ครั้งเดียวรับพรพร้อมกันเนาะและพระที่รับก็รับได้แค่ครั้งเดียวนี่แต่ผู้ถวายสิโยมผู้ถวายนี่ว่าก็จะเป็นหนึ่งที่เราปรารถนาปรารถนาอะไรล่ะจะได้เห็นชื่อปรารถนาในเรื่องของทรัพย์สมบัติปรารถนาของรูปสมบัติปรารถนาคุณสมบัติ
บริวารสมบัติสวรรค์สมบัติหรือนิพพานสมบัติท่านบอกว่าย่อมได้ตามที่เราปรารถนาตามที่ต้องการนี่ท่านว่ามีอานิสงส์มากในอานิสงส์บุญกฐิน ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคุณอาจารย์ก็ขออนุโมทนาคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลาย พระก็ได้อานิสงส์ ซึ่งประกอบก็ด้วย โยมก็ได้อานิสงส์พระคุณเจ้าก็ได้อานิสงส์ไปด้วยตั้งเฮง นี่ก็เป็นการทำบุญเพื่ออนุเคราะห์ และ พระ พ ส นั ง ก ฆ์ งานตั้งเฮง ในการที่ พร้อมด้วยครอบครัวและ จะ ญา ป ติมิ ฏิ ตร บั ได้ ติ มีกุ ตา ศ ม ลจิต หลั ศรั ก ท ธรรม ธา วินัยของพระพุทธเจ้า ได้มาถวายพระกฐินใน พระ ทา ส น งฆ์ก็มีโอกาสในการที่จะได้ผ้าชุดใหม่มาใส่ บ้านเลข แต่พูด ที่ ง่ายๆคือได้ผ้าชุดใหม่มาใส่อยู่ 117หมู่ 2ลำปาง แต่ถ้าครองสถานญาติ ร่วมทำบุญ จะอยากจะได้ชุดใหม่ กฐินในทานในวัน มี นี้ ปัจจัยก็ไปซื้อ อาจารย์ก็เอา มาใส่ อนุ ได้ โมทนาคุณงามความดีคุณแห่งพระศรีรัตนต แต่ รั ถ้าย พระสงฆ์นี่ ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จะ มี มี ฐานะกุศล ปัจจัย ศีลกุศลภาวนามยกุ จะ ศล ซื้อมาใส่ จงรว ก็ ม ไม่ กัน ได้ มาเป็นตบะเดชะเป็น จะ พ มี ระ โอ ปัจ กาส จัย เปลี่ รั ยน กษา ผ้า คณะ ชุ ส ดให ถา ม่ เจ้าภาพทั้งหลายทั้งปว ก็ ง เมื่อ ให้มีความสุขกายมี ได้ ความสุขใจ โอกาส เจริญด้วยส ในการที่ ติสมาธิและปัญญา ตั้งมั่นในความไม่ประมาทก็ขอให้คิดพูดทำ อ ดี นุโมทนา สม่ำเสมอก็ขอให้มีความสุขกาย นี่ มีความสุขใจ เป็นอานิสงส์ที่พระสงฆ์จะ เป็นที่รักของตนเอง ได้ เป็นที่รักของเราเทวดา เปลี่ และ ยน มนุษย์ทั้งหลายก็ขอแคล้วคลาดจากพุทธวะอันตรายทั้ง เป็น หลาย กา ทั้ รง ป ช่วยว ง กันรักษา จงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุก็ขอให้มีอายุมั่นยืนยาว อายุแห่งบุญกุศลอายุแห่งคุณงามความดีวันนั้นก็ขอมีผิวพรรณอันผ่องใสมีสีสันและบริสุทธิ์สุขขอความมีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจภาระก็ขอได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติ และเมนิพานสมบัติจงบังเกิดมีคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงเจ้าภาพทุกที่ปา ญาติโยมถ้าจะถวายต้นเงินนะ ส ญาติโยม พี เจริญ ติ พ โย ร วิวัชันตุสัพพะโรโค ด้านใน นัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสี พระอาจารย์พระครู เรสนิจังวุฒาปัจจายโนจตารโรธรรมวัฒนติ ท่านทำหน้าที่ อายุวันโน พระอาจารย์ สุ เจ้า ขั คุ ง ณ พระลัง ในการรับสายทานศรัทธาญาติโยม แล้วก็ให้ ข พ อ ร อนุ กับ โม ศรัท ท ธา นา ญาติโย กับ ม คณะญาติโยมตั้งเฮงเซอร์วิสลำปางโชคดีนะโยคี จำคำของพระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณ ท่านเคยพูดเอาไว้ทำบุญอะไรก็ตามไม่สำคัญเท่าการทำบุญสนับสนุนพระวินัยท่านว่าในการสนับสนุนทำบุญในการสนับสนุนพระวินัยนี่แหละเป็นบุญที่สำคัญ เพราะว่าพระพุทธศาสนาจะคงอยู่ได้ไม่อันตรธานหายไปก็เพราะว่ายังมีพระวินัย เพิ่มเติม แต่พระวินัยอันตรธานเมื่อไหร่นะโยมพุทธศาสนาก็จะอันตรธานพระวินัยถือว่าเป็นรูปแบบชีวิตวิถีชีวิตแบบชาวพุทธเรามีวินัยอยู่ก็ยังมีพระสงฆ์อยู่นี่อย่างพระสงฆ์ทั่วไปก็เกิดขึ้นจากวินัยนั่นเองเป็นสมมุติสงฆ์เพราะอาศัยวินัยนั่นเองจึงมีพระสงฆ์ถ้าไม่มีวินัยใช่ไหมว่าการบวชเป็นพระเนี่ยมีหลักเกณฑ์มีหลักการกระบวนการอย่างไรนี่จึงจะสำเร็จเป็นพระได้นั้นถ้าขาดหลักวินัยเมื่อไหร่พระสงฆ์ก็ไม่มีเมื่อพระสงฆ์ไม่มีวิถีแบบชาวพุทธ ผู้ปฏิบัติแทน หลักธรรมคำสอนของ เจ้า ชาว คุณอาจารย์ก็ขออนุโมทนาคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงที่มีกุศลและจิตศรัทธาได้น้อม การ นำมา ที่ ถวา เรา ยจตุ ทำบุ ปั ญ จจัย ในการ ทาย เกื้อหนุนพระวินัย ทอดกฐิน จึงเป็นบุญที่ ในวัน สำคัญ นี้ก็ขออนุโมทนากับ อย่างเช่น คุณโยม บุญ สม กฐิ เกียร น ติ เนี่ย เหล่าทวีสุขคุณโยม เป็ ป น รา บุญ ณีเหล่าทวีสุข ตามพระวิ และ นัย จากบุญกฐินโนตลำเปิง เป็นบุญ ในวันนี้ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมไพรวันสุห เป็ ง นบุญ ษา ที่ เด็กห เป็ ญิ น งมุกดาสุหง พุทธ ษา บัญญัติ และรวมตะบุญถวายพระกฐินในวันนี้ก็ขออนุโมทนาให้ทุกท่านจงตั้งมั่นในความไม่ประมาทมีสติมีสมาธิปัญญา ว่า ขอ ให้ มี พระ ความ ส สุ ง ข ฆ์ ควา นี่ มเจ เมื่อ ริญทั้ง จำพรร ทาน ษา กุศลศีลและกุศลภาวนามยกุศล ครบ3 ตั้งมั่นใน เดื บุ อ ญ น กุศลคุณงามความดี ใน บุญกุศลคุณงามความดีนั้นก็ส่ง วัดเดี เป็น ยวกัน พลังบุญของเราให้มีความ มีพ สุ ระ ข อยู่ด้วยกัน5 รูป นะ ก็ มีความสุขกาย มี มีความสุขใจ โอกาส จงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุก็ขอมีอายุมั่นยืนยาวอายุแห่งบุญกุศลอายุแห่งคุณงามความดีวันนะก็ขอให้มีผิวพรรณอันผ่องใสสุขะก็ขอมีความสุขกายสุขใจภาระก็ขอได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและมนุษย์สมบัติจงบังเกิดมีกับท่านทั้งหลายทุกทิศภาราติการสพิติโยวิวัจจันตสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุ ท่านจะ ขี ได้ให้ศีลให้พร ที และ คา ทาย ยุ ญาติ โก โยม ภวะพิวาทนาสีริสานิจังวุฒาปัจจายโนจตารโรธรรมวัฒนติอายุวันโนสุขังพลัง
ประกาศถึงเจ้าของรถฮอนด้าหมายเลขทะเบียนงองูรอเรือ 7701 เชียงใหม่ ขอความเห็นใจขอความกรุณา คุณโยมที่เป็นเจ้าของรถเป็นรถเก๋งฮอนด้าสีน้ำเงินเนาะทะเบียนงองูรอเรือ 7701 เชียงใหม่ ขอช่วยย้ายรถของคุณโยมด้วย สาธุในการนี้ก็ขออนุโมทนากับคณะสัตยาติโยมทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งประกอบไปด้วยคุณโยมนางคำใบ ญาติโยมที่รับประทานอาหารเสร็จแล้ว พร้อมด้วยบุตรหลานที่ ญาติโยม ได้ ที่ มี เป็น กุศลและจิตศรัท เจ้า ธา ภาพ ได้ร่ว ก ม ฐิน ทำบุญ แต่ ถ ละก วา อง ย แต่ละสา พระ ย กฐินทานวั ยั ฒ ง น ไม่ได้ลงทะเบียนนะโยม นี้ก็ขออ เจ นุ ริญ โม พ ท ร นา นะโยม อำนวย ลง พ ทะ ร เบียน เจ้า รับผ้า ภาพ ไตร ทั้งห ล ลาย ง ทั้งปว ทะ ง เบียนรับเข็ม จ ก ง ลัด มีความสุขกายมีความสุขใจ โต๊ะ จ เจ้าง หน้า เป็น ที่ ที่รักของตนเอง อยู่ เป็นที่ ด้าน รักของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ข ก็ วา ข มื อ อ แคล้วคลาด ไหล จาก ครับ วัฏวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมันไม่คิดสิ่งหนึ่งหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบ ก็ไม่รู้ ด้วยคุณ เจ้า ธ ห รร น้าม ที่ ก็ขอให้ ได้ ควา รั ม บประ คิด ทานอาหารกัน ความมุ่งมั่น หรือเปล่าไม่รู้ ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงเจริญไปด้วยทานกุศลศีลกุศลภาวนามายุกุศล มาลงทะเบี มี ยน สติ รับ สัม ผ้า ป ไตร ชัญญะตั้งมั่นในค ต วาม ลอดเวลา ก็ขอมีความสุข จำนวน กายมีความสุขใจเจริญไปด้วยจตุรพิธพร ราย ชั ชื่ ย อ มี ราย อา นา ยุ มของคณะ ก็ขอท่าน เจ้ ทั้งหลายมีอายุมั่นยืนยาว ที่ได้ วันหน้าก็ขอมีผิวพรรณอันผ่องใสสุขะขอมีความสุขกายสุขใจพละก็ขอได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและมีนิพพานสมบัติจงบังเกิดมีกระทั่งหลายทุกที่ปานาติการ 200 กว่าท่านด้วย ติโย กัน วิวัชันตุสภาโรโคนะสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภาวะ ท่านใด อ ที่ ภิ ยัง วา ไม่ล ท ง นา ทะเบี สี ยน ริ ก็ สนิจังวุฒาปจายโนจัตตโรธรรมวัฒนติอายุวันโนสุขัง ที่เจ้าภาพ ลัง ก็มาลงทะเบียนกันหลายท่านด้วยกันเพื่อหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบยังไม่รู้ว่าต้องลงทะเบียนเพื่อรับผ้าไตรลงทะเบียนเพื่อรับเข็มกลัดแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจุดที่ลงทะเบียนอยู่จุดไหน ก็จะขอใช้เสียงนี่แหละประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบประกาศบอกบ่อยๆญาติโยมที่ยังไม่ได้จะได้ยินได้รู้ก็จะได้รู้ให้ชัดยิ่งขึ้นต้นลงทะเบียนรับผ้าไตรเข็มกลัดเจ้าภาพกฐินจะอยู่ข้างวิหารลายคำทางด้าน ถ้า ขวา นั่ง มือ พื้นไม่สะดวกมีเก้าอี้รับรองนะนายโยมเก้าอี้ให้โยมเรามีเก้าอี้รับรองให้โยมนั่ง ถ้านั่งพื้นไม่สะดวกมีเก้าอี้ให้โยมนั่งวางเลย ไปแจ้งบอกแค่ชื่อเราว่าเป็นเจ้าภาพนะโยมคุณโยมมาสอบ วัน ถาม นี้ ว่า ก็ เป็น ขออ เจ้า นุโม ภาพ ทนา ก กับ ฐิน เจ้า เหมือน ภาพ กั ก น ฐินลำดับที่ ไปติดต่อโยมไปติดต่อ ซึ่ง ที่ ประกอบ เจ้าห ด้วย น้า คุ ที่ ณ ทะ พ่อ เบียน เส เล วย ต นะ คุณแม่พิม ไป พ์ แจ้ ม ง น ชื่อ พิมล ราย พั ชื่อรายนาม พัน ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะมีรายชื่ออยู่แล้ว เฉา ไปแจ้ง เกียรติ ชื่อว่าลำดับที่เท่าไรอา เฉา ยุ เกียรติ ลำดับที่เท่าไร พร้อมด้วยครอบครัวและ ชื่ออะไร บุตรหลานกัลยาณ นาม มิ ส ตร กุลอะไร ทำทั้งหลายทั้งป เจ้าว หน้าง ที่ก็จะเช็คดู และมีกุศลและจิตศรัทธาได้น้อมนำมาถวาย ชื่อ จ ตาม ตุปัจจัย ที่รายชื่อ ทำบุญ ที่ กฐินในกองที่ ได้ลงชื่อเอาไว้เจ้าหน้าที่ ใน ก็ วัด จะจัด ลำเปิง ผ้า ตะ ไตร โพธา จั รา ด มแห่ เข็ ง ม นี้ กลัดให้กับทาง ก็ เจ้า ขอ ภา อ พ นุโมทนา อันนี้ก็ย้ำ อ้างเอาคุณงามความดี แห่งทานกุศลศีลกุศลภาวนามายุ เพราะ กุ บาง ศ ที ล ญาติโยมอาจจะ ใน ยัง ความ ไม่ ตั้ง เข้า มั่น ใจ ไม่ ที่ ประมาทในการ ลง กองบุ ชื่ ญ อไว้ กุ แล้ ศล ว ของเราท่านทั้งหลายขอท่านทั้งหลายจงเป็นที่รักของตนเอง เป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นที่รักของสรรพสัตว์ทั้งหลาย การลงทะ ก็ เบียน ขอให้มีความสุขกายมีความสุขใจ เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุ แล้วรับผ้า ก็ ไต ข ร อท่าน เสร็ ทั้ จ งหลายมีอายุมั่นยืนยาว อายุแห่งบุญกุศลอายุแห่งคุณงามความดีวันนะก็ขอมีผิวพรรณอันผ่องใสมีศีลสารและบริสุทธิ์สุขะก็ขอมีความสุขกายสุขใจพละก็ขอได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติสวรรค์สมบัติและมีนิพพานสมบัติจงบังเกิดมีกันท่านทั้งหลายทุกที่ปาราติการสพีติโยวิวัชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตโรธรรมวทันติอายุวันโนสุขังพระลังก็ขออนุโมทนาคุณพ่อเสวตคุณแม่พิมลพันธ์เช้าเกียรติพร้อมด้วยบุตรธิดากัลยาณมิตรธรรมทั้งหลายทั้งปวงคณะสัตยาติโยมทั้งปวงต่อถึงเจ้าภาพโรงทานทุกท่านนะวันนี้บุญก็ได้ไส้ก็เต็ม
อิ่มทั้งกายใจเนาะอนุโมทนารับของที่ระลึกจากท่านเจ้าคุณอาจารย์ ก็ขอย้ำเตือนกับทางคณะเจ้าภาพได้รับทราบเมื่อญาติโยม คุณหนู มาถึงวัดแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนรับผ้าไตรก็ขอให้โยมทะเบียนรับผ้าไตรด้วยเพราะญาติโยมบางคนบางท่านก็อาจจะเข้าใจว่าก็แจ้งชื่อไปแล้วจะต้องลงทะเบียนอีกหรือให้ถึงลงทะเบียนเพื่อทางวัดจะได้จัดมอบผ้าไตรให้มอบเข็มกลัดแสดงตัวว่าเราเป็นเจ้าภาพกฐิน1 กองหรือหลายกองนี่อันนี้ก็แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบจุดที่ลงทะเบียนโต๊ะลงทะเบียนจะอยู่ที่ศาลาบาทข้างวิหารลายคำก็มีเจ้าหน้าที่คอยบริการอยู่ในจุดนั้นมันก็ญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพ วันนี้ก็ขออนุโมทนากับคณะสัตยาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้ถวายผ้าไตรจีวรจำนวน1 ชุดซึ่งเจ้าภาพนั้นประกอบไปด้วยคุณโยมนางสาวอนันคะนงอนันนงชินวงศ์ชื่นวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวได้ถวายจตุปัจจัยทายทานแล้วก็ถวายผ้าไตรอีก1 ชุดนะถวายในร่วมการทำบุญทอดกฐินณวัดลำเปิงแห่งโพธารามแห่งนี้อาจารย์ก็ขออนุโมทนาอ้างเอาคุณงามความดีคุณแห่งทานกุศลคุณแห่งศีลกุศลภาวนามยกุศลจงดลบันดาลมาพิบาลปกปักคุ้มครองรักษาคณะสัตยาติโยมจงมีสติมีสมาธิมีภาวนาตั้งมั่นในความไม่ประมาทจงเป็นที่รักของตนเองเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ขอแคล้วคลาดจากอุปัตตวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจงเจริญพระเดชจตุรพิธพรชัยมีอายุก็ขอท่านทั้งหลายนาทำบุญเนื่องจากวันคล้ายวันเกิดวันนี้ด้วยของคุณโยมอนันนงชื่นบุพงศ์ได้ทำบุญครบรอบวันคล้ายวันเกิดวันนี้ก็ขอให้เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุก็ขอให้คุณโยมมีอายุมั่นยืนยาวอายุแห่งบุญกุศลอายุแห่งคุณงามความดีวันนะก็ขอมีผิวพรรณอันผ่องใสมีศีลสะอาดและบริสุทธิ์สุขะก็ขอมีความสุขกายสุขใจพละก็ขอก็ได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติสวรรค์สมบัติและมีนิพพานสมบัติทุกทิพย์ปาราติการสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปัจจยิโนจัตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังวันเกิดครบรอบเท่าไหร่ละปีนี้40ขึ้นหลัก4แล้วเนาะ ขออนุโมทนานะใครจะร่วมทำบุญสาธุอนุโมทนานะได้ในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมทั้งหลายทั้งปวงซึ่งประกอบไปด้วยคุณโยมกัลยาคุณโยมวุฒิพัฒน์อณสุระพร้อมด้วยญาติธรรมทั้งหลายญาติพี่น้องได้ถวายผ้าไตรจำนวน1 ชุด 1,000 บาทก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลของคุณโยมพรเพนคุณโยมเดชาคุณโยมสาโรจน์เนื่องจำนงพร้อมด้วยครอบครัวได้ถวายผ้าไตรจีวรจำนวน1 ชุด 1,000 บาทก็ขออนุโมทนาอำนวยอวยพรให้เจ้าภาพทั้งหลายทั้งปวงให้มีความสุขกายมีความสุขใจจงเป็นที่รักของตนเองเป็นที่รักของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ขอเป็นที่รักของสรรพสัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่ก็ขอท่านทั้งหลายจงตั้งมั่นในความไม่ประมาทในทานกุศลศีลกุศลภาวนามยกุศลจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุก็ขอท่านทั้งหลายมีอายุมั่นยืนยาวอายุแห่งบุญกุศลอายุแห่งคุณงามความดีวันนะก็ขอท่านทั้งหลายมีผิวพรรณอันผ่องใสมีศีลสะอาดสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปัจจยิโนจัตโรธรรมวัฏันติ
อายุวันโนสุขังพระลังมางานแต่งงานเมื่อวานด้วยใช่ไหมโยมยกไว้ตั้งนี้กันยกไว้ตั้งนานเลยยกไว้นานอยู่เลยฮะวางนี่เลยก็ขออนุโมทนาคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ขออนุโมทนากับคุณโยมสุชาดาแท้ตั้งพร้อมด้วยครอบครัวและญาติมิตรได้เป็นส่วนหนึ่งของการถวายผ้ากฐินทานณวัดลำเปิงได้บูชาพระไตรจีวรจำนวน1 ชุด 1,000 บาทก็ขออำนวยอวยพรให้เจ้าภาพทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขกายมีความสุขใจเป็นที่รักของตนเองเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ขอแคล้วคลาดจากอุปัฏฐวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจะคิดสิ่งหนึ่งหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยวันนะก็ขอให้มีผิวพรรณอันผ่องใสมีศีลสะอาดและบริสุทธิ์สุขะก็ขอมีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจพละก็ขอได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและมีนิพพานสมบัติจงมาเกิดมีแก่คุณโยมสุชาดาแท้ตั้งพร้อมด้วยครอบครัวบริวารญาติมิตรทุกประการเทินสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะพิวาธนสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตโรธรรมทันติอายุวันโนสุขังพระลังผ้าไตรนี่เดี๋ยวให้เขาถวายเดี๋ยวเอาไปถวายที่โน่นนะแค่ไหนนะเดี๋ยวไปร่วมพิธีถวายญาติโยมที่บูชาพระไตรก็เก็บรักษาเอาไว้ถึงเวลาเลิกมงคลดีแล้วเราจะได้เอาพระไตรที่เราบูชานั้นไปน้อมถวายในพิธีการกฐินเป็นบริวารกฐินอีกครั้งหนึ่งสาธุท่านนั่งพื้นไม่สะดวกก็มีเก้าอี้รับรองนะนั่งเก้าอี้ได้ในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็ขอลำปางก็ขออนุโมทนากับคุณโยมจันชาอนุกูลคุณโยมวีราวันวิรุณพร้อมด้วยคุณโยมนางลัดดาวันศรีธีหาธีระนายณัฐพงศ์สวยศรีพร้อมด้วยครอบครัวและญาติมิตรได้ถวายจตุปัจจัยและคุณพ่อบุญธรรมแม่โบคำพรหมณีพร้อมด้วยลูกหลานได้ถวายพระกฐินไปจัดเป็นต้นพระกฐินในคราวนี้
อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาท่านคุณพ่อบุญพันธ์แม่บัวคำพร้อมผมมณีพร้อมด้วยลูกหลานทุกคนคณะสัตยาติโยมทุกท่านให้มีความสุขกายมีความสุขใจจงเป็นที่รักของตนเองเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ขอแคล้วคลาดจากอุปทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจงเจริญไปด้วยจตุรพิทพรชัยมีอายุก็ขอท่านทั้งหลายมีอายุมั่นยืนยาวอายุแห่งบุญกุศลอายุแห่งคุณงามความดีวันนะก็ขอมีผิวพรรณอันผ่องใสมีศีรษะและบริสุทธิ์สุขะก็ขอมีความสุขกายสุขใจภาระก็ขอให้ได้กำไรแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติบริวารสมบัติมีฐานะกุศลศีลสุขกุศลภาวนาไม่กุศลเป็นต้นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ความคิดความมุ่งมั่นความปรารถนาของท่านทั้งหลายนั้นจงพลันสำเร็จทุกทิพาราตีการสพีติโยวิวัชันตุสภะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังฮะจะคุยก็ฉันเพลงสาธุขยับมารับของที่ระลึกของฝากจากท่านเจ้าคุณนะของที่ระลึกงานกฐินเอาได้ผูกข้อมือผูกพระเรามีสติมีสมาธิมีปัญญาผูกจิตผูกใจของเราตั้งมั่นในคุณงามความดีรับไปก่อนได้นะได้ดีละจะถวายก่อนแล้วไม่รอร่วมเลยโอเคอะไรแล้วอาจจะเก็บไว้ให้อยู่ถูกวางเลยได้ในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็ขออนุโมทนากับคณะสัตยาติโยมพุทธบริษัททั้งปวงซึ่งประกอบไปด้วยตัวแทนของห้างหุ้นส่วนจำกัดเล้าตระกูลน้องริต้าผ้าชนเผ่าได้ถวายจตุปัจจัยกฐิน1 กองจำนวน10,000 บาทพร้อมด้วยตั้งโรงทานด้วยคุณโยมจันทนาตรียานนท์พร้อมด้วยครอบครัวได้ถวายจตุปัจจัยร่วมกฐินอีก 1,000 บาทคุณโยมน้ำทิพย์ลีนาวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวและคณะญาติมิตรทั้งปวงได้ร่วมทำบุญ 1,000 บาทแล้วก็ขออนุโมทนากับคุณโยมกันศินีเศรษฐีธนกุลน้องริต้าผ้าชนเผ่าได้ร่วมทำบุญถวายผ้าไตรจำนวน 1,000 บาทคุณโยมทั้งหลายทั้งปวงอาจจะไม่อยู่ร่วมได้ถวายผ้ากฐินเอาไว้ก่อนเพราะว่าจะต้องมีภารกิจต้องเดินทางไปแม่กำปองอาจารย์ก็มีธรรมะรับเอาผ้ากฐินทานของคณะสัตยาติโยมซึ่งบริวารกฐินในคราวครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาคณะสัตยาติโยมทั้งหลายทั้งปวงดังที่กล่าวเบื้องต้นก็ขอเราท่านทั้งหลายจงตั้งมั่นในความไม่ประมาทในการคิดพูดทำ
จงเป็นที่รักของตนเองเป็นที่รักของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็แคล้วคลาดจากอุปัตวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีสติมีสมาธิมีปัญญาตั้งมั่นในความไม่ประมาทก็ขอท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยมีอายุก็ขอท่านทั้งหลายมีอายุมั่นยืนยาวอายุแห่งบุญกุศลอายุแห่งคุณงามความดีวันนั้นก็ขอให้มีผิวพรรณอันผ่องใสมีศีลสะอาดและบริสุทธิ์สุขะก็ขอให้มีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจพละก็ขอให้ได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคาสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและมีนิพพานสมบัติจงบังเกิดมีแก่ท่านเจ้าภาพทั้งหลายทั้งปวงทุกที่ปาลาติการสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะปิวาทนสีริสานิจังวุธาปจายโนจตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังอนุโมทนากับคนโยมนะใบอนุโมทนาไว้เป็นที่ระลึกเนาะเป็นใบการันตีบุญสาธุเอาของที่ระลึกก่อนเนาะของฝากกันเจ้าคุณรถหนึ่งครับเริ่มไปผูกสติผูกจิตผูกใจของเรานะลูกนะถ้าเรามีสติดำเนินชีวิตด้วยสติสาธุเด็กๆร่วมทำบุญด้วยสาธุโมทนาลูกทุกในขณะนี้เวลา 12:13 นาทีนะครับก็พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วก็มีการละเล่นของกลุ่มนักเรียนโรงเรียนป่งน้อยนะครับก็มีการแสดงเครื่องเล่นดนตรีมีกองสะบัดชัยแล้วก็ฟ้อนลำท่านใดที่อยากจะเชิญชมในการตีกองสะบัดชัยหรือการฟ้อนรำของเด็กๆก็สามารถมายืนชมที่หน้าวิหารได้นะครับในเวลานี้ก็เด็กๆก็ได้มีการจัดแสดงการตีกองสะบัดชัยและฟ้อนรำให้ทุกท่านได้มารับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆนะครับยอดตัวใดในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านคุณอาจารย์ก็ขออนุโมทนากับท่านผู้อำนวยการพิกุลพุทธภาษีพร้อมด้วยคุณโยมนัทธมนพิธาทองพร้อมด้วยคุณโยมจินตนาสุขจันทร์พร้อมด้วยครอบครัวและญาติมิตรได้ถวายปักต้นกฐินมา4 ต้นแต่ว่ากระจายบุญกันไปอาจารย์ก็ได้มีธรรมะเมตตารับแล้วก็ขออนุโมทนาคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายมีท่านผู้อำนวยการพิกุลพุทธาสีเป็นต้นพร้อมด้วยคณะญาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติมีสมาธิมีปัญญาตั้งมั่นในความไม่ประมาทในการบุญการกุศลประกอบด้วยทานกุศลศีลกุศลภาวนามยกุศลขอท่านทั้งหลายจงเจริญไปด้วยจตุรพิธมีอายุก็ขอท่านทั้งหลายมีอายุแห่งบุญกุศลอายุแห่งคุณงามความดีนะก็ขอมีผิวพรรณอันผ่องใสมีสุขข้าก็ขอมีความสุขกายมีความสุขใจพละก็ขอได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคาสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและมีนิพพานสมบัติจงมาเกิดมีแก่ท่านเจ้าภาพทุกที่ปาลาติการสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควิเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะพิวาทนสีริสะเนจังวุธาปจายโนจตโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
ได้ผูกข้อมือผูกข้อเรามีสติมีสมาธิมีปัญญาผูกจิตผูกใจของเราตั้งมั่นในกุศลคุณงามความดีเนี่ยเป็นผ้าผูกสตินะโยมนะผูกข้อมือให้เรามีสติตั้งมั่นในความไม่ประมาทนะในการเมื่อนะถ้าตอนนี้เช่าบูชาครับเดี๋ยวเราต้องเอาไปทอดกฐินเป็นบริวารเนาะไม่ต้องมาถวายแต่อ๋อโอเคเอาวางเลยคุณยายเอาวางซ้อนข้างบนเลยเอาพัดลมมันจะมีแต่มันไปทางปุ่นในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าคุณอาจารย์เนื่องจากอาจารย์ท่านต้องรับแขกมีภารกิจเยอะก็ขออนุโมทนาคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงทุกท่านที่มาร่วมงานกฐินสามัคคีในวันนี้ซึ่งประกอบไปด้วยคุณโยมสวัสดิ์พรหมสวรรค์พร้อมด้วยนางสาวณประภาพรหมสวรรค์พร้อมด้วยนางสาวมันธนาพรหมสวรรค์พร้อมด้วยครอบครัวและญาติมิตรและคุณโยมสาวณีอนุชาติกิจเจริญพร้อมด้วยครอบครัวและญาติมิตรได้มีกุศลและจิตศรัทธาได้น้อมถวายพระไตรจีวรและจตุปัจจัยเป็นองค์ร่วมกฐินเป็นบริวารกฐินในวัดลำเปิงแห่งนี้ก็ขออนุโมทนาอำนวยอวยพรอ้างเอาคุณงามความดีคุณแห่งพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตก็ขอท่านทั้งหลายจงมีสติมีสมาธิมีปัญญาตั้งมั่นในความไม่ประมาทประกอบด้วยทานกุศลศีลกุศลภาวนามยกุศลคิดสิ่งหนึ่งหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยคุณธรรมก็ขอให้ความคิดความมุ่งมั่นความปรารถนาด้วยการเจริญสติสมาธิปัญญานั้นจงประสบผลสำเร็จจงเจริญพระจตุรพิธพรชัยมีอายุก็ขอท่านทั้งหลายมีอายุมั่นยืนยาวอายุแห่งบุญกุศลอายุแห่งคุณงามความดีวันนะก็ขอท่านทั้งหลายมีผิวพรรณอันผ่องใสมีศีลสะอาดและบริสุทธิ์สุขะก็ขอมีความสุขกายสุขใจภาละก็ขอได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและเมนิพพานสมบัติจงบานเกิดขึ้นมีแก่ท่านทั้งหลายทุกที่พาลาติการชัยสิทธิธนังลาพังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุติจะยสวาสตวสาจะยุจะชีวสิทธิพระวันตุเตอโรคยาปรมาราภาสันตุถีปรมังท่านังวิสาสาปรมายาตินิพพานังปรมังสุขังคุณยายของที่ระลึกงานกฐินเนาะหยิบเอาเลยคุณยายหยิบเอาเลยหยิบเป็นได้ผูกข้อมือผูกเพราะเรามีสติมีสมาธิมีปัญญาผูกจิตผูกใจของเราจะได้ตั้งมั่นในความไม่ประมาทเมื่อได้ผูกข้อมือนะได้จะมงคลได้นั้นจะเป็นมงคลต่อเมื่อเรามีสติมีสมาธิปัญญาตั้งมั่นในความไม่ประมาทรับของที่ระลึกผูกจิตผูกใจของเราตั้งมั่นในกุศลธรรมคุณงามความดีเจริญพรคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลาย
ถ้าเราอยู่ในเฟรมเนี่ยมันก็จะเห็นภาพของเรานะโยมนะจะได้ดูภาพของตัวเองก็ได้ย้อนหลังได้นะในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าคุณอาจารย์ ก็ขออนุโมทนาคณะสัตยาติโยมทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้มีกุศลจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา เพื่อจะได้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาของเรามีความเจริญสืบต่อไปก็ขออนุโมทนาคุณโยมออนกัญญาจากแก้วของโดยครอบครัวได้ถวายผ้าไตรจำนวน1 ชุดคุณโยมศิวกรคุณโยมนัทพลเพื่ออุทิศบุญกุศลให้คุณโยมนายแสวงนางฝ้ายก็ขออนุโมทนากับคุณโยมเจตสุภาอุทิศบุญกุศลให้กับนายแสวงนางฝ้ายนางวัดขออนุโมทนาคุณโยมธีรพัฒน์ได้อุทิศบุญกุศลให้กับนายแสวงนางฝ้ายนางรพัฒน์นวัฒน์ขออนุโมทนาคุณโยมพัชรินทร์อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็ขออนุโมทนากับจ่าสิบตรีหญิงศิรยานเทียมผู้นายธนเทียมผู้ได้ถวายจตุปัจจัยรวมทำบุญกฐินจำนวน400 บาทนี้ก็ขออนุโมทนาอำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุขกายจะมีความสุขใจเป็นที่รักของตนเองพิธีรักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ขอแคล้วคลาดจากอุบัติวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงคิดสิ่งหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยมีศีลกุศลภาวนามยกุศลจงเจริญไปด้วยจตุรพิทพรชัยอายุก็ขอมีอายุมั่นยืนยาววันผิวพรรณอันผ่องใสสุขะก็มีความสุขกายสุขใจภาละก็ขอได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและมีนิพพานสมบัติจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายพร้อมด้วยครอบครัวญาติมิตรทุกท่านทุกทิพาราติการชัยสิทธิธนังลาพังโสดทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวสาจะโยจะชีวสิทธิพระวันตุเตอโรคยาปรมาราภาสันตุถีปรมังท่านังวิสาสาปรมายาตินิปปานังปะระมังสุขังผ้าไตรนี้เราต้องเอาไปถวายตอนบริวารกฐินไหมเดี๋ยวถวายตอนนี้เลยโอเคขออนุโมทนาสาธุมีภารกิจคุณแม่ลารับของที่ระลึกท่านพระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์พระภาวนาธรรมปิรัตน์ผูกข้อมือผูกก็เรามีสติมีสมาธิเป็นปัญญาผูกจิตผูกใจของเรานะสาธุมีน้ำหอมด้วยนะหอมแห่งทานศีลสมาธิหอมคุณงามความดีของเราเทศ1 2เราหลีไว้ไงนี่ไงแม่ลารูปคุณดอยเราหลีตัวมาโยมมาพร้อมกันเลยเนาะจะได้เกิดภพใดชาติใดจะได้มีบริวารถ้าทำคนเดียวเกิดภพใดก็อยู่คนเดียวถ้าทำหลายๆท่านก็จะมีบริวารญาติมิตรไม่เหงานะสาธุนี่ชาวต่างชาติก็มาด้วยสาธุใครจะเพิ่มเติมอีกไหม
ในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าคุณอาจารย์พระภาวนาธรรมภิรัตน์เนื่องในงานมหากุศลในการทอดกฐินและทานณวัดลำเปิงตะตุโปธารามแห่งนี้ก็ขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพทั้งหลายทั้งปวงซึ่งเป็นตัวแทนมีรายนามดังต่อไปนี้ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมมยุราแสนสอนคุณยายจันเต็งมณีคุณนางสาวพรสมัยชัยยราพร้อมด้วยครอบครัวและญาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงและมีโยคีชาวต่างประเทศซึ่งประกอบไปด้วยโฮมัสจีโฮชีซองคุณโยมชันคิงเพ่งแล้วก็คุณโยมเฮงไวซัมแล้วก็ขออนุโมทนาโยคีชาวต่างประเทศซึ่งประกอบไปด้วยคุณโยมฟรังก์ดอนซิกนะคุณโยม จินอะไรจินวี่ยูตองคุณโยมหลิงโยคีหลิงมีรูนะคุณโยมฟรังคูฟรังมัดเส้นคุณโยมฟรังดอนซินแล้วก็คุณโยมซอนสมิธคุณโยมเวนโชชุงเป็นต้นก็ถ้าอาจผิดบ้างก็ขออภัยด้วยนะก็ขออนุโมทนาโยคีทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศคณะสัตยาญาติโยมทั้งปวงที่ได้มีกุศลจิตศรัทธาได้น้อมนำมาถวายจตุพระไตรจีวรเพื่อเป็นการบูชาคุณแห่งพระรัตนตรัยในบูชาในพระธรรมวินัยที่จำพรรษาได้ถวายกฐินทานในวันนี้มีแม่ลาลูกกลมเป็นต้นก็ขออนุโมทนาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงจงเจริญไปด้วยจิตตุรพิษพรชัยก็ขอท่านทั้งหลายจงเจริญไปด้วยอายุก็ขอมีอายุมั่นยืนยาวอายุแห่งบุญกุศลอายุแห่งคุณงามความดีวันหน้าก็ขอมีผิวพรรณอันผ่องใสหมายถึงมีศีลสะอาดและบริสุทธิ์สุขะก็ขอมีความสุขใจพละก็ขอให้ได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและมีนิพพานสมบัติจงเป็นที่รักของตนเองเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ขอแคล้วคลาดจากอุปทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจงตั้งมั่นในความไม่ประมาทมีสติมีสมาธิมีปัญญาเป็นต้นก็ขอคิดสิ่งหนึ่งหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยคุณงามความดีมีสัมมาปฏิบัติเป็นต้นก็ขอให้ความคิดความมุ่งมั่นความปรารถนานั้นจึงพลันสำเร็จจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยอายุวนะสุขภาละปฏิภาณธรรมสันสมบัตินิพพานสมบัติทุกที่ปาลาเตชัยสิทธิธนังราพังโสถีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจะยสวัสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิพระวันตุเตความลายพี่กันความมาลายพี่ความมาลายพี่ขอรับของที่ระลึกให้เราเจริญสติมีน้ำหอมได้ผูกข้อมือก็ขอให้ผูกสติสมาธิปัญญาผูกสติระลึกรู้ด้วยความไม่ประมาทได้นั้นจะเป็นมงคลต่อเมื่อมีสตินะผูกจิตผูกใจของเราให้เราตั้งมั่นในความไม่ประมาทจะลุกยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดก็ขอให้มีสติอยู่เนืองสติทำให้มากทำให้เจริญยิ่งขึ้นได้ผูกข้อมือด้วยผูกสติด้วยนะผูกจิตผูกใจของเราผูกคุณงามความดีของเราไม่ให้เสื่อมคลายมีทั้งได้ผ้าผูกข้อมือผ้าขาวผ้าแดงนะจะขาวจะแดงก็สำคัญก็คือมีสตินั่นแหละเนาะทยอยเข้ามาเนาะสองมือรับเลยเทเลย ก็เราเทให้เลยเนาะ ทำอะไรก็ให้ได้เทให้เลยเทได้
ได้วางเลยในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าคุณอาจารย์พระภาวนาธรรมภิรัตน์ก็ขออนุโมทนาคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงซึ่งเจ้าภาพกฐินทานกองที่104ซึ่งผู้มีนามก็คือคุณโยมโชคชัยอินยานะพร้อมด้วยนางวิจิดาวิภาวันสุภาพพันธ์พร้อมด้วยครอบครัวและญาติมิตรสหายได้เป็นเจ้าภาพกฐินจำนวน1 กอง 10,000 บาทแล้วก็อุทิศบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไปถึงคุณบุญรอดนายวีระนายวินัยสุภาพพันธ์ตลอดถึงบรรพชนบรรพบุรุษก็ขออนุโมทนากับคุณโยมรัตนาชนะพิมพ์คุณโยมวิมลหานชีวกุลคุณโยมนางสาวทะมนพรจันทเกตพร้อมด้วยครอบครัวและญาติมิตรบ้านเอื้ออาทรหนองหานสันทรายเชียงใหม่เพื่ออุทิศบุญกุศลทั้งปวงเหล่านี้ไปถึงเทพบุตรเทพยดาพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วก็ขออนุโมทนากับคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงขอท่านทั้งหลายจงเป็นที่รักของตนเองเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ขอแคล้วคลาดจากวัฏวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุก็ขอให้มีอายุมั่นยืนยาววันนะก็มีผิวพรรณอันผ่องใสสุขะก็ขอมีความสุขกายสุขใจพละก็ขอได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายทุกทิพย์นาตีการชัยสิทธิธนางลาพังโสธิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจะยสวะสตวัสสาจะยุจะชีวสิทธิพระวันตุเต5 ชุดโยมก็มี5 ชุดวันนี้ก็มีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนโป่งน้อยนะพร้อมด้วยคณะครูและศิษยานุศิษย์ได้นำนักเรียนนาฏศิลป์ดนตรีไทยทั้งมาฟ้อนทั้งเล่นดนตรีด้วยโดยท่านผู้อำนวยการนำคณะครูผู้ปกครองและศิษยานุศิษย์มาร่วมทำบุญกฐินวัดอำเปิงในวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายเป็นมหามงคลยิ่งของคณะครูนี่มีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งน้อยเป็นต้นนะได้นำคณะศิษยานุศิษย์ผู้ปกครองนะหันหน้ามากล้องจะแพงนะหันหน้ามาด้านนี้พอกล้องส่องสาธุวางเลยสาธุบังพอหมดเลยกล้องจะได้แพลนพระท่านก็ขยับไปหน่อยสิเนาะขยับโต๊ะสิขยับเลื่อนไปทางโน้นจะได้ถ่ายทอดสดด้วยนะนี่นะ ก็ในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าคุณอาจารย์พระภาวนาธรรมภิรัตน์ก็ขออนุโมทนาท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งน้อย
คณะครูผู้ปกครองนักเรียนคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงและซึ่งประกอบไปด้วยคณะสัตยาทั้งปวงซึ่งประกอบโยมจินนพิษฉัตรสุวรรณพร้อมด้วยครอบครัวและเพื่อนญาติมิตรทั้งหลายทั้งปวงได้ถวายจตุปัจจัยซึ่งทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งน้อยคณะครูนักเรียนผู้ปกครองได้ร่วมทำบุญกฐินในคราวครั้งนี้ในจำนวนยอด5,600 บาทก็ขออนุโมทนาอ้างเอาคุณงามความดีคุณแห่งพระศรีรัตนตรัยคุณแห่งทานกุศลคุณแห่งทานกุศลศีลกุศลภาวนามยกุศลจงรวมกันมาเป็นตบะเดชะเป็นพระวปัจจัยมาปกปักคุ้มครองท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งน้อยคณะครูผู้ปกครองนักเรียนคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ขอท่านทั้งหลายจงตั้งมั่นในความไม่ประมาทในทานกุศลศีลกุศลภาวนามยกุศลตั้งมั่นในคุณงามความดีอยู่เนืองนิดก็ขอท่านทั้งหลายจงเจริญไปด้วยจตุรพิทพรชัยมีอายุก็ขอท่านทั้งหลายมีอายุมั่นยืนยาวอายุแห่งบุญกุศลอายุแห่งคุณงามความดีวันหน้าก็ขอให้มีผิวพรรณอันผ่องใสหมายถึงมีศีลสะอาดและบริสุทธิ์สุขะก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจภาละก็ขอได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและมีนิพพานสมบัติจงมาเกิดมีกับท่านทั้งหลายทุกที่ปาราติการสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตโพธวันตรายโยสุขีดีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจตโรธรรมวัฒนติอายุวันโนสุขังพลังอโรคยาปรมาราภาสันตุถีปรมังทะนังวิสาสาปรมายาตินิพพานังปรมังสุขังขอคณะอนุโมทนาท่านผอ.นะคณะครูทุกท่านเลยนะบริวารนักเรียนผู้ปกครองทุกคนที่มาลองบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกเดี๋ยวรับพรทีเดียวเลยเนาะยืนก็ได้มุมบังได้หันมาด้านนี้แผ่นหน้ามาด้านนี้นะนี่กล้องอยู่ตรงนี้กล้องทางวัดบันทึกไว้นี่นะสาธุปนมมือสาธุหันหน้ามาด้านนี้นะกล้องทางวัดจะจับภาพเอาไว้นะท่านผอ.นี่บันทึกเก็บข้อมูลอยู่ในตรงนี้เนาะแล้วท่านผอ.รับของที่ระลึกผูกจิตผูกใจผูกสติสุขผูกสมาธิผูกปัญญาของเราไม่เสื่อมคลายนะเรียงมาเลยเนาะเรียงมาลำดับผูกสติผูกสมาธิผูกปัญญาของเราผูกจิตผูกใจของเราให้ระลึกรู้ด้วยความไม่ประมาทนะเวลาทุกวินาทีเป็นกองบุญกองกุศลของเราท่านทั้งหลายนะแจ้งประชาสัมพันธ์ไปถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายดูแลของที่ระลึกใกล้คลังแล้วล่ะนะนักเรียนครับแจ้งชื่อมาด้วย
มีเจ้าภาพโรงทานสารธรรมล้านนา มีสมาชิกมาร่วมทำบุญ9 ท่านถวาย1 กอง 10,000 บาทมาขอของฝากที่ระลึกจิตใจนะคนนะครูรับก่อนครูก่อนนะหนูเนาะให้เกียรติคุณครูก่อนแต่นี้ของที่ระลึกเริ่มจะล่อยหลอละเจ้าหน้าที่คงจะกำลังดำเนินการที่จะนำของที่ระลึกอยู่ระหว่างการเดินทางอยู่คุณโยมได้ผูกข้อมือรับก่อนเนาะแม่ชีสาธุแม่ชีมาจากที่ไหนนี่จากใต้นครศรีแล้วขออนุโมทนานะวันนี้ก็ขออนุโมทนากับวสชนี่ย่อมาจากไหนโอเคเดี๋ยวจะประกาศถูกเดี๋ยวนะติดคุณพ่อยกสาธุในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าเจ้าคุณอาจารย์พระภาวนาธรรมาภิรัตน์ก็ขออนุโมทนากับคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงทุกท่านที่ได้มาร่วมงานกฐินสามัคคีมหากุศลในวันนี้วัตถุประสงค์เพื่อรักษาพระธรรมและวินัยแล้วก็บริวารกฐินทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็จะมีไว้เพื่อสร้างอาคารภัตตศาลาเอาเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาและปฏิบัติศีลสมาธิและภาวนาเป็นการอบรมเจริญปัญญาดังนั้นก็ขออนุโมทนากับคณะสัตยาญาติโยมวิสาหกิจชุมชนกลุ่มพัฒนาอาชีพผู้สูงอายุบ้านก็ทุ่งอำเภอลีจังหวัดลำพูนโอ้บุญนี่มาไกลเนาะมาจากอำเภอลีรัฐวิสาหกิจชุมชนพัฒนาอาชีพผู้สูงอายุบ้านก็อำเภอลีลำพูนได้มีกุศลจิตซึ่งโยคีได้มาปฏิบัติธรรมในต้นแต่มาเองเป็นผู้สอบอารมณ์ น้องสาวไปไหนไม่รู้ อยู่ข้างหลังเป็นโยคีก็อีกสถานภาพหนึ่งเนาะถ้าเป็นฆราวาสก็จำกันไม่ได้ขอโยมจำอาตมาก็บอกด้วยนะอาตมาไม่ได้ยืดยิงนะแต่จะมาจำโยมไม่ได้เมื่อโยมแปลงร่างก็ขออนุโมทนาคณะสัตยาญาติโยมศรัทธาทั้งหลายทั้งปวงวันนี้ได้มาเป็นเจ้าภาพกฐินทานในวันนี้ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมนางเตือนจิตคำปันพร้อมด้วยคณะญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงครอบครัวคุณโยมคำพระสุโรธพันธ์พร้อมด้วยครอบครัวญาติมิตรน้อมถวายกฐินและคุณโยมนางกุลชยาก้าวพัฒนสกุลพร้อมด้วยครอบครัวและญาติมิตรมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์คุณโยมณออนเตชะอังกูลคุณโยมประสานเตชะอังกูลนายอักษรเตชะอังกูลพร้อมด้วยครอบครัว
ถอมโดยคณะสัทธาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายพระกฐินในนัทธานวลำเปิงแห่งนี้ก็ขออนุโมทนาอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายจงเป็นที่รักของตนเองเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ขอแคล้วคลาดจากอุทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงแม้ว่าคิดสิ่งหนึ่งหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยคุณธรรมคุณงามความดีมีฐานะกุศลศีลกุศลภาวนามยกุศลเป็นต้นก็ขอให้ความคิดความมุ่งมั่นความปรารถนาของเราท่านทั้งหลายนั้นผ่องใสมีศีลสะอาดบริสุทธิ์สุขะก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจภละก็ขอได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติจงบังเกิดมีแก่เราท่านทั้งหลายทุกที่ปาราติการชยสิทธิธนังลาพังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธีจะเยสวัสตวสาจะยัวจะชีวสิทธิพระวันตุเตอโรคยาปรมาราภาสันตุถีปรมังทนังวิสัสสาปรมายาตินิปปานังปะระมังสุขังขออนุโมทนานะกับชุมชนวิสาหกิจชุมชนมาจากลีเนาะกลับไปถึงบ้านก็ค่ำพอดีเนาะตอนนี้รับของที่ระลึกจะได้ผูกจิตผูกใจผูกสติผูกสมาธิปัญญาของเราเนี่ยพระแผนกเจ้าหน้าที่ที่ของที่ระลึกก็มาทำหน้าที่ของตนเองนะหรือท่านมีรูปเดียวนะรูปเดียวทำทุกอย่างญาติโยมก็พร้อมที่จะรอทุกคนพระท่านรูปเดียวทำทุกอย่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายแจกของชำร่วยก็ได้ยินนี้แล้วก็ค่อยๆเดินมานะไม่ต้องรีบร้อนหรอกเพราะท่านอยู่รูปเดียวคุณยายคุณยายเทให้เลยสองมือนะสองมือรับจะได้ไม่ตกเนาะถ้าโยมหยิบนี่หยิบทีละอันอาจารย์เทให้เลยนะสายเทนะเทให้เลยเนี่ยถ้าสายหยิบมันช้าเนาะถ้าสายเทจะไวสองมือรับนะใครยังไม่ได้รับของที่ระลึกอาจจะบันทึกภาพได้ ก็ในนามตัวแทนท่านเจ้าคุณอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายถ้าไม่มีภารกิจอะไรก็อยู่ร่วมทอดกฐินด้วยกันนะตามกำหนดการที่ฝ่ายกองอำนวยการได้ประชาสัมพันธ์เอาไว้ท่านอาจารย์สันติกโรได้ประชาสัมพันธ์ได้กำหนดการเอาไว้ตั้งแต่เช้าวันนี้ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมรัศดาวิมลหฤทธิ์ลังสรรค์พร้อมด้วยครอบครัวและญาติมิตรแต่ไม่เป็นเจ้าภาพกฐิน1 กองถ้าจำไม่ผิดนะ
คณะสัตยาติโยมโยมอัมพรชมพูพร้อมด้วยคณะญาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงทั้งในซองเล็กๆน้อยๆรวมกันก็เป็นใหญ่ๆได้บุญเล็กๆน้อยๆสะสมบ่อยๆเหมือนกับน้ำสายฝนที่ตกลงมาทุกหยดเมื่อตกบ่อยๆรวมกันก็สามารถเป็นมหากุศลได้หันหน้ามาทางนี้นะวันนี้ก็ขออนุโมทนาในคณะเจ้าภาพทั้งหลายทั้งปวงซึ่งได้รวมทำบุญกฐินผ้ากฐินนะศูนย์ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่ที่2วัดอำเภอตะโพธารามได้มีคณะสัตยาญาติโยมได้ร่วมกันทำปักต้นกฐินนะแล้วก็คุณโยมรัศดาวิมลหฤทธิ์รังสรรค์พร้อมด้วยครอบครัวและญาติมิตรและก็ได้มีคณะสัตยาญาติโยมได้ถวายเพิ่มเติมซึ่งประกอบด้วยคุณแม่แสงเดือนธรรมศาสตร์คุณแม่ประวินศรีสุวรรณนะคุณโยมนางสาวจันแดงสิงอะไรสิงห์ทรคุณโยมเอกชัยราชจริตนะคุณโยมขวัญตาจินดาไลนะคุณโยมนุชทวันคุณโยมพรทิพย์มะลิวันพร้อมด้วยครอบครัวและคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมถวายกฐินทานในวันนี้อาจารย์ก็ขออนุโมทนาและอ้างเอาคุณงามความดีคุณแห่งพระศรีรัตนตรัยและคุณแห่งทานกุศลศีลกุศลภาวนามยุกุศลจึงรวมกันมาเป็นเตบะเดชะเป็นวัฏวปัจจัยมาปกปักคุ้มครองรักษาคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงทุกท่านให้มีความสุขกายสุขใจจงเป็นผู้มีสติระลึกรู้ด้วยความไม่ประมาทเป็นที่รักของตนเองจงเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ขอแคล้วคลาดจากวัฏวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจงตั้งมั่นในคุณงามความดีประกอบด้วยทานกุศลศีลกุศลภาวนามยุกุศลแม้ว่าจะคิดสิ่งหนึ่งหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยคุณธรรมก็ขอให้ความคิดความมุ่งมั่นความปรารถนาที่เลิกล้างสมบูรณ์พร้อมนั้นจงผลพลันสำเร็จจงเจริญไปด้วยจตุรพิทพรชัยมีอายุวันนะสุขาภาละปฏิภาณธรรมสารสมบัตินิพพานสมบัติจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายทุกที่ปาราติการชัยสิทธิธนังลาพังโสทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธีจะยสวะสัตวสาจะยุจะชีวสิทธิพระวันตุเตเจ้าหน้าที่การเงินก็มารับจตุปัจจัยไปด้วยนะมารับของที่ระลึกกัน2 มือแล้วประภัยรับแทนเขาเลยสาธุเข้ามาเลยเต้เป้วางนี่เลยสาธุมาพร้อมกันเลยเนาะโยมเนตรนภา
ผ้าที่ติดมรหัสหมายเลขนี่เราต้องเอาไว้รอถวายนะผ้าที่ติดหมายเลขนี่นะเก็บไว้ถวายเป็นบริวารกฐินที่โน่นนะสาธุตั้งไว้เลยไว้ตรงนั้นข้างนั้นตั้งพยาธาไว้ข้างหน้าข้างบนนี้ในนามผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าคุณอาจารย์ก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลของคุณโยมปริญญาสมศรีคุณโยมรัชชัดงามวิโรธคำดีพร้อมด้วยครอบครัวได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินจำนวน 12,500 บาทขออนุโมทนาคุณโยมสุมาลีพร้อมด้วยครอบครัวได้ทำบุญถวายจตุปัจจัยกฐินอีก1 กอง 10,000 บาทก็ขออนุโมทนาในคุณโยมเมตตาเทพหัสดินณอยุธยาได้ทำบุญ500 บาทคุณโยมเนตรนภาวงสุวรรณพร้อมด้วยครอบครัวและญาติธรรมถวาย500 บาทคุณโยมพักพิชาขำพร้อมด้วยคุณโยมบางออนณรังสินนายภูนศักดิ์แซ่อึ้งคุณโยมเกตมณีขิงปิงตะวันได้ทำบุญ200 บาทคุณโยมนายวัน3 นวลยุนสมจิตนายสุขนางสาวธัญเรศภัทรไรวินพร้อมด้วยครอบครัวได้ทำบุญกฐินทานในวันนี้ก็ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายพร้อมด้วยครอบครัวและญาติมิตรแม้ว่าคิดสิ่งหนึ่งหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยคุณธรรมมีทานกุศลศีลกุศลภาวนามยกุศลก็ขอท่านทั้งหลายจงเป็นที่รักของตนเองเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็ขอแคล้วคลาดจากอุปัฏฐวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจงเจริญไปด้วยจตุรพิทพรชัยมีอายุก็ขอท่านทั้งหลายมีอายุมั่นยืนยาวอายุแห่งบุญกุศลแห่งคุณงามความดีวันนะก็ขอมีผิวพรรณอันผ่องใสสุขะก็ขอมีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจพละก็ขอได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและมีนิพพานสมบัติจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายทุกที่ปาราติการสพีติโยวิวัชชันตุสภะโรโควินาสตุมาเตภววันตรายโยสุขีตีกายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสนิจังวุฒาปจายโนจตโรธรรมวทันติอายุวันโนสุขังพระลังขออนุโมทนาทุกท่านนะใบอนุโมทนาสุมาลีเทศกาลทอดกฐินสาธุรับ2 มือเลยนะสาธุโมทนานะขออนุโมทนาคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงซึ่งได้มาเป็นเจ้าภาพร่วมถวายกฐินทานสามัคคีณวัดอำเภอตะโพธารามวันนี้ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมคณะสัตยาญาติโยมซึ่งเป็นตัวแทนแผนกขายและการตลาดห้างหุ้นส่วนจำกัด
จิระวิทยาผลนะเป็นต้นนะครับคุณโยมทั้งหลายทั้งปวงคุณโยมบุญทานางอัมภัยจันก้อนและก็คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงร่วมทบุญถวายพระกฐินในวันนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงตั้งมั่นในความไม่ประมาทในการคิดพูดทำจงตั้งมั่นในสติตั้งมั่นในทานกุศลศีลกุศลภาวนามยุกุศลบุญกุศลคุณงามความดีที่เราตั้งเจตนาเอาไว้ดีแล้วส่งผลให้เรามีความสุขทั้งโลกนี้สุขทั้งโลกหน้าก็ขอให้เป็นที่รักเป็นของตนเองเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นที่รักของสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ขอแคล้วคลาดจากอุปทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงก็ขอท่านทั้งหลายจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุก็ขอท่านทั้งหลายมีอายุมั่นยืนยาวอายุแห่งบุญกุศลอายุแห่งคุณงามความดีวันนะก็ขอมีผิวพรรณอันผ่องใสมีศีลสะอาดและบริสุทธิ์สุขะก็ขอมีความสุขกายสุขใจพละก็ขอได้กำลังแห่งมนุษย์สมบัติโภคสมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติและมีนิพพานสมบัติจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายทุกทิพพาลาติการชยสิทธิธานังลาพังโสธีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุธีจะยสวาสัตวสาจะอายุจะชีวสิทธิวะวันตุเตโยมเข้ามาเนาะ2 มือเลยถ้ารับ2 มือมันไม่ตกไปไหนเนาะองค์สุพรรณมัจฉาหรือว่านางเงือกเป็นต้นนะก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งก็จะได้อนุโมทนาบุญปริศนาธรรมธงกฐินนี่สำคัญนะเพราะว่าเราจะเห็นว่าวัดใดก็ตามมีการจองกฐินวัดนั้นจะมีธงจระเข้เมื่อจองกฐินเรียบร้อยถวายกฐินเรียบร้อยในธง4 ธงก็จะปักเพิ่มอีกธงหนึ่งว่าเป็นสัญลักษณ์ทอดถวายกฐินเรียบร้อยแล้วก็คือธงเต่าแต่ในประเพณีเราทุกครั้งเราก็เรียกว่าทั้ง4 ธงจะแห่แหนมาพร้อมกันเป็นปริศนาธรรมด้วยเป็นงานบุญกฐินให้ปรากฏแท้ซองสรรเสริญให้เกิดขึ้นสำหรับผู้เป็นเจ้าภาพของบุญนั้นๆอันนี้ไม้สายนะก็ยังกึกๆไม่ใช่ไม้ลอยนะก็พยายามที่จะไม่ขยับไม้นะครับบางทีก็โดยคลื่นด้วยก็ไม่เป็นไรนะบางทีเราก็เรียกว่าอะไรที่ไม่สนอหูก็ผ่านไปนั่งเจริญจิตภาวนานะครับมาเหรอไปยังได้เลยก็เป็นตัวแทนนี่ตัวแทนนายนี่สำคัญครับตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์องค์อธิบดีประธานสงฆ์วัดร่ำเปิงนะได้รอต้อนรับศรัทธาสาธุชนณมณฑลพิธีนะที่เบื้องหน้าที่ถัดเยื้องจากพระวิหารลายคำนะครับในช่วงนี้ท่านพระอาจารย์ที่จะประชาสัมพันธ์รายชื่อเจ้าภาพก็เรียนเชิญได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวพิธีกรศาสนพิธีกรขออนุญาตสักแป๊บหนึ่งนะครับได้รันงานพิธีตามลำดับถ้า
พ่อมรรคนายกพ่ออาจารย์จะอ่านรายชื่อเจ้าภาพก็ขอเรียนเชิญได้นะพ่อนะ อนุโมทนาบุญเมื่อสักครู่ก็ทางคณะสงฆ์องค์เนรได้ประกาศอนุโมทนาบุญแล้วนะครับ ก็จะได้รันกำหนดการสักครู่หนึ่งนะครับ ในขณะนี้เวลา 13:18 นาทีนะครับคณะศรัทธาก็ทยอยเข้ามาสู่ประรำพิธีแล้วนะครับ ก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับ นุ่งห่มจีวรให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อมานั่งยันอาสนะสงฆ์ณเวลานี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็อยู่บนวิธีแล้วนะครับ ก็เรียนเชิญนิมนต์พระคุณเจ้านุ่งห่มจีวรให้เรียบร้อย เพื่อจะมาเข้าสู่ประรำพิธีณเวลานี้เจ้าหน้าที่นะครับ ขอสัญญาณระฆังด้วยนะครับ เพื่อจะได้เตรียมความพร้อมนะครับ แล้วขออนุญาตประกาศเจ้าของรถนะครับ ขอไข่วอแหวนขอไข่วอแหวน411เชียงใหม่นะครับ4117เชียงใหม่ ขอความเมตตาอนุเคราะห์นะครับ ช่วยย้ายของท่านด้วยนะครับ ประกาศกันครับ ขอไข่วอแหวน4117เชียงใหม่นะครับ ขอความเมตตาอนุเคราะห์ของท่านช่วยย้ายของท่านแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับก็ขออนุญาตนะครับว่าที่เก้าอี้ที่นั่งบางส่วนเราได้นำแผ่นเคลือบคำกล่าวคำถวายผ้ากฐินไว้เจ้าภาพทุกท่านจะกล่าวพร้อมกันนะครับก็จะได้เทียบไมโครโฟนนะขอพี่ช้างเราดูเรื่องไมโครโฟนให้กับผู้แทนของคณะทุกคณะด้วยนะอาจจะมีต้นเสียงนะครับที่เก้าอี้ที่นั่งของทุกท่านนะก็จะมีคำกล่าวแล้วนะโดยเฉพาะในอาคารแห่งนี้นะครับสถานที่ประกอบนะครับพิธีถวายผ้ากฐินสามัคคีของวัดเราส่วนต้นกฐินที่เรานำมานะครับเป็นต้นบริวารที่เรียกว่าเป็นต้นกลปพฤกษ์สารพัดนึกซึ่งจะแปรเปลี่ยนในการทำนุบำรุงอารามก่อสร้างบูรณปฏิสังขรณ์หรือส่วนอื่นๆนะครับของสำนักวิปัสสนาแห่งนี้สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้นั้นนะครับก็จะได้รวบรวมทุนปัจจัยจากเจ้าภาพแต่ละคณะนั่นเองในการทำนุบำรุงพระอารามท่านแต่ละสายนำต้นกฐินมาแล้วจะแจ้งที่บริเวณจุดประชาสัมพันธ์ให้ประกาศหรือจดรายนามแต่ละสายหรือท่านจะประคับประคองทำร่างกายเราให้ดุจภาชนะทองคำรองรับผ้าพระกฐินรองรับผ้ากฐินนะครับอัฐบริขารบริวารต้นเงินกลปพฤกษ์นั้นได้ประคับประคองไว้เพื่อจะกล่าวคำถวายซึ่งเจ้าคุณอาจารย์นะก็จะเมตตานะครับรับนะถ้าต้นเงินถ้าจะถวายก่อนก็เชิญนะครับที่ศาลาแห่งนี้นะครับที่ศาลาชวนภาวนานะครับมีชุดคุณหมอลงข้าวก่อนนะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเจ้าของรถฟอร์ดนะงองูขอไข่4031ขออนุญาตท่านย้ายรถด้วยนะครับรถฟอร์ดงองูขอไข่4031นะครับก็มีคนมาแจ้งนะน่าจะจอดขวางนะครับในการขับเคลื่อนย้ายรถหรือไม่ก็จอดชิดศาลาเกินไปนะขวางทางเข้ามาในบริเวณศาลาชวนภาวนาแห่งนี้นะครับรถฟอร์ดนะมีท่านได้มาแจ้งเราจะถวายกฐินทานกฐินสามัคคีนะครับในนามศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงปู่พระพรหมมงคลและญาติธรรมทุกภาคส่วนทุกคนทุกท่านตามลำดับ
โดยกำหนดการก็จะเริ่มจากการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดเครื่องทองน้อยนะครับเบื้องหน้านะครับรูปเหมือนขององค์หลวงปู่และก็จะได้ถวายพัดรองถวายพานขอศีลนะครับโดยลำดับมหาธานบดีอุบาสกบาสิกาได้แจ้งรายชื่อและโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณได้อนุโมทนาบุญและกำหนดรายชื่อเพื่อเป็นผู้แทนของศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านและเมื่อจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยป้ออาจารย์วัดของเฮาก็จะได้นำไหว้พระฮับศีลเมื่อนำไหว้พระฮับศีลเรียบร้อยแล้วก็ตามธรรมเนียมนะล้านนาของเราป้ออาจารย์วัดก็จะได้นำเวรตาลนะเป็นการบอกกล่าวเทวาอารักษ์ประกาศรายนามผู้แทนเจ้าภาพของเราเพื่อให้เทวดาอารักษ์เสื้อวัดทรงวัดเจ้าที่เจ้าทางแม่พระธรณีท้าวจตุโลกบาลทั้ง4ได้รับทราบอนุโมทนาหลังจากนั้นนะท่านที่ประคับประคองผ้ากฐินทานของเราในผ้าไตรกฐินนั้นก็จะได้กล่าวคำถวายซึ่งคำถวายจะมีวางไว้ที่เก้าอี้รับรองที่นั่งแล้วก็อาจจะขอผู้แทนนะต้นเสียงนะท่านที่นั่งด้านหน้าได้กล่าวพร้อมกันโดยขอเรียนเชิญตั้งนะโม3จบพร้อมกันหลังจากนั้นเราก็กล่าวตามวรรคตอนที่ระบุไว้ในเอกสารนะในคำกล่าวเพราะว่าเราจะถือว่าทุกท่านเป็นเจ้าภาพร่วมกันเพราะฉะนั้นเราก็จะเปล่งเสียงกล่าวถวายด้วยตัวของเราเองนะป้ออาจารย์มกนายกหรือผมพิธีกรก็จะไม่นำกล่าวนะถือว่าเราได้กล่าวเปล่งวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางที่ชุมนุมสงฆ์เป็นมหาบุญมหาบารมีมหาทานอันยิ่งใหญ่เพราะว่าบุญกฐินนั้น1ปีมีเพียง1ครั้ง1ครั้งมีเพียงระยะเวลาเพียง1เดือนหลังจากวันมหาปรณานับตั้งแต่วันตักบาตรเทโวโรหณะออกมาแล้วจนถึงเพ็ญ15ค่ำเดือน12หรือประเพณียี่เป่งของเรานะครับเป็นระยะเวลาเพียง1เดือนพระจะต้องอยู่จำพรรษาครบองค์สงฆ์วัดนั้นรับได้เพียง1ครั้งเท่านั้นนะที่ตามมาภายหลังจากมีการรับการจองกฐินเรียบร้อยแล้วก็จะเรียกว่าผ้าป่าสามัคคีหรือว่าหางผ้าป่าหางกฐินนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็มีคณะแม่ชีโยคีผู้ปฏิบัติธรรมได้เตรียมต้นผ้าป่ามาด้วยนะเป็นการสมทบเขาเรียกว่าผ้าป่าหางกฐินนะครับก็เป็นการบอกบุญอีกส่วนหนึ่งนานทีปีครั้งนะ1ครั้ง1ปีมี1ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วเราจะเห็นว่าเวลาเรามาบุญกฐินใหญ่ของเราแต่งกายด้วยความงดงามด้วยอาการอันเพียบพร้อมด้วยบุญกุศลนะเพื่อรองรับบุญใหญ่โบราณเขาบอกว่าวัดใดก็ตามจัดพิธีการได้ครบ3บุญวัดนั้นเทวาอารักษ์จะปกปักรักษาถึงจะเป็นวัดร้างห่างหายร้างราไปก็จะฟื้นฟูขึ้นมาบุญทั้ง3ประการเนี่ยบุญสำคัญเลย1บุญกฐินทานอันนี้เป็นบุญใหญ่เป็นบุญต้นที่เราเข้าใจกันบุญที่2เรียกว่าบุญมหาชาติเวสสันดรชาดกวัดใดก็ตามเมืองเหนือเราเรียกว่าตั้งธรรมหลวงตั้งธรรมหลวงวัดนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองด้วยมีผู้อุปถัมภ์อุปถากเทวาอารักษ์ปกปักพระศาสนาได้อนุโมทนาบุญตั้งแต่เรียกว่านรกภูมิจนถึงเทวาชั้นสูงสุดชั้นมหาพรหมเป็นต้นและอีกบุญหนึ่งเรียกว่าบุญสลากกพัดตานก๋วยสลากเนี่ยไปถึงทุกที่แม้กระทั่งยักษ์ขียักษินีพูดผีปีศาจทั้งปวงเพราะฉะนั้นวัดล่ำเปิงของเรานะครับมีการประกอบบุญครบทั้ง3บุญประเพณีนี้เป็นประจำทุกปีในช่วงออกพรรษาในช่วงออกพรรษาก็มีบุญมหาชาติชาดกในช่วงออกพรรษาก่อนหน้านี้นิดหนึ่งตั้งธรรมหลวงคราวนี้เลยมานิดหนึ่งก่อนถึงวันที่ 27-28 ที่เป็นครั้งสุดท้ายของฤดูกาลกฐินปีนี้
ก็มีพิธีทอดกฐินในวันนี้ซึ่งวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ที่รอต้อนรับศรัทธาสาธุชนในวันหยุดราชการบ้านเมืองในวันหยุดภาระหน้าที่หรือบางท่านบริษัทห้างร้านไม่ปิดเราก็มอบหมายให้ผู้ที่เกี่ยวข้องดูแลเราก็สละเวลามานะบุญหนึ่งนั้นก็คือบุญแห่งจะคะนี่แหละก็คือสละนะสละทุนทรัพย์สละเวลาสละความสุขในการท่องเที่ยววันหยุดเนี่ยเราก็สละมาแล้วเราก็ตั้งอกตั้งใจมาทำบุญกฐินซึ่งอีกสักครู่นะครับประมาณอีก10 นาทีขอรับก้าวจะได้พเดียงพระสงฆ์ประจำยังอาสนะจะได้เรียนเชิญท่านคณะเจ้าภาพทั้งหลากหลายคณะนะครับตามลำดับเดี๋ยวพี่ช้างก็จะได้เรียนเชิญตามที่นั่งรับรองนะเรากล่าวคำถวายกฐินเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะเข้าประเคนผ้าพระกฐินนะเรียกว่าน้อมถวายผ้าไตรกฐินของแต่ละเจ้าภาพตามลำดับนะเป็นชุดเข้าตามลำดับถวายต่อหน้าพระสงฆ์ทุกรูปเลยนะครับในผู้แทนของท่านเจ้าภาพหลักก็จะถวายที่หลวงพ่อเจ้าอาวาสลำดับถัดไปเราก็ไปถวายในแถวลำดับที่นั่งตามลำดับกฐินเป็นสังฆทานใหญ่ไม่ต้องกังวลนะว่าถวายรูปใดแล้วรูปนั้นรับเพราะว่าการทอดเนี่ยมีอยู่2ภาษามีอยู่2อย่างเราเรียกว่าทอดกฐินกับทอดพระป่าเท่านั้นนะถวายอย่างอื่นอย่างเช่นถวายภัตตาหารเนี่ยเราไม่เรียกว่าทอดถวายภัตตาหารเพราะว่าผ้าไตรจีวรเนี่ยเป็นผ้าป่าหรือผ้ากฐินเนี่ยเมื่อเราทอดถวายเนี่ยเหมือนเรามอบภาระธุระให้คณะสงฆ์คณะสงฆ์ท่านก็จะชี้แจงตามพระธรรมวินัยอัปโลกนกรรมว่าผ้าผืนนี้จะมอบถวายแด่องค์ใดเป็นองค์ครองได้รับอานิสงส์อย่างไรเป็นต้นนะท่านก็จะไปทำสังฆกรรมในอุโบสถหรือพระอุโบสถที่ว่าบุญกฐินสำเร็จด้วยการสวดยัตติทุติยกรรมบุญบวชของเราสำเร็จด้วยการสวดในโบสถ์เรียกว่าสวด3 รอบตั้งยัตติ1เรียกว่ายัตติจตุถกรรมแต่บุญกฐินนี่สวดยัตติ1 รอบนะยัตติ1 รอบสวดประกาศ2 รอบเรียกว่ายัตติทุติยกรรมเพราะฉะนั้นเป็นพระธรรมวินัยจึงเป็นบุญใหญ่เพราะเราทอดภาระธุระให้คณะสงฆ์ดำเนินการแต่เราได้บุญไปแล้วเพราะเราเตรียมตัวมาถวายได้บุญตั้งแต่ตั้งต้นในขณะถวายในขณะรับพรและต่อเนื่องเขาเรียกว่าบุญไปภาคหน้าไม่ใช่ว่าชาติหน้านะบางคนบอกว่าปุญญานิปรโรกัสสมิงปฏิทานโหติปานินังเราต้องแปลความหมายใหม่ว่าบุญเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ตั้งแต่การภายหน้าเป็นต้นไปไม่ต้องไปหวังชาติหน้านับตั้งแต่เมื่อไรเราทำบุญแล้วเนี่ยสำคัญนะบางคนบอกว่าทำบุญเพื่อชาติหน้าจริงๆแล้วนับตั้งแต่ที่เราทำบุญไปเนี่ยเป็นภายภาคหน้าทั้งนั้นนะภายภาคหน้าแห่งการละทานบุญของเราหรือภายภาคหน้าจากที่เราเจริญจิตตภาวนาเราก็แผ่เมตตาเป็นต้นครับบัดนี้ก้าวขอพระเดียงพระสงฆ์นะครับที่จะโปรดอนุโมทนาบุญกฐินสามัคคีของญาติโยมทุกคนทุกท่านได้ประจำยังอาสนะสงฆ์เพื่อถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณองค์พระมหาเถระของวัดเราก็จะขอนิมนต์เรียกว่าพระสงฆ์ผู้น้อยพรรษาลำดับแรกๆนะครับตามลำดับได้เทียบยังอาสนะสงฆ์นะครับในการถวายผ้ากฐินสามัคคีหรือว่าบุญมหากฐินสามัคคีของวัดร่ำเปิงตะโปธารามของเราในวันนี้นะครับซึ่งบุญนั้นนะเราไม่เร่งไม่รีบในการประกอบแต่เรารีบขวนขวายแห่งบุญหมายความว่าเวลาเราจะทำบุญเราตั้งอกตั้งใจทำอย่างประณีตเตรียมตัวมาอย่างดีเป็นภาชนะทองรองรับบุญมหากุศลของเราเราไม่รีบเร่งนะจะเข้าถวายเข้าประเคนเราก็เข้าตามลำดับเอื้อเฟื้อซึ่งบุญกันและกันหมายความว่าเราเรียกว่ามาวัดละความโลภความโกรธความหลงนะครับละในสิ่งที่เป็นปริศนาของธงนะธงทั้ง4นะครับประกอบไปด้วยธงจระเข้ธงตะขาบธงสุพรรณมัจฉานางเงือกนั่นเองและก็ธงเต่าโบราณบอกว่าการทำบุญกฐินนั้นเผื่อแผ่ไปสรรพสัตว์ทั้งปวงจระเข้ก็ได้รับตะขาบก็ได้รับเป็นปริศนาธรรม
สัตว์ป่าหิมพานต์ก็ได้รับ แต่จริงๆแล้วธงเหล่านี้มีปริศนาธรรมนะครับ ทุกท่านจระเข้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของโลภะความโลภเป็นสัญลักษณ์ของความโลภเราจะเห็นว่าจระเข้เนี่ยกินเท่าไหร่ก็ค่อนข้างไม่รู้จักอิ่มนะโยนสัตว์ลงไปเป็นตัวก็อ้าปากงับทันทีโยนอะไรลงไปยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรก็อ้าปากกว้างๆรับแล้วนะกลืนเลยทีเดียวไม่พิจารณาด้วยนะสมัยโบราณเขาบอกว่าถ้าจะฆ่าจระเข้นะเราก็คงไม่ทำนะสมัยโบราณเขาบอกว่าถ้าจะฆ่าจระเข้ง่ายนิดเดียวต้มฟักเขียวลูกโตๆให้ร้อนๆโยนลงไปแล้วมันอ้าปากงับนะมันก็จะไม่ผ่านท้องของมันเองเจ็บปวดรวดร้าวอันนี้โบราณเขาเปรียบเปยเหมือนความโลภเรามาวัดเราก็ละความโลภธงกฐินอันที่สองนะครับโทสะเนี่ยก็คือสัญลักษณ์ตะขาบตัวเล็กนิดเดียวใครไปแตะไปต้องเอี้ยวตัวทันทีขบกัดเรียกว่าโดนตะขาบต่อยเนี่ยนะครับคือนิดหน่อยกระทบกระทั่งกันก็โกรธแล้วเราบางคนบางท่านมาวัดต้องละเรื่องนี้ด้วยนะความโกรธเล็กๆน้อยๆบางทีเราเตรียมเก้าอี้ไว้แล้วมานั่งทับเก้าอี้เรา แย่งที่นั่งก็จะไม่ได้บุญแล้วนะเป็นความโกรธเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็ละเป็นอกุศลมูลนะครับอีกส่วนหนึ่งโมหะก็คือความหลงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์โดยธงนางเงือกนางปลาหรือว่าสุพรรณมัจฉานั่นเองนะเป็นนางปลาผมมักจะใช้คำว่าสุวรรณมัจฉาหรือนางปลาก็เป็นชื่อมงคลแต่เป็นความหลงตัวหลงตนหลงความสวยความงามหลงฐานะหลงตำแหน่งแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างนี้เป็นต้นไม่ถอดหัวโขนของเราอย่างนี้นะครับนั่นคือหลงแล้วก็มีธงที่เป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญธงเต่านี่อยู่ด้วยอาการอันสำรวมนะไปช้าๆสองขาสองแขนขาหน้าขาหลังนะครับหางและหัวของมันจะอยู่ในกระดองถ้ามีอะไรแตะนิดแตะหน่อยมันจะพิจารณาก็จะพลุบหัวเข้าไปหดหางเข้าไปเก็บขาเข้าไปเหมือนอาการสำรวมอินทรีย์นั่นเองนะตาหูจมูกลิ้นอยู่ในกระดองเต่าหมายถึงความสำรวมสังวรอินทรีย์เพราะฉะนั้น4ธงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของกฐินทานเวลาเราแห่เราจะเห็นเป็นประจำศรัทธาสาธุชนที่อยู่ด้านหน้าวิหารลายคำอาจจะมองมาไม่ถึงในศาลาชวนภาวนาแห่งนี้หรือมีจอโปรเจคเตอร์จอทีวีวงจรปิดเราก็ดูได้อนุโมทนาบุญกฐินกันนะครับจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ประคับประคองผ้ากฐินทานกล่าวคำถวายแล้วก็จะได้ขึ้นมาประเคนนะครับตามลำดับแถวอาทิเช่นพระคุณท่านถ้ากับผมนับไม่ผิดจะอาสนะด้านหน้าประมาณ10กว่ารูปเราก็เข้าตามลำดับครั้งละ10กว่ารูปนะนั่นก็หมายความว่า10กว่าไตรนั่นเองเข้าตามลำดับไปประเคนเรียบร้อยก็เปิดโอกาสให้ด้านล่างขึ้นมาประเคนผ้าไตรจีวรที่รับแล้วพระคุณท่านหรือเจ้าหน้าที่ก็จะได้ส่งต่อด้านหลังผ้าทั้งนั้นเป็นผ้ากฐินทานพอพระคุณท่านอัปโลกหรือนำไปสวดพระคุณท่านจะกลานเพียงผืนเดียวเป็นผ้าสบงหรือผ้าจีวรหรือผ้าสังฆติเท่านั้นก็เป็นองค์กฐินบริบูรณ์ทั้งปวงเป็นผ้าอานิสังสะแห่งกฐินทานก็จะได้ถวายพระคุณท่านหรือนำไปถวายแด่พระสงฆ์ผู้มีจีวรเก่าคล่ำคร่าเป็นต้นนะเป็นภาษาโบราณเก่าคล่ำคร่าก็คือจีวรเศร้าหมองขาดแหวงหรือเรียกว่าทุพพลภาพเนี่ยภาษาพระท่านบอกจีวรทุพพลภาพก็คืออาจจะขาดวิ่นเป็นต้นในหลายๆรูปในวัดเราบ้างต่างวัดบ้างก็เป็นอานิสงส์นะครับและพระคุณท่านก็จะไม่ต้องอาบัติด้วยปรัมประโภชนสิกขาบทด้วยพระธรรมวินัยถึง4ข้อด้วยกันนะ4ข้อเลยยกตัวอย่างว่าฉันรวมกันคณะโพธิปรัมประโภชฉันอย่างต่อเนื่องเมื่อมีญาติโยมมาถวายตรงกำลังฉันอยู่ก็รับประเคนได้ต่อเนื่องนะหรือไม่ต้องฉันในบาตรรูปเดียวไม่ต้องฉันรูปเดียว
และก็ขยายเขตแห่งจีวรออกไปนะครับขยายเขตแห่งจีวรออกไปอีกเป็นระยะเวลาถึง4เดือนของฤดูหนาวนี้นะจนไปถึงในช่วงเดือนมีนานะครับตามปฏิทินไทยจริงๆแล้วเป็นการนับข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองนะครับแต่เราก็กำหนดขอบเขตเดือนที่เข้าใจง่ายตามปฏิทินไทยเราแล้วก็เมื่อนะครับเมื่อเราถวายกฐินนะอัปโลกเรียบร้อยแล้วอัฐบริขารบริวารก็จะทยอยตามลำดับนะครับตามลำดับของผ้ากฐินประจำปีนี้ก็จะได้ขอร่วมด้วยช่วยกันกับน้องๆจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมีน้องผู้ชายมาช่วยอีกท่าน2 ท่านแล้วก็พี่ช้างจากวัดเราและคณะ SCG ด้วยจะได้ลำเลียงตามลำดับนะครับลำเลียงตามลำดับหมายความว่าเราถวายผ้ากฐินแล้วถวายบริวารถวายผ้าไตรกฐินต่อเนื่องนะตั้งแต่ด้านบนถึงด้านหน้าวิหารลายคำถ้าท่านสะดวกนะท่านเดินมาเรื่อยๆดังที่ได้กราบเรียนแล้วว่าเราจะไม่รีบนะแต่เราเร่งขวานขวายในบุญแต่เราจะไม่รีบทำแบบไม่งดงามนะเราจะต้องค่อยๆดำเนินการนะครับอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันในการประกอบพิธีอย่างเช่นบางท่านอยู่ไกลคุณตาคุณยายเดินมาไม่ถึงหมายความว่าเหนื่อยเราก็ประคับประคองท่านขึ้นมาหรือท่านบอกว่าอ้าวแม่ยกมือสาธุแล้วแม่ขอมอบให้ลูกไปถวายแทนนะเราก็ขึ้นมาได้ตามที่คุณแม่คุณปู่คุณย่าได้บอกเราไว้ก็เป็นบุญนะบุญด้วยการขวานขวายนั่นเองกระทำบุญอันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเป็นงานบุญกุศลสำคัญครับบัดนี้พระสงฆ์นะครับที่อยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสตามพระธรรมวินัยผู้มีศีลสามัญญตาทิฏฐิสามัญญตาก็คือผู้มีศีลผู้มีความเห็นอันถูกต้องตามพระธรรมวินัยตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นั่งเทียบแล้วนะครับยังอาสนะสงฆ์เจ้าหน้าที่ได้น้อมประเคนน้ำปานะต่างๆนะครับเพื่อเป็นการถวายการต้อนรับพระสงฆ์ผู้จะลงอนุโมทนาบุญกฐินทานของเราการลำดับถวายผ้าไตรกฐินของเราในแต่ละชุดนะครับเริ่มตั้งแต่ผ้าไตรกฐินใหญ่ที่จะวางไว้ณพานแว่นฟ้าแด่พระสงฆ์รูปที่2หรือรูปที่3เบื้องหน้าหลังจากนั้นนะครับท่านอัปโลกนกรรมกฐินเรียบร้อยแล้วจะได้ถวายองค์บริวารอัฐบริขารแห่งกฐินทานและจะได้เรียนเชิญตามลำดับนะแต่ละคณะอาทิในคณะแรกคณะของคุณหมอรวงข้าวจะได้ไปประเคนถวายผ้าไตรเบื้องหน้าพระสงฆ์ทั้ง12อาสนะที่นั่งในชุดที่2ก็จะเป็นคณะชุด SCG ตามลำดับนะเราทยอยไปครั้งละ12ท่านในชุดที่3ก็ลำดับถัดไปที่อยู่ด้านขวามือเบื้องหน้ารูปขององค์หลวงปู่แล้วในด้านล่างก็จะเป็นบัตรตามลำดับในชุดหมายเลข1หมายเลข2
ซึ่งเราจัดไว้นะในชุดละ12ท่านนะครับก็ทยอยขึ้นมาตามลำดับไม่รีบนะหมายความว่าเมื่อชุดที่1ไปแล้วเราดูด้านหน้าหมายเลข1หมายเลข2ก็ตามลำดับนะในแต่ละชุด12ท่านก็จะได้หมายเลข1 12ท่านพอชุดที่2 12ท่านก็จะได้หมายเลข2 12ท่านแล้วก็ทยอยขึ้นมานะครับเพื่อจะน้อมประเคนผ้าไตรกฐินของเราจนเสร็จนะครับจนเสร็จจนหมดเลยนะจนเรียบร้อยพระคุณท่านก็จะได้อนุโมทนานะครับจะได้เมตตาให้พรทั้งในส่วนของสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาวิธีตามแบบธรรมเนียมของคณะสงฆ์ไทยอันนี้ก็สำคัญนะครับบางคนบางท่านบอกไปวัดพระก็ให้พรบทท้ายที่สุดว่าพระวัตตุศัพท์ทุกวัดเหมือนกันก็เป็นระเบียบนะแนวปฏิบัติของคณะสงฆ์เป็นบทพรมงคลมีตั้งแต่โบราณมานะครับไม่ว่างานบุญใดและก็โดยเฉพาะการละทานก็จะมีบทพิเศษเรียกว่าบทการละทานอนุโมทนาบุญตามวาระโอกาสนะโดยเฉพาะบทกฐินเนี่ยเป็นบทสำคัญที่การละทานนะครับเรียกว่ากาเลทะทันตินะนักเรียนชาวต่างประเทศต่างชาติของเรานะโดยผู้ประสานงานจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างประเทศของวัดร่ำเปิงคุณแม่ชีสิริวัฒน์สัพพกิจจำนงจะได้เชิญผ้าไตรกฐินชุดสุดท้ายนะอันนี้ได้จัดไว้แล้วนะสำหรับโยคีผู้ปฏิบัติธรรมชาวต่างประเทศจะเป็นชุดสุดท้ายที่ขึ้นมาน้อมประเคนผ้าไตรกฐินก่อนที่จะรับพรทั้งภาษาไทยภาษาบาลีนะครับเป็นชุดสุดท้ายก็ในช่วงประกอบพิธีขอความกรุณานะคณะญาติธรรมทุกคนทุกท่านท่านเจ้าภาพฐานะบดีทุกคนนะครับได้ตั้งระบบโทรศัพท์เป็นระบบสั่นนะขอรับบางทีเสียงไลน์เราไม่ได้ปิดพระคุณท่านการกระถินดังก็จะไม่งามเท่าไหร่นะครับก็ขอเมตตาทุกคนทุกท่านด้วยนะครับศาสนพิธีแห่งบุญนี่สำคัญโบราณบอกว่าศาสนพิธีก็เป็นดุจดั่งเปลือกไม้ปกป้องแก่นนะแก่นของไม้ความสำคัญของพระศาสนาดึงเราเข้ามาสู่ความสำคัญน้อมใจเข้าวัดเข้าวานะก็เป็นบุญบารมีเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่เราจะได้สำรวมกายสำรวมใจของเราในการประกอบงานบุญกุศลในครั้งนี้นะครับเราก็จะขออนุญาตนะที่ตั้งโทรศัพท์เป็นระบบสั่นด้วยนะครับเพราะข้างๆเรากำลังนั่งอธิษฐานจิตอธิษฐานบารมีน้อมถวายเหนือเกล้าเหนือเสียงของเราเลยว่าผ้าไตรกฐินนี้เป็นบุญบารมีทั้งในชาตินี้และชาติต่อๆไปจนถึงมรรคผลนิพพานหน้าเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นก็จะรบกวนท่านที่อยู่ข้างๆนะครับก็ขอความกรุณาด้วยความเคารพนะครับ
ครับก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับว่าด้านหน้ามณฑลพิธีสงฆ์เราจะเห็นโล่เกียรติคุณนะครับเป็นสัญลักษณ์ของวัดล่ำเปิงตะโปธาราม ก็จะได้มอบให้กับท่านคณะเจ้าภาพฐานบดีบาศกบาสิกาหรือผู้แทนในจำนวน 30 รายชื่อนะครับ รถ1 2 3 4 5หากท่านใดเมื่อประกาศรายนามไม่มานะครับทราบว่าท่านนั้นไม่มาแต่เราอยู่ในคณะ ก็ขอเรียนเชิญเป็นผู้แทนเข้ารับนะเป็นปฏิการะ รถ1 2 3 4 ปฏิการะขององค์หลวงพ่อเจ้าวาดที่จะมอบไว้เป็นมงคลระลึกแห่งบุญ ในวาระทอดกฐินสามัคคีปีนี้ของเรานะครับก่อนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะให้พรเป็นภาษาไทยภาษาบาลีตามลำดับก็จะดำเนินการในลักษณะศาสนพิธีแบบนี้นะครับเราจะได้ร่วมบุญด้วยกันทุกคนทุกท่านเป็นการอนุโมทนาขอบคุณในกุศลศรัทธากุศลเจตนาของทุกท่านนะครับที่มาร่วมในพิธีบุญกฐินสามัคคีของเราโดยคณะศิษยานุศิษย์ในองค์หลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคลมหาเถระพ่อแม่ครูอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานที่เราเคารพเทิดทูนเป็นแบบอย่างของสมณปฏิบัติและสมณศรัทธาของสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับอีกสักครู่นะครับเมื่อพระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อเจ้าวาดประจำยังอาสนะที่นั่งขององค์ประธานสงฆ์ในมณฑลพิธีท่ามกลางคณะสงฆ์และคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับก็จะขออนุญาตนำเรียนมงคลนามของท่านมหาฐานบดีบาศกบาสิกานะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในชุดแรกนั้นจะขอเรียนเชิญท่านคุณหมอรวงข้าวนะครับแพทย์หญิงณัฐามณีสิริภักพันธ์และคุณกฤษดาพัฒน์การุณนะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณเครื่องทองน้อยเบื้องหน้ารูปองค์หลวงปู่พระพรหมมงคลจะได้เรียนเชิญท่านพลตรีอภินันท์แจ่มแจ้งนะครับเป็นผู้แทนในนามศิษย์ทุกคนจุดเครื่องทองน้อยสักการะบูชาองค์หลวงปู่และถวายพัดรองที่ระลึกนะครับซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ของ SCG นะครับก็จะได้เรียนเชิญคุณขจรเดชแสงสุพรรณนะครับผู้แทนของ SCG นะครับได้น้อมถวายพัดรองที่ระลึกแด่องค์หลวงพ่อและตามธรรมเนียมแบบล้านนาเราเป็นการน้อมจิตน้อมใจเป็นลำดับแรกก่อนเข้าสู่ศาสนพิธีด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือการเคารพครูบาอาจารย์ที่จะขอศีลเราจะมีการประเคนถวายพานขอศีลเพื่อรับศีลนะครับหลังจากนั้นพ่ออาจารย์วัดจะได้นำไหว้พระรับศีลเสร็จแล้วก่อนกล่าวคำถวายพ่ออาจารย์วัดจะได้เวรตาลตามแบบพื้นเมืองของเราสักเล็กน้อยนะเพื่อเป็นการประกาศบุญกุศลให้เทวาอารักษ์ได้รับทราบและหลังจากนั้นก็ท่านประคับประคองผ้าไตรกฐินของเราคำกล่าวอยู่ด้านข้างพี่ช้างจะได้เทียบไมค์ลอยอีกตัวหนึ่งให้กับท่านใดท่านหนึ่งที่จะกล่าวพร้อมกันนะครับโดยจะขอเรียนเชิญกล่าวนโม3จบพร้อมกันแล้วก็กล่าวคำกล่าวตามลำดับและหลังจากนั้นก็จะได้น้อมประเคนผ้ากฐินหลักก่อนนะครับผ้าไตรผืนใหญ่นะครับแล้วพระสงฆ์อนุโมทนาอัปโลกนกรรมกฐินนะครับเสร็จแล้วจะได้ถวายอัฐบริขารบริวารองค์กฐินและจะได้ถวายผ้าไตรกฐินของคณะเจ้าภาพตามลำดับในแต่ละแถว12ไตร12ชุดจนเสร็จสิ้นและหลังจากนั้นจะได้มอบโล่นะครับปฏิการะในน้ำจิตน้ำใจอันเป็นบุญกุศลของทุกคนทุกท่านก่อนที่พระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อจะสัมโมทนียกถาภาษาไทยเพื่ออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพและให้พรเป็นภาษาบาลีตามลำดับนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีในการประกอบมหาทานบุญบารมีกฐินสามัคคีของวัดร่ำเปิงเราในปีนี้นะครับ
ครับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่อยู่ไกลออกจากอาคารชวนภาวนาแห่งนี้นะครับขอให้ทุกท่านได้เข้าสู่มณฑลพิธีครับขณะนี้พระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อเจ้าวาดพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาได้ประจำยังอาสนะสงฆ์แล้วกระผมจะขอนำเรียนเข้ากำหนดการในพิธีกฐินสามัคคีของเราตามลำดับครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาเจ้าวาดวัดร่ำเปิงตะโปธารามเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่2ของคณะสงฆ์ไทยพระสงฆ์เถรานุเถระด้วยความเคารพอย่างสูงกราบเรียนท่านศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านบุญกฐินสามัคคีของเราในวันนี้จะขอเรียนเชิญตัวแทนหรือผู้แทนของท่านเจ้าภาพในแต่ละส่วนนะครับได้ประกอบพิธีตามลำดับแรกนั้นขอเรียนเชิญคุณหมอรวงข้าวครับท่านแพทย์หญิงณัฐมณีสิริพกพันธ์นะครับและคุณกฤษดาพัฒน์การุณนะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและขอเรียนเชิญท่านพลตรีอภินันท์แจ่มแจ้งนะครับได้จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยเบื้องหน้ารูปองค์หลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคลมหาเถระและจะขอเรียนเชิญคุณขจรเดชแสงสุพรรณครับผู้แทน SCG นะครับได้น้อมถวายตรปัดพัดรองและขอเรียนเชิญคุณกฤษดาพัฒน์การุณนะครับได้ประเคนพานขอศีลนะครับแด่องค์หลวงพ่อเจ้าคุณนะครับที่อาสนะสงฆ์ขอเรียนเชิญครับขอเรียนเชิญทุกท่านกราบพระพร้อมกันอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมายังพันเตวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยามปิมายังพันเตวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
ตาติยามปิมายังพันเตวิสุงรักนทายาติสรเนนะสหาปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โมสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌัปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุขติงยันติสิเลนะโภคสัมปทาสิเลนะนิพุติงยันติตัสมาสิลังวิโสทะเย สาธุลำดับนี้จะขอเรียนเชิญพ่ออาจารย์ของวัดเรานะครับ ได้กล่าวเวียนทานในประเพณีบุญกฐินของเรา สาธุอะหังวันตามิสัพพะวัตถุตานังสัพพังเมโตสังฆมัทเมพันเตสาธุสาธุโอกาสาคาเดสัพพัญญังเขื่องไตยตาลตั้งหลายมวลมากการศรัทธาผู้ค้าตั้งหลาย
หากตกแต่งมากนานามล้อผู้ขาทั้งหลายบ่ได้คบแย่งยำโดยกายวจีมโนกำปากศรัทธาผู้ค้าก็กลัวว่าจักเป็นบาปและโตสาสายจื่นจอยขาน้อยขอขะมาสาปะปริวาลาหลายเยื่องอันเป็นเครื่องของตาลขอเครื่องวิเศษนาตาลเจ้าโพธิหายกายเป็นอโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรธรรมกรรมแก่นกาอันจะข้ามเสียยังหดตางไปสู่เมืองฟ้ามหาเดลปานเสียแก่ผู้ค้าตั้งหลายจุกูจุคนจุใหญ่น้อยน้อยใจยิงนั้นจงจักบีเตียงแต่ดีลีกายะตัวเลวจีทวเลมโนทวเลสันจินจาสันจินจาอติตะโตสังอนาคตโตสังปัจจุปนโตสังสัพพังโตสังขมันตุโนสุนันโตปนโตเตวะสังกายโยดุลาเตปะกาลนาตั้งหลายมดหมู่อตังถอยอยู่กูวิมาตคามสุรานันตุจุงดาฟังเสียงสารผู้ข้าจะกล่าวประวัติข่าวของตานตั้งเทวดารักษาขัตตสันดานโจพัวรักษาเกหะกู้เจ้าเหือนและรักษาแม่น้ำไฟเมืองโขงเขตทองรักษาตัวตองกูอาณารักษาวัดวาศาสนาจุแห่งจุติอันรักษาสถานติตีเป็นเก้าอันรักษาพระธาตุเจ้าเป็นประธานละเจิญเทวดาจืนเจียงคานใสสะอาดปัปปตาโลกจาใสสีทวกะมะนีเวกาลาเจิดติเตบจงมาน้อมนิ้วเนตรโบทนาตาเจิญตังเต่าอินตาพระภูบาลฝาบสวงสวรรค์ฟ้าเฟื่องตังเต่าเจืองขุนพบจตุโลกสีพระองค์คานใจหันหาเท้ายบราเต้ากันทปาอสุริยสุรายขายขีเตจะมีองค์อาจตั้งกุมพันลาดเรืองฤทธีอันเจิญตั้งแม่ธรณีตนจำบุญและจำบาปแห่งผู้รู้โอกาสกระทำบุญเมื่อหนึ่งครั้งพัทลงกุศออกบวชกระทำตัวกาลกิริยาจนได้ทรัสเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตนผ่านแพ้นั่งแต่แก้วผ่าพายสยองพุงหมกมันมาปองเอาหมู่ว่าจักมามังแต่แก้วลู่จริงเอายามนานพระพุทธาบอกมีใจเบาต่อวันเตียงพระพุทธเจ้าเสียงตาบุญระลึกถึงป่าและมีกุณตนได้สร้างบ่อนับอางการนานายกมือขวาหัตถบาจิวาสัญญาเพนพระสุธาหนากว้างใหญ่ก็มากับเพศได้ทันทีกายเกิดเป็นนางธรณีโตลงอาจพูดโมยเก่าฟาดปลายลงเป็นอุทธกังท่วมถากพุงหมู่บาลลวดพ่ายกระจัดกระจายนางจริงหมายมันเมียดน้อมเดียวเนตรโมทนาตานจึงวลาขียาตานแห่งเจ้าเอาเป็นเก้าเงามูลศรัทธาผู้ค้าตั้งหลายอันจักได้กระทำบุญหือตานในที่คากาละวันนี้ยามดีวาสนันแต่ดิเลโยสันนิสิโนวรโปธิบุเลมลังสะเสนังมหันติงวิจัญโยสัมโพธิมากันจิงวานันตัญญาโนโยโลกุตโมตังปันนามามิพุทธังตังปนามามิธรรมังตังปนามามิสังฆังสาธุโอกาสะคาแด่ปฏิตไลรัตนาผ่านแผ่วพระเกี่ยวเจ้าสามประการอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีมกุฏปวโรโสดอุดมเหตุแห่งศาสนาพระบรมบติโลกาจารก็ยังฝ่งขุยบานประเตืองเลือเพื่อเฮสมณะศรัทธา
และบุญละศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายได้กระทำตานะปาลมีศีละปาลมีไว้เป็นยอดขอดไว้กับตนกับตัวไปใจถลาบต่อเต้าได้เข้าสู่มรรคภละนิพพานเจ้าเป็นเขตเหตุนัดหมายมีสมณศรัทธาและมหาบุญละศรัทธาตั้งสองคณะตั้งไปในและไปนอกไปในมายามีบารมีธรรมพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลและอาคณะศิษยานุศิษย์อันหมายมีพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระภาวนาธรรมภิรัตน์เจ้าอาวาสวัดลำเปิงตะโพธารามเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายไม่เป็นเก้าพร้อมกับโดยสวาธุเจ้าจุตนจุพระองค์โหดสัทธาคารุอุปถากสันนิบาตตั้นเจ้าตั้งหลายไม้มีแพทย์หญิงรัฐามณีศิริภักพาลาคุณเกษดาพัฒการุณละคุณสมศักดิ์คุณนิรนุชสิรินพันธ์ณภาพันธ์คุณเสริมศักดิ์การุณละคุณนิสลาการุณละคุณสุภาดิษสิริณภาพันธ์ละคุณวิไลพรสิริณภาพันธ์แพทย์หญิงเจตจัญญาศิริภักพันธ์บริษัทSCG สยามซีเมนต์กรุ๊ปโดยคุณขจรเดชและคุณณลินีแสงสุพันธ์และคณะคุณลาแพรและคุณชโยคุณพระชรแก้วกิตติยานุกุลและอากาลยานามิตรและคุณจิตรากลั่นประยุนและขอบครัวดอกเตอร์ชนาทิพย์คุณสุวัสสาพัสรศิลป์โอฬารและครอบครัวคุณแม่จำเนียนกินขจรและบุตรหลานมิสเตอร์ยับวีมินแอนด์แฟมิลี่คุณมาลินิวรหกิจและอาญาตามิตรคุณลาพิมพัฒนาภาภพธรรมภาคินละคุณไพรัตน์อมตะอมฤตโชตและครอบครัวคุณสมยศคุณสมใจวัฒนภรินละคุณกฤษดาคุณดารักษ์อามาตยกุลคุณประภาพรคุณวชิราพรอรุโนทองคุณคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายและคณะลูกหลานคุณพ่อวงคุณแม่เฮือนจินาตะละพลเอกสกลละคุณนวลอนงสัจจานิตและครอบครัวตลอดถึงคณะศรัทธาสายบุญทุกท่านตั้งวันตกวันออกไตคนเรือจุกุจุโคละต่างคนก็ต่างได้นำมาซึ่งตัจุปัจจัยไทยธรรมมาเป็นบริวารแห่งการทอดผ้ากฐินสามัคคีในยาวันลานี้ผู้ค้าตั้งหลายจึงได้นิมนต์นาพระสงฆ์ข้าเจ้าผู้ว่าจำมาพรรษาอยู่ในอาวาสนี้ครบถ้วนไตรมาสได้รับยังผ้ากฐินทานได้ข้าวนี้แล้วก็เฮือกลานกฐินละจงเฮือมีอานิสงส์ตั้งหลายอันผู้ค้าตั้งหลายปรารถนาเอาว่าไว้ก็ขอเฮือเป็นตบะเป็นเดชะเป็นปารมีเพื่อข้าพเจ้าตั้งหลายจงเจริญโดยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณทัณสารสมบัติพิพัฒน์มิ่งมงคลปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอาจเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วใส่ก็ขอให้สมมโนใบฝ่ายอ้างอย่าได้หลงคองคางจุเยื่องจุประการบุญญาราศีนี้เรามีมาขอถวายฝากไปหาอย่างเตวบุตรเทวดาปกปักรักษาอย่างสถานที่นี้เป็นเก้าตลับต่อเต้าถึงภูมิตาเทวดาลุกขเทวดาอากาชะเทวดาชะกามาวจระเทพินอินพรหมยมบราชคุดหนักน้ำนาทีแม่ธรณีตนจำบุญและจำบาปตนจำนับญาติและหมายตาละจุงมาสังพิภักปัตตานุโมทนาในทิคากาละวันนี้ยามดีจุตนจุพระองค์ละจงจักมีเตียงแตะดิลีบุญญาลาสีมีมาขอถวายฝากไปหา
อย่างพระญาสปะสัตตาน้อยใหญ่อันอยู่ปืนฟ้าอยู่เหนือหน้าแผ่นดินสัตว์สี่ตีนสองตีนสัตว์เดียวดินบินบนหนอากาศและสัตว์หาดินบ่ได้อยู่ต่ำใต้ปฐพีขอกุศลบนที่ไปจูจอดหลอดถึงเขาเจ้าตั้งหลายจุตัวจุตนสัตว์นัดจุงจักมีเตียงแต่ดิเลียบุญญาราศีนี้มีมาขอถวายฝากไปหายังญาติกามลมัวได้เจนเป็นเก้าเจนขกุลเป็นแดนแสนเจนขกุลเป็นขนาดขอเฮอเขาเจ้าตั้งหลายได้มีโอกาสปัตตาอนุโมทนายังบุญกุศลทอดกฐินในคราวครั้งนี้จุโคจุโคนจุโตนจุตัวสัตว์นั้นจุงจักมีบุญญาราศีเนนาจุงสะท้อนยอดลอยถอยลางมาปกปักรักษายังผู้คาตั้งอาลายจุคูจุโอคนเฮอใดแป้ผีตั้งบนแป้คนตั้งลมปากใส่กะกุลน้อมนาปากใส่คาเฮอคาโยมือแม้ว่าตั้นตั้งลายจะเดินทางไปในทิศทางสี่ทิศทางแปดก็ขอให้เป็นตีสิโลลาบขาบไว้เป็นตีหักไข่แก่คนละเตวดาเขาหันพระอินทร์หันให้ชื่นชมพระพรหมหันให้เมตตาเทวดาหันให้คุ้มครองติดจังวัตนิปานังสุขังวัตนิปานังสารังวัตนิปานะปัจจโยโหนตุโนนิจังกตังปุญญังสังวตันตุโนครับคุณพ่ออาจารย์วัดของเรามัคคณายกนะครับได้เวียนทานบอกกล่าวเทวาอารักษ์ถึงรายชื่อเจ้าภาพผู้แทนของเจ้าภาพเป็นบางส่วนนะครับเพื่อได้ปัตตานุโมทนาบุญในการประกอบบุญกฐินสามัคคีของเราลำดับนี้เจ้าหน้าที่จะได้เชิญผ้ากฐินมอบให้กับท่านฐานบดีท่านเจ้าภาพนะครับในชุดผ้าไตรกฐินเบื้องต้นที่จะกล่าวถวายเป็นคำกล่าวที่มีไว้ที่เก้าอี้แล้วนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับก็ประคับประคองผ้าไตรของเราด้วยความงดงามนะครับตั้งอกตั้งใจและหลังจากนั้นนะครับจะได้เรียนเชิญนะครับคุณหมอรวงข้าวนะครับพร้อมทั้งคณะนะครับในส่วนของผู้แทนได้กล่าวคำถวายผ้ากฐินนะครับขอเรียนเชิญนะครับตามลำดับเลยนะครับในการประคองผ้ากฐินทานด้านหน้านะขอเรียนเชิญพี่ช้างนะครับว่าใน3ไตรมีท่านใดบ้างนะมีผู้แทนของ SCG มีท่านคุณหมอนะครับมายืนท่ามกลางคณะสงฆ์นะครับอีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งของคุณพี่ขจรเดชแสงสุพรรณนะครับในนามผู้แทน SCG นะครับยืนเทียบเบื้องหน้าองค์พระประธานเรากล่าวนโม3จบนะครับเดี๋ยวสักครู่จะให้คุณหมอนำกล่าวพร้อมกันนะกล่าวพร้อมกันแต่ว่านโมเนี่ยเราต้องมุ่งตรงไปที่พระพุทธรัตนะนะหลังจากนั้นท่านก็จะหันหน้าไปทางคณะสงฆ์แล้วค่อยกล่าวคำถวายกฐินคำกล่าวมีอยู่ที่เก้าอี้แล้วทุกท่านที่อยู่ด้านล่างประคับประคองผ้าไตรกฐินเรานะครับขอเรียนเชิญคุณหมอครับนะโม3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังพันเตอิมังพันเตสัปะริวารังสัปริวารังกะถินะจีวระทุตสังกะทินะจีวระทุตสังสังคัสสะสังคัสสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตสังโฆสังโฆอิมังอิมังสัปะริวารังสัปะริวารังกะถินะจีวระทุตสังกะทินะจีวระทุตสังปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุปฏิฆะเหตวาจะ
ปฏิฆะเหตวาจะ อิมินา อิมินา ทุตเสนะ ทุเสนะ กะถินัง กะทินัง อัฏฐระตุ อัฏฐระตุ อัมหากัง อัมหากัง ทีครตัง ทีฆรตัง หิตายะ หิตายะ สุขายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนนี้ กับทั้งบริวารนี้ แก่พระสงฆ์ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินจีวร ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนนี้ กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว คันรับแล้ว จงกรานกฐิน จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์และความสุข เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเธอญ สิ้นกาละนานเทิน สาธุ คุณหมอและคณะทั้ง3ท่านนะครับ จะได้วางผ้ากฐินไว้หน้าผานแว่นฟ้า และจะได้ยกประเคนนะครับ น้อมประเคนนะครับ พระคุณท่านนะครับจะได้อัปโลกนกรรมกฐิน ถ้าพระคุณท่านอัปโลกนกรรมกฐินเป็นสังฆกรรมเรียบร้อยในลำดับต้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้เชิญเข้าถวายอัฐบริขารบริวารกฐิน และผ้าไตรกฐินในแต่ละสำรับแต่ละชุดตามลำดับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ในบารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลและคณะศิษยานุศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ในเบื้องต้นไม่มีแพทย์หญิงณัฐฐามณีสิริภัคพันธ์คุณกฤษดาพัฒน์การุณคุณสมศักดิ์คุณนีรนุชสิรินภาพันธ์คุณเสริมศักดิ์การุณคุณนริษาการุณคุณสุภเดชสิรินภาพันธ์คุณวิไลพรสิรินภาพันธ์แพทย์หญิงเจตจัญญาสิริภัคพันธ์บริษัท SCE สยามซีเมนต์กรุ๊ปโดยคุณขจรเดชคุณนาริณีศรีสุพรรณและคณะคุณแพรคุณเชยโยคุณพัชระแก้วกฤติยานุกุลและกัญญาณมิตรคุณจิตรากรันประยุนและครอบครัวดร.ชนาทิพย์คุณสุวัสสาพัชรศิลป์โอรานและครอบครัวคุณแม่จำเนียนกลิ่นขจรและบุตรหลานมิสเตอร์ยับวีมินแอนด์แฟมิลี่คุณมาลีนีวราเกตและญาติมิตรคุณพิมพัฒน์พบธรรมภาคินคุณภัยรัตน์อามฤโชติและครอบครัวคุณสมยศคุณสมใจวัฒนพรินคุณกฤษดาคุณดารัตน์อมาตยกุลคุณประภาพรคุณวชิราพรอารุโนทอง
คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย และคณะลูกหลานคุณพ่อวงศ์คุณแม่เฮือนจีนาตะพลเอกสกลคุณนวลอานงสัจจานิตและครอบครัวพลตรีอภินันท์แจ่มแจ้งและคณะตลอดถึงคณะศรัทธาสายบุญทุกท่านผู้ประกอบด้วยศรัทธาวิริยะอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาท่วนไตรมาสในอาวาสนี้ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยหน้าผาอากาศและหยาดลงในท่ามกลางสงฆ์มิได้จำเพาะเจาะจงแก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งมีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยินยอมอนุญาตยกให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งมีจีวรอันเก่าหรือมีจีวรอันคร่ำคร่าหรือมีสติปัญญาสามารถอาจจะกระทำกฐินทารกิจให้ถูกต้องตามพระวินัยนิยมพระบรมพุทธานุญาตได้บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใดก็จงพร้อมเพรียงกันยินยอมอนุญาตยกให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเทินผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอนิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ข้าพระเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระภาวนาธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้เป็นประธานสงฆ์ณวัดร่ำเปิงตะโปธารามแห่งนี้เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะกระทำกฐินทารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการะขึ้นให้พร้อมกันเทินสาธุครับลำดับนี้นะครับจะได้ถวายอัฐบริขารบริวารกฐินในผ้า3 ผืนเบื้องต้นได้น้อมประเคนแล้วนะครับก็ขอนิมนต์นะครับพระคุณท่านนะครับในผ้า3 ผืนนั้นแล้วก็ในส่วนของอัฐบริขารนะครับจะได้เรียนเชิญคุณหมอนะครับเพราะเมื่อสักครู่เราได้ประเคนแล้วพระคุณท่านอัปโลกแล้วนะครับเป็นของสงฆ์เรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องประเคนซ้ำในผ้าไตรทั้ง3ลำดับนี้ขอเรียนเชิญนะครับคุณหมอรวงข้าวครับพร้อมคณะที่จะได้ถวายอัฐบริขารบริวารกฐินนะขอเรียนเชิญนะครับบริขารก็จะประกอบไปด้วยบาตรเป็นต้นนะครับตามลำดับและหลังจากนั้นจะเป็นการน้อมผ้าไตรกฐินในแต่ละชุดตามลำดับนะครับเชิญคุณหมอเชิญท่านผู้แทนของ SCG ด้วยนะครับเมื่อสักครู่นะครับที่เราได้กล่าวคำถวายผ้ากฐินนะครับไปนั่งเทียบด้านหน้าหลวงพ่อนะครับจะได้แตะด้วยกันนะแตะประเคนนะเชิญท่านขจรเดชด้วยนะครับผมที่จะได้ไปน้อมประเคนในส่วนนี้เรียกว่าอัฐบริขารองค์บริวารผ้ากฐินนะครับซึ่งจะต่อเนื่องปีนี้คณะสงฆ์ประกาศอัปโลกนกรรมองค์ครองถวายแด่หลวงพ่อเจ้าอาวาสและเมื่อน้อมประเคนอัฐบริขารบริวารกฐินตั้งแต่บาทจนถึงลำดับสุดท้ายนะครับเป็นร่มหรืออุปกรณ์ช่างก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติว่าในอัฐบริขารบริวารกฐินนั้นที่จำเป็นเบื้องต้นคร่าวๆจะประกอบไปด้วยบาทนะครับ
เสนาสนะก็คือที่นอนที่นั่งอาสนะเป็นต้นนะครับไล่มาตามลำดับบางครั้งท่านก็เพิ่มเติมในส่วนของรองเท้าในส่วนของอุปกรณ์ช่างเป็นต้นนะครับตามลำดับครับขอเรียนเชิญครับท่านผู้แทนของ SCG ครับคุณขจรเดชแสงสุพรรณได้ถวายอัฐบริขารบริวารกฐินเบื้องหน้าองค์หลวงพ่อเจ้าวาดนะครับซึ่งตอนนี้ท่านได้ประคองบาตรและผ้าพร้อมทั้งย่ามพัดรองย่ามที่ระลึกนะครับย่ามที่ระลึกของกฐินสามัคคีเป็นบุญของทุกคนทุกท่านนะครับเป็นมหาฐานบารมีเป็นกฐินสามัคคีพี่ช้างมอบให้ท่านใดท่านหนึ่งก็ได้ในแต่ละคณะนะท่านได้ประคองเข้ามาถวายหลวงพ่อและเมื่อถวายอัฐบริขารบริวารกฐินเรียบร้อยแล้วจะเรียนเชิญในคณะของคุณหมอรวงข้าวนะครับท่านแพทย์หญิงณธรรมณีนะครับสิริภักขพันธ์ใน12ผ้าไตรกฐินนะครับได้เดินไปยังด้านหน้าอาสงฆ์เลยนะครับเชิญครับเชิญเรียงตามลำดับแถวเบื้องหน้าพระสงฆ์เลยนะขอรับในชุดแรกของคณะคุณหมอรวงข้าวก่อนนะครับเรียงแล้วก็ให้นั่งเทียบด้านหน้าพร้อมกันค่อยน้อมประเคนนะครับช่างภาพจะได้บันทึกภาพเราจะเรียกว่ารันตามลำดับชุดดังนี้นะครับไปเรื่อยๆและด้านล่างจะมีถึง19หมายเลขบัตรนะแล้วก็ตามด้วยชาวต่างประเทศโยคีผู้ปฏิบัติธรรมพร้อมแล้วย่อยกนบน้อมประเคนถวายครับถ้าเสร็จแล้วท่านก็เดินกลับมาประจำที่นะครับหรืออ้อมลงด้านขวาเลยก็ได้นะครับจะได้เรียกว่าให้ญาติโยมได้เห็นเราด้วย ที่อยู่ด้านล่างจะได้เห็นหน้าตาเห็นบุคคลผู้มีบุญนะอ้อมแล้วกลับมานั่งที่เดิมในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับในอาคารแห่งนี้แถวที่1ครับน้อมถวายผ้าไตรเบื้องหน้านะครับทั้ง12ไตรนะครับนับตั้งแต่องค์หลวงพ่อเจ้าคุณเมื่อพร้อมก็จะตามลำดับเหมือนเดิมนะครับงดงามเหมือนเดิมเป็นแถวเป็นแนวให้ครบถ้วนก่อนแล้วเราค่อยยกประเคนถวายพร้อมกันนะครับสาธุในชุดนี้นะพร้อมกันน้อมประเคนต่อไปขอเรียนเชิญนะครับฐานบดีแถวที่2บนศาลาก่อนนะขอรับมีคุณแม่ชีมหาบาสิกาเป็นต้นในนามศิษยานุศิษย์องค์หลวงพ่อถ้าไม่สะดวกก็ไม่นั่งนะแม่เนาะ เดี๋ยวจะลุกขึ้นลำบากแต่ถ้าสะดวกที่จะนั่งคุกเข่าก็รอพร้อมค่อยถวายนะครับรอพร้อมค่อยถวายรอนิดหนึ่งบุญเราเร่งขวานขวายแต่เราไม่รีบนะเราต้องบรรจงปราณีตเป็นมงคลสาธุพร้อมกันประเคนขอรับน้อมถวายแล้วท่านก็จะเดินอ้อมไปยังแถวของท่านนะออกทางขวานะครับเดินอ้อมออกทางขวาลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านฐานบดีเจ้าภาพแถวที่3ขอรับเหล่านี้คือผ้ากฐินทั้งนั้นนะครับเป็นผ้าอานิสังสบริวารทุกไตรเป็นไตรเตรมนะไตรใหญ่เป็นอเดเรกจีวรกฐินนั่งให้ครบก่อนนะแม่นะค่อยน้อมประเคนท่านอุบาสกอุบาสิกาทุกคนด้วยเช่นเดียวกันครับเรามีการถ่ายทอดบุญนี้ไปให้ญาติพี่น้องของเราดูผ่าน Facebook ของวัดเมื่อพร้อมแล้วพร้อมแล้วได้ย่อยกนบน้อมประเคนถวายสาธุนะครับในชุดนี้ลำดับแถวที่4ขอรับในศาลาชวนภาวนาแห่งนี้นะครับและด้านล่างนะครับด้านล่างท่านที่ได้รับบัตรนะหมายเลข1ทั้ง12บัตรนะท่านได้ยืนประคองแล้วตั้งแถวมาเลยนะครับถ้าท่านใดลุกไม่ไหวนะคุณปู่คุณย่าลุกไม่ไหวก็ฝากท่านอื่นได้นะแต่ขอให้ขึ้นมาคำรบและ
12 ท่านเราจะได้เทียบด้านหน้าจะได้น้อมประเคนด้วยมือของเราเองทำบุญอันปราณีตกฐินทานเป็นบุญใหญ่1 ปีมีเพียง1 ครั้ง1 ครั้งได้เวลาแค่1 เดือนครบ12หรือยังครับน้อมประเคนเลยขอรับน้อมถวายสาธุในชุดนี้มีเจ้าสุรีณเชียงใหม่ด้วยนะครับเจ้านายฝ่ายเหนือลำดับต่อไปลำดับบัตรหมายเลขที่1นะครับทั้ง12บัตรจะมีลำดับเลขที่1ให้ท่านที่เดินแถวท่านแรกมาได้ยืนเทียบด้านหน้ารูปแรกเลยนะครับยืนเทียบที่หลวงพ่อก่อนนะอย่าเพิ่งประเคนนะครับต่อตามลำดับเลยครับผมตามลำดับรูปที่1รูปที่2รูปที่3ตามลำดับเลยขอรับนี่แหละบุญกฐินสามัคคีอันยิ่งใหญ่บุญมหาทานบารมี1 ปีมีเพียง1 ครั้ง1 ครั้งระยะเวลาเพียง1 เดือนเราก็เรียกว่าอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับทั้งด้านบนด้านล่างใกล้เคียงเมื่อพร้อมแล้วประเคนนะถ้าพร้อมนะครับนบน้อมท่านก็จะส่งอดิเรกกจีวรหรือผ้ากฐินนี้ไปยังด้านหลังบัตรลำดับหมายเลขที่2ขอรับตามลำดับเลยนะครับก็ขออนุญาตนะประชาสัมพันธ์พิธีกรจะได้เรียนเชิญตามแต่ลำดับบัตรนะครับบัตรหมายเลขที่2 12ท่านเชิญเลยครับพี่ช้างจะได้ดูว่าท่านแรกที่เดินมาเป็นท่านแรกก็จะเทียบด้านหน้าหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะท่านที่2ก็ตามลำดับเลยรูปที่2รูปที่3แต่เรายังไม่ประเคนนะให้ท่านที่12นั่งเทียบพระคุณท่านรูปที่12แล้วเราค่อยประเคนในช่วงที่เรารออยู่ขอให้เราตั้งจิตอธิษฐานเป็นมหาทานบารมีนะครับ12ท่านอย่าเพิ่งประเคนให้รอท่านสุดท้ายก่อนเรียกว่าผู้มีบุญทั้งนั้นนะถ้าเทวาอารักษ์เห็นก็จะเรียกว่าสายบุญเลยดึงขึ้นสวรรค์ทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรารอกันนิดนึงเรียบร้อยแล้วอนุโมทนาสาธุในลำดับบัตรนี้นะบัตรที่2ครับประเคนพร้อมกันลำดับบัตรหมายเลขที่3ขอรับ12ท่านเชิญเลยครับตั้งแถวออกมาเลยนะขอรับงดงามครับเป็นบุญกฐินสามัคคีเรียบร้อยนะไม่รีบไม่ร้อนมโนปุพพังคมามโนเศรษฐามโนมายานะปุพพกาลเจตนามุญจนะเจตนาอปราประเจตนาครบถ้วนบริบูรณ์ตั้งอกตั้งใจแต่ประคับประคองคุณแม่ชีมาด้วยเนี่ยเราก็ได้บุญแล้วนะในลำดับบัตรที่3ขอให้นั่งเทียบด้านหน้าคณะสงฆ์ก่อนนะครับให้พร้อมค่อยประเคนนะครับตามลำดับเลยนะแม่แถวตามแถวเลยนะแม่นะแถวละ12ท่านก็12ไตรกฐินเบื้องหน้าพระคุณท่านทั้ง12รูปท่านก็จะส่งถวายไปยังพระคุณท่านรูปหลังๆนะครับเป็นกฐินทั้งนั้นนะเป็นผ้ากฐินทั้งปวงเพราะท่านจะต้องไปสวดญัตติในอุโบสถหรือว่าพระโบสถกลานผืนใดผืนหนึ่งเป็นผ้ากฐินครบลำดับบัตรที่3ครบหรือยังนะถ้าครบแล้วได้น้อมประเคนพร้อมกันครับน้อมถวายลำดับต่อไปบัตรหมายเลขที่4ขอรับบัตรหมายเลขที่4 12ไตร12ท่านเจ้าภาพที่อัญเชิญผ้ากฐินของเราประคับประคองร่างกายของเราดุจภาชนะทองนะครับที่รองรับบุญกุศลคณะคุณแม่ชีโยคีผู้ปฏิบัติธรรมด้วยตามลำดับบัตรด้วยนะขอรับเดี๋ยวจะสับสนนิดนึงนะลำดับบัตรที่4ขึ้นมาเทียบด้านหน้าเลยครับเดินมาเลยนะให้เราคุกเข่ารอก่อนนะจะได้ประเคนพร้อมกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นบัตรที่3แต่อาจจะล้นมาก็ได้บัตรที่4แม่คุณแม่ชีเรียบร้อยแล้วนะครับ2ท่านเรียบร้อยแล้วเชิญเลยนะครับผมท่านได้น้อมประเคนแล้วบัตรชุดที่4ไม่รีบไม่เร่งนะครับทั้งหมด19บัตรลำดับมงคลทั้งนั้นตอนนี้เรียกว่าจตุถมงคลให้นั่งด้านหน้าพระสงฆ์ก่อนนะครับเราค่อยน้อมประเคนด้วยกันนะครับถ้าท่านนั่งไม่สะดวกก็ยืนได้ขอรับอันนี้บัตรที่4เมื่อพร้อมในท่านสุดท้ายแล้วนะครับยกอธิษฐานประเคนพร้อมกันสาธุนะครับด้านล่างอนุโมทนาเท่ากับว่าเราถวายทั้ง19ชุด20ชุด
แล้วเดินออกขวามือเลยขอรับบัตรลำดับที่ 5 ขอรับเรียนเชิญครับผมประคองผ้ากฐินทานของเราด้วยใจอันบริสุทธิ์งดงามนะครับครับก็จะใช้เวลาอยู่สักครู่ไม่เป็นไรนะครับท่านที่จะไปห้องน้ำเรียนเชิญได้เลยบัตรที่5บัตรที่5แม่เดินออกขวาเลยแม่คุณแม่คุณพ่อเจ้าภาพร่วมของเราทุกคนไปเลยแม่ครับผมเชิญเลยเนาะมีคนดูแลตรงแถวกลางด้วยลูกผู้ประสานงานวัดเราดูตรงแถวกลางด้วยถ้าท่านมาเดี๋ยวท่านอาจจะไม่รู้ว่าต้องเข้าตรงไหนครบแล้วบางท่านมีเป็น2 ไตรก็ถวาย2 รูปเลยนะครับพร้อมแล้วประเคนน้อมถวายผ้าไตรกฐินของเราลำดับบัตรที่6ขอรับตามลำดับครับลำดับบัตรที่6บัตรที่6ตามลำดับนะที่ถวายแล้วให้เดินออกขวาเลยครับผมหันไปทางขวาลำดับบัตรที่6ท่านแรกก็จะได้ไปเทียบด้านหน้าองค์หลวงพ่อเจ้าคุณประธานสงฆ์เจ้าอาวาสของเราเชิญเลยครับเชิญเลยเพื่อความรวดเร็วด้วยขอรับแต่จะประเคนพร้อมกันนะเรานั่งเทียบด้านหน้าก่อนไม่ต้องรีบครับเรานั่งรอตั้งแต่เริ่มพิธีแล้วจะอนุเคราะห์ให้ทุกคนได้ขึ้นมาถวายนะด้วยมือของเราเองถ้าสะดวกนะครับบัตรที่6เนาะครบหรือยังหมายเลข6บัตรที่6นะเป็นฉัตรมหามงคลฉัตรถีนะพร้อมแล้วประเคนพร้อมกันสาธุบัตรที่7บัตรที่6ท่านเจ้าภาพในคณะชุดที่6ตามลำดับหมายเลขเมื่อประเคนแล้วขอให้ท่านวนขวาออกเลยนะขอรับวนขวาออกเลยลำดับที่7นะคุณแม่นะถ้าไม่สะดวกคุณแม่ยืนท่านที่มาก็รีบหน่อยนะอนุเคราะห์ท่านที่อยู่ก่อนแต่ถ้าไม่สะดวกก็ขออนุญาตนะครับที่จะถวายก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับนี่คือบัตรที่7นะเป็นสัตตมมหามงคลคำรบที่7วันนี้ทุกท่านเป็นเจ้าภาพร่วมกันมีผู้นำบุญผู้ประสานบุญผู้บอกบุญผู้ร่วมบุญอนุโมทนาทุกท่านไม่ใช่บริวารของผู้ใดเป็นบุญของเราล้วนๆอย่าไปบอกว่าเราทำตามเขาเราเป็นบริวารเขาไม่ใช่นะครับเมื่อพร้อมแล้วประเคนสาธุบัตรลำดับที่8ครับอัฏฐมหามงคลคำรบที่8เสร็จแล้วออกขวาเลยนะแม่นะแต่ถ้าสะดวกไม่สะดวกแม่ออกทางฝั่งโฆษกได้เลยแม่บัตรที่8เทียบด้านหน้าหลวงพ่อตามลำดับในแต่ละแถวนะครับครบ12ท่านฐานะบดีเราค่อยน้อมประเคนพร้อมกันนะแม่นะท่านอุบาสกบาสิกาทุกคนทุกท่านเมื่อพร้อมแล้วในช่วงที่เรารอเราตั้งจิตอธิษฐานประคองผ้าไตรกฐินของเราไว้นะครับในคำรบที่8นะบัตรที่8รอนิดนึงเหลืออีก2ท่านคุณแม่ขวามือเลยครับผมท่านคุณพี่ขวามือเลยรอก่อนนะบัตรที่9รอก่อนเลข9ก็มงคลเลข8ครบไหมเลข8ขาดอีก1ท่านหรือเปล่าน้อมประเคนบางครั้งท่านรับบัตรไปแล้วท่านอาจจะยังไม่ได้มาทันในช่วงนั้นนะไม่เป็นไรนะเราก็มีเพิ่มเติมในช่วงท้ายบัตรที่9นวมหามงคลนั่งเทียบให้ครบก่อนนะครับบางทีบางท่านได้บัตรไปแล้วอาจจะอยู่ไกลเดี๋ยวท่านมาแล้วท่านรอเพิ่มเติมหลังจากคณะชาวต่างชาติก็ได้แล้วก็ต้นกฐินสามัคคีด้วยต้นเงินก็รอท้ายสุดนะครับนวมหามงคลบางคนชอบเลข9บางท่านชอบเลข8 Infinity บุญอย่างต่อเนื่องเป็นเลขภาษาจีนว่าเป็นเลขหยินหยางนะครบหรือยังขอรับนั่งเทียบด้านหน้าอนุโมทนาสาธุน้อมประเคนครับลำดับที่10ชุดที่10พ่อเมื่อประเคนแล้วออกขวามือเลยนะครับเมื่อประเคนแล้วออกขวามือเลยต่อไปทัศมมหามงคลชุดที่
คุณพ่อยืนเทียบด้านหน้าหลวงพ่อเลยนะนั่งคุกเข่าเลยท่านต่อไปก็เบื้องหน้าพระสงฆ์รูปที่สองที่สามตามลำดับขอรับตามลำดับเลยในชุดที่10ชุดที่10บางท่านเป็นทัศมมหามงคลเป็นมงคลอย่างยิ่งนะในชุดนี้ด้วยตั้งแต่ท่านเจ้าภาพฐานบดีที่นำกล่าวชุดที่10ยังขาดอีกหนึ่งท่านเนาะมาหรือเปล่าเชิญนะครับถ้าพร้อมแล้วประเคนน้อมประเคนครับน้อมประเคนถวายผ้ากฐินทานของเราแล้วเสร็จแล้วท่านเดินออกขวานะขอรับชุดที่11ขอรับเอกทัศมะนะที่11มหามงคล11คุณพ่อเทียบด้านหน้าหลวงพ่อเจ้าวาดท่านที่สองก็แถวที่สองตามลำดับขอรับเบื้องหน้าโต๊ะเคียงด้านหน้าพระคุณท่านนะครับชุดนี้เป็นชุดที่11นะครับ11เหลืออีก9ชุดแล้วก็นะครับในส่วนของโยคีผู้ปฏิบัติธรรมชาวต่างประเทศและบริวารกฐินที่เป็นต้นเงินกลปพฤกษ์นะครับเทียบด้านหน้าเสร็จแล้วเราทุกคนน้อมประเคนพร้อมกันสาธุครับสาธุสาธุชุดที่12ขอรับชุดที่12ตั้งแถวเลยขอรับชุดที่12มีแถวแรกและท่านที่สองเดินตามมาเลยครับเทียบด้านผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะรองจากหลวงพ่อเจ้าอาวาสตามลำดับเลยขอรับสวยงามลูกๆประคองผ้าบุญบารมีเราเกิดแล้วนะครับเราตั้งอกตั้งใจชุดที่12มาครบหรือยังเชิญเลยแม่ขวาเลยนะครับเชิญเลยคุณพี่ครับชุดที่12นะเชิญเลยนะครับเหลือ3ท่านสุดท้ายอยู่ฝั่งนู้นนะ12นะครับชุดที่13เตรียมตัวขอรับตั้งแถวมาเลยนะชุดท้ายๆจะได้ไม่รอนานนะไม่เป็นไรหลวงปู่สอนไว้เสมอว่านิ่งได้รอได้ทนได้นะเมื่อพร้อมแล้วประเคนคุณแม่ประเคนพร้อมกันสาธุเตระสะมงคลนะชุดที่13ชุดที่13ให้ขออนุเคราะห์ชุดที่12ออกก่อนชุดที่13คุณพ่อท่านแรกด้านหน้านะครับอย่าเพิ่งถวายนะประคับประคองให้เรียบร้อยกันนะชุดที่13เตระสะมหามงคลแม่ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบเดี๋ยวสะดุดนะสะดุดบุญไม่เป็นไร ตั้งอกตั้งใจเป็นบุญทั้งนั้นวันนี้อนุเคราะห์ซึ่งกันและกันบุญใหญ่กฐินทานบารมีของวัดร่ำเปิงประจำทุกปีพร้อมแล้วยกน้อมประเคนครับสาธุชุดต่อไปเป็นชุดที่14ขอรับชุดที่13ถวายแล้วก็เดินออกขวาเลยคุณพี่ที่อยู่แถวท้ายสุดก็วนขวาออกเลยนะครับต่อไป14เป็นเลขมงคล1 บวก 4เป็น5นะมีกำลังหลักเลยนะครับแม่นั่งเทียบรูปที่2ที่3ตามลำดับเลยแม่ถ้าคุณลูกชายมาด้วยก็ถวายคู่กันนะครับถือว่าร่วมเป็นเจ้าภาพขอพร้อมกันก่อนนะค่อยประเคนแม่เดี๋ยวรอพร้อมประเคนด้วยกันเราจะมีช่างภาพบันทึกภาพในแต่ละคณะนะครับชุดที่15เตรียมตัวขอรับงานบุญของเราเป็นบุญใหญ่ไม่เร่งไม่รีบนะครับอาสาธุน้อมประเคนพร้อมกันทั้ง12ไตรกฐินเดี๋ยวให้ท่านออกก่อนนะชุดที่15ออกแล้วนะครับแล้วก็เป็นชุดต่อไปชุด15กำลังจะเข้ามาตามลำดับนะครับท่านแรกก็ยืนด้านหน้าองค์หลวงพ่อเสร็จแล้วนั่งคุกเข่าลงท่านที่สองก็คุกเข่าเบื้องหน้ารูปที่2ตามลำดับขอรับเป็นของสงฆ์เราอย่าเพิ่งประเคนนะให้พร้อมถวายพร้อมกันผ้าไตรทางนั้นเป็นของสงฆ์ท่านจะต้องไปทำสังฆกรรมในโบสถ์แล้วก็เป็นอดิเรกจีวรถวาย
องค์ครององค์สวดถวายพระสงฆ์องค์เนนในวัด และเผื่อไปยังวัดวาอารามอื่นที่มีจีวรเศร้าหมอง อย่างนี้เป็นต้นตามพระธรรมวินัยอดิเรกจีวรที่เกิดขึ้น4 เดือนจากเหมันตฤดูนี้จนถึงช่วงเดือนมีนานั่นแหละเป็นอานิสงส์กฐินเมื่อพร้อมแล้วประเคนสาธุชุดต่อไปชุดที่เท่าไหร่16นะ16โสรสยานนะหลักปฏิบัติโสรสยานชุดที่16ชุดนี้ก็เป็นเลขมงคลนั่งคุกเข่าด้านหน้าก่อนแม่อย่าเพิ่งประเคนนะไปรูปขั้นที่2นะรูปที่2เลยตามลำดับนะครับตามลำดับเราจะอยู่เบื้องหน้าพระสงฆ์ทั้ง12รูปทั้ง12ไตรนะให้พร้อมกันก่อนค่อยประเคนขอรับตามลำดับเมื่อพร้อมแล้วน้อมประเคนถวายด้วยความงดงามด้วยมุญจนะเจตนาท่ามกลางที่เราถวายต่อไปลำดับชุดที่17ขอรับชุดที่16เมื่อถวายแล้วหันขวาออกเลยนะครับขวาออกเลยชุดที่17ท่านแรกก็จะคุกเข่าด้านหน้าองค์หลวงพ่อ17ตามลำดับเลยครับผมที่หลวงพ่อรูปแรกแล้วก็รูปที่2ต่อเนื่องเลยนะครับรูปเบื้องหน้าพระสงฆ์รูปที่3อย่าเพิ่งประเคนนะแม่เนาะเดี๋ยวรอพร้อมกันก่อนคุกเข่าก่อนถ้าไม่สะดวกก็ยืนได้แม่ไม่เป็นไรขอรับเราเคารพด้วยบุญแต่บางครั้งก็เราอาจจะไม่สะดวกที่จะเดินนั่งนะครับในบางส่วนก็ไม่เป็นไรบุญอนุเคราะห์สิ่งใดพร้อมแล้วถวายพร้อมกันนะครับสาธุครับสิ่งใดเป็นบุญปุญชนะจิตปุญชยติติปุญโยสิ่งใดชำระจิตใจให้ปราศจากมลทินเบาบางลงสิ่งนั้นเรียกว่าบุญนะครับลำดับชุดต่อไปชุดที่18เนาะ18ชุดที่18ตามลำดับเลยครับท่านที่2ก็เบื้องหน้าพระสงฆ์รูปที่2อย่าเพิ่งประเคนจะได้ประเคนพร้อมกันขอรับตามลำดับเลยออกขวาเลยขวาเลยขออนุญาตคนที่กำลังติดพรมนะไม่เป็นไรขวาเลยนะครับขวาเลยครบหรือยังชุดที่18ครบหรือยังถ้าขาดไป3ท่านมาไหมเอ่ยชุดที่18ไม่เป็นไรครับประเคนเลยครับน้อมประเคนเลยเพราะว่าอาจจะนำบัตรแล้วไม่ครบก็ได้นะชุดที่19ขอรับตามลำดับหมายเลขและผู้ประสานงานจากฝ่ายนักเรียนปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานต่างประเทศได้เรียนเชิญนะครับได้ประสานงานไว้แล้วโดยคุณแม่ชีสิริวัฒน์สัพพกิจจำนงจะได้เชิญชุดโยคีผู้ปฏิบัติธรรมชาวต่างประเทศนะอันนี้เป็นชุดสุดท้ายในลำดับบัตรนะครับเลข19ออกขวาเลยลูกเดินไปทางขวาเลยลูกครบหรือยังครบแล้วน้อมประเคนถวายครับเสร็จแล้วเดินออกนะครับด้านขวาขอรับกราบขอบพระคุณอย่างสูงขอรับท่านแรกเทียบด้านหน้าหลวงพ่อเลยนั่งคุกเข่าเบื้องหน้าในชุดนี้นะครับชุดที่19แล้วก็ชุดชาวต่างประเทศตามมานะครับให้ตามลำดับและต่อจากผู้ปฏิบัติธรรมชาวต่างประเทศจะเรียนเชิญท่านที่มีผ้าไตรจีวรขึ้นมานะครับขอให้คนจัดลำดับเนี่ยนับ12ท่านด้วยนะจะได้ไม่สับสนนะครับเพราะบางท่านไม่ได้รับบัตรเพิ่งมาเราก็จะอนุเคราะห์บุญด้วยกันเรียกว่าอนุเคราะห์บุญนี่คือเกื้อกูลกันแต่จริงๆคือเป็นฐานะบดีทุกคนอยู่แล้วนะครับเมื่อพร้อมแล้วน้อมประเคนต่อไปลำดับชุดของโยคีผู้ปฏิบัติธรรม
สุภาพบุรุษสุภาพสตรีชาวต่างประเทศนะครับนำโดยคุณแม่ชีสิริวัฒน์สัพพกิจธรรมรงค์นะครับเป็นดูแลด้านการฝึกปฏิบัติของต่างประเทศนะครับผู้ปฏิบัติธรรมเชิญเลยนะครับคุณพ่อแนะนำด้วยนะผู้ประสานงานของวัดเราครบ12ท่านอีก3ท่าน3ท่านอีก3ท่าน3ท่านนะครับท่านที่นำผ้าไตรมาเตรียมเลยนะครับเราจะเดินขึ้นครั้ง10 และ 12 ท่านขึ้นมายังศาลาชวนภาวนาแห่งนี้นะครับเมื่อน้อมประเคนแล้วหันขวาเลยขอรับกับขอบพระคุณท่านที่ในชุดลำดับมาไม่มีหมายเลขแล้วนะครับท่านเทียบด้านหน้าเลยพอครบ12ชุดท่านก็น้อมประเคนพร้อมกันคุกเข่าด้านหน้าหลวงพ่อตามลำดับที่นั่งสงเลยอย่าเพิ่งประเคนนะครับและต้นเงินนะเราจะถวายที่หลวงพ่อเจ้าวาดนะต้นเงินกระปะพฤกษ์บำรุงอารามแห่งนี้ท่านใดที่นำต้นเงินสามัคคีมาครบท่านสุดท้ายพี่น้องชาวต่างประเทศของเราหลากหลายหลวงพ่อให้การอบรมปฏิบัติกรรมฐานพร้อมประเคนสาธุนะคุณแม่ชีเชิญเลยครับผมชุดต่อมาเสร็จแล้วเราออกขวาเลยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณแม่ชีนะครับ12ท่านนะ12ไตร12ไตรคุณแม่เทียบด้านหน้าหลวงพ่อถ้านั่งไม่สะดวกแม่ยืนก็ได้นะไตรที่2ก็อาสนะที่2เลยครับคุณเพ่ดูด้วยเทียบด้านหน้าหลวงพ่อก่อนนะเดี๋ยวให้ผู้ประสานวัดเรานะเทียบด้านหน้าหลวงพ่อหน่อยนะเราบอกว่ามี19ชุดจริงๆ24ชุดเลยนะมีเพิ่มเติมไม่ได้รับบัตรแต่ดูแถวแล้วยาวอ้อมวิหารลายคำเลยเอาน้อมประเคนสาธุผ้าไตรนี้ธงชัยแห่งพระอรหันต์ผ้ากฐินทานปีนี้นะครับออกขวาเลยแม่ขอบพระคุณครับคุณพี่คุณน้องออกขวาเลยผู้ประสานดูด้วยนะเริ่มตั้งแต่ชุดแรกให้นั่งก่อนให้นั่งรอก่อนเพราะเป็นพี่น้องชาวต่างประเทศมาปฏิบัติธรรมผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็ให้ผู้ประสานได้บอกลำดับขั้นตอนไว้นะครับครับถ้าพร้อมแล้วประเคนพร้อมกันครับสาธุเมื่อประเคนแล้วออกขวาเลยนะกราบขอบพระคุณครับขวาเลยนะครับออกด้านขวาลำดับผ้าไตรลำดับต่อไปอีก12ไตรกฐินครับเชิญขอรับแถวยาวไปถึงด้านประตูวิหารลายคำเลยนะครับสาธุบุญสาธุบุญและหลังจากนั้นจะเป็นการถวายต้นเงินนะครับเราเริ่มบ่าย2เสร็จเพิ่งบ่าย3เองนะครับยังไม่บริบูรณ์1ชั่วโมงนะครับอนุโมทนาบุญด้วยกันบุญรีบขวานขวายแต่เราไม่รีบเร่งเราต้องทำด้วยความเรียบร้อยงดงามน้อมประเคนพร้อมกันสาธุครับสาธุเสร็จแล้วท่านออกด้านขวาเลยขอรับออกขวามือเลยเราไปรอรับพรนะกรวดน้ำรับพรนั่งคุกเข่าแด่รูปแรกก่อนนั่งคุกเข่ารูปแรกเลยนะคุณพี่รูปแรกเลยแล้วก็รูปที่2รูปที่3ตามลำดับนะเราอย่าเพิ่งประเคนเราจะประเคนพร้อมกันนะครับ
ครับน้อมประเคนพร้อมกันสาธุเสร็จแล้วกราบนะประนมมือออกขวาเลยขอรับลำดับต่อไปในอีก2ชุดสุดท้ายนะครับแล้วต้นเงินกฐินสามัคคีกลปพฤกษ์สารพัดนึกเรานะผมมักจะเรียกว่าต้นกลปพฤกษ์นะเป็นต้นไม้มงคลในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นึกคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาแปลเปลี่ยนเงินนั้นเป็นอิฐหินดินปูนทรายเป็นค่าน้ำค่าไฟทำนุบำรุงอารามนั่นแหละคือกลปพฤกษ์สารพัดนึกเราอยากได้บุญประการใดก็อธิษฐานจิตว่าต้นเงินนั้นให้เกิดเป็นบารมีของเราในสารพัดนึกบุญต่างๆเป็นอานิสงส์ต่างๆน้อมประเคนพร้อมกันสาธุชุดนี้น่าจะชุดสุดท้ายแล้วนะอาจจะเกินมาท่าน2ท่านก็ไม่เป็นไรนะครับท่านแรกก็นั่งคุกเข่าเบื้องหน้าหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านที่2ก็ตามลำดับครับรอประเคนพร้อมกันนะครับรอก่อนรอท่านเจ้าภาพร่วมของเราออกขวาเลยออกขวาเลยออกขวาเลยนะตามลำดับไปเทียบด้านหน้าพระคุณท่านนะครับ12ท่านและในชุดสุดท้ายก็อาจจะไม่ครบทั้ง12ไตรไม่เป็นไรนะครับเมื่อถึงพระคุณท่านรูปใดเราก็ถวายรูปนั้นเป็นของสงฆ์นะพร้อมแล้วประเคนพร้อมกันครับสาธุเมื่อประเคนแล้วท่านออกด้านขวาเลยนะครับวนออกขวาเลยท่านแรกเทียบด้านหน้าหลวงพ่อหลวงพ่อเจ้าวาดท่านแรกคุกเข่าเบื้องหน้าองค์หลวงพ่อเบื้องหน้าพานสีแดงนะคุกเข่าก่อนนะอย่าเพิ่งถวายขอรับขอบพระคุณอย่างยิ่งตามลำดับเลยนะครับออกขวาเรื่อยๆเบื้องหน้าพระสงฆ์ก่อนเดี๋ยวเราค่อยประเคนพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยประเคนพร้อมกันทุกคนปลื้มใจบุญนะวันนี้อนุเคราะห์เกื้อกูลซึ่งกันและกันให้เวลาซึ่งกันและกันนะครับในการทำบุญเมื่อพร้อมแล้วประเคนขอรับกับขอบพระคุณสาธุครับน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วต้นเงินเตรียมนะต้นเงินเราจะทยอยมาถวายที่องค์ประธานสงฆ์ก็จะมีเจ้าหน้าที่เชิญออกมาไว้ด้านโต๊ะหมู่นะครับในฝั่งองค์หลวงปู่ซึ่งต้นเงินก็จะนำโดยต้นแรกก่อนนะครับในนามพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่พระพรหมมงคลมีท่านสุชาติชื่นพักดีนะครับพร้อมคณะศิษยานุศิษย์จะได้เป็นตัวแทนถวายต้นเงินในนามศิษย์ขององค์หลวงปู่ก่อนต้นแรกที่อยู่ด้านหน้านะครับครบหรือยังขอรับถ้าครบแล้วนะคุณแม่ชีท่านสุดท้ายน้อมประเคนครับสาธุอันนี้เป็นผ้าไตรกฐินนะในจำนวนเกือบ30ชุดนะต้นเงินครับขอเรียนเชิญเลยนะครับคุณพี่สุชาติชื่นพักดีครับและต้นเงินตามลำดับเลยที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคณะสำนักปฏิบัติธรรมเลิศคำอำเภอเถินนะครับทางเจ้าหน้าที่ของวัดก็จะได้จดบันทึกไว้ในแต่ละชุดแต่ละลำดับเชิญครับผมถวายที่หลวงพ่อเจ้าวาดนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ของวัดขอพี่กฐินสามัคคีแต่ละสายนะที่นำต้นกลปพฤกษ์มาเข้ามาประเคนถวายได้เลยนะบางคนบางท่านบอกพระให้พอแล้วเราไปถวายทีหลังเราจะน้อยใจนิดนึงนะต้องให้ทุกคนได้ถวายบางท่านได้ประเคนต้นเงินแล้วนะครับในช่วงก่อนพิธีมีหางกฐินเรียกว่าพระป่าด้วยนะครับจะจะคงตอนท้ายนะครับ
ลำดับนี้จะเป็นการมอบโล่เกียรติคุณนะครับเป็นปฏิการะสำหรับญาติโยมของวัดเราฐานะบดีบาศกบาสิกาทุกคนทุกท่านตามลำดับนะครับรับที่หลวงพ่อเจ้าวาดช่างภาพเตรียมพร้อมนะขอรับโดยกับผมจะขออนุญาตอ่านรายนามทั้ง30ท่านหากท่านใดไม่มาเมื่อท่านทราบว่าเป็นคณะของท่านก็เป็นผู้แทนเข้าไปรับนะครับท่านแรกขอเรียนเชิญแพทย์หญิงณัฐมณีสิริภักขพันธ์ครับสักครู่นะครับเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านจะได้จัดวางที่เรียกว่ารับของที่ระลึกในงานกฐินต่างๆก็จะเป็นปฏิการะน้ำใจนะครับเป็นมงคลบุญที่ระลึกของเราคุณกฤษดาพัฒน์การุณครับขอเชิญนะครับบริษัท SCG สยามซีเมนต์กรุ๊ปครับโดยคุณขจรเดชนะครับขอเรียนเชิญครับผมลำดับต่อมาขอเรียนเชิญคุณมาลินีวราหกิจครับหรือผู้แทนนะครับคุณมาลินีวราหกิจหรือผู้แทนนะครับขอเรียนเชิญตามลำดับต่อมาครับผมอาจจะประกาศล่วงหน้าเพื่อให้ท่านได้เตรียมตัวนะขอรับพลเอกสกลคุณนวลอนงสัจจานิชนะครับลำดับต่อมานะครับท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับท่านพลเอกสกลสัจจานิชท่านพลโทพุทธิพรมุสิกนันท์ครับหรือผู้แทนขอเรียนเชิญเลยนะครับท่านพลโทพุทธิพรมุสิกนันท์ถ้าไม่มาจะได้เทียบออกไว้ก่อนนะครับรอมอบทีหลังท่านอาจจะติดภารกิจนะครับท่านพลตรีอภินันท์ดร.เอามาแล้วนะครับเอามาแล้วท่านอยู่ด้านล่างท่านพลโทพุทธิพรมุสิกนันท์เชิญนะครับท่านพลตรีอภินันท์ดร.ชฎาพรแจ่มแจ้งครับท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่5นะครับลำดับต่อมากับผมขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกศิรภพพุ่มเฉลิมครับหรือผู้แทนนะครับในนามของท่านศิรภพเชิญขอรับบางครั้งผมจะประกาศรายชื่อไว้ก่อนนะครับท่านจะได้รับทราบนะครับดร.ชนาทิพย์คุณสุวัสดิ์สาพัชรศิลป์โอรานนะครับลำดับต่อไปนะครับท่านดร.ชนาทิพย์หรือคุณสุวัสดิ์สาพัชรศิลป์โอรานนะครับลำดับต่อมาขอเรียนเชิญคุณแม่จำเนียนกลิ่นขจรนะลูกๆหลานๆหรือผู้แทนของคุณแม่นะครับตอนนี้จะในส่วนของท่านดร.ชนาทิพย์คุณสุวัสดิ์สาพัชรศิลป์โอรานขอเรียนเชิญนะครับคุณแม่จำเนียนกลิ่นขจรครับผมลำดับต่อมาขอเรียนเชิญคุณแม่บุญธรรมจงประสิทธิ์ขอรับพร้อมบุตรธิดาซึ่งเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีปีนี้ด้วยนะครับคุณวราพรรับแทนนะครับเนาะต่อไปคุณสิริรัตน์หิรัญญพฤกษ์ครับและครอบครัวนะท่านใดเข้ารับนะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณสิริรัตน์หิรัญญพฤกษ์งั้นขอลำดับถัดไปนะครับเรียนเชิญคุณวราพรพงษ์สุทธิรักษ์ขอรับลำดับต่อมาเลยนะครับขอเรียนเชิญมิสเตอร์ยัฟริน
วีมินนะครับท่านเซยับวีมินขอเรียนเชิญผู้แทนนะครับของครอบครัวแก้วกิตติยานุกูลครับในนามครอบครัวแก้วกิตติยานุกูลขอเรียนเชิญคุณจิตรากันประยูนครับจิตรากันประยูนนะครับขอเรียนเชิญครับท่านมหาบาสิกาอีกท่านหนึ่งขอเรียนเชิญคุณสมยศคุณสมใจวัฒนพลินนะครับคุณสมยศคุณสมใจวัฒนพลินถ้าอ่านมงคลนามแล้วขอท่านเดินออกมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบว่าท่านอยู่มุมใดนะครับบริเวณวัดเรากว้างนะถ้าไม่มาเนาะพี่ช้างเนาะขอเรียนเชิญคุณกฤษดาคุณดารัตน์อมาตยกุลครับคุณกฤษดาคุณดารัตน์อมาตยกุลขอเรียนเชิญท่านเรืออากาศตรีณรงค์คุณสายพินณบางช้างนะครับแม่ชีกันนิกาอรุณรัตนาเรียนเชิญคุณเมธีเลยนะครับท่านอยู่ในศาลาชวนภาวนาแห่งนี้นะครับคุณออนอนงอิสริยะอัมภัยนะครับเรียนเชิญคุณพี่ออนอนงครับขออนุญาตนะครับเรียนเชิญคุณพิมพัฒน์พบธรรมภาคินนะครับคุณพิมประพัฒน์พบธรรมภาคินนะครับขอเรียนเชิญเลยขอรับขอเรียนเชิญคุณวิจิตราตันจันพงศ์ครับในนามครอบครัวตันจันพงศ์นะครับคุณวิจิตรามหาบาสิกาอีกท่านหนึ่งอยู่บนอาคารศาลาชวนภาวนาแห่งนี้แล้วนะครับรับที่หลวงพ่อขอรับเรียนเชิญแพทย์หญิงสุนิดาเทศเกตครับแพทย์หญิงสุนิดาเทศเกตเรียนเชิญคุณหมอนะครับคุณหมอสุนิดาเทศเกตขอเรียนเชิญผู้แทนนะครับในครอบครัวกิตติคุณไพศาลครับท่านทำบุญในนามครอบครัวในนามตระกูลกิตติคุณไพศาลเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญคุณปิยศักดิ์ยะโสธนชัยครับเรียนเชิญคุณวิไลวสุทันหการท่านมาไหมเอ่ยนะครับเรียนเชิญคุณเกษมคุณสุภาพรจารุสวัสดิ์ครับคุณพี่เกษมคุณสุภาพรจารุสวัสดิ์เรียนเชิญนายแพทย์สำเริงคุณสุนันทารางแดงนะครับและลำดับสุดท้ายเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.แสงล่าชัยมงคลครับถ้าไม่มาท่านก็จะมารับในภายหลังนะครับดังที่ได้กราบเรียนแล้วนะครับว่ามีเรียกว่าหางกฐินสามัคคีบางคนปรารภว่าเป็นผ้าป่าสามัคคีร่วมบุญด้วยนะในลำดับนี้จะขอเรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวคำถวายผ้าป่าเพิ่มกุศลบุญบารมีของเราอีกคำรบหนึ่งทุกท่านตั้งนะโมพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตปังสุกุระจีวรานิสัปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิปังสุกุระจีวรานิสัปริวารานิปักติคันหาตุอัมหากังท
ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าบังสกุลจีวร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้าบังสกุลจีวร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทิน สาธุ ครับลำดับนี้จะขอรับเมตตาในพระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาเจ้าวาดวัดล่ามเปิงตะโปธารามอธิบดีสงฆ์ได้เป็นองค์พิจารณาผ้าป่านะครับบริเวณด้านหน้าของอาคารศาลาชวนภาวนาแห่งนี้นะครับ ต้นเงินมีเพิ่มเติมขอรีบมาด้านหน้าได้เลยนะครับสักต้นสองต้นที่เพิ่งนำมาหลวงพ่อจะได้เมตตารับน้อมถวายและผมจะประกาศยอดปัจจัยทำนุบำรุงอารามของเราที่ณปัจจุบันนะครับยังไม่เพิ่มเติมในต้นเงินหรือว่าในส่วนที่เพิ่มเติมนะครับก็จะแจ้งให้ทราบภายหลังนะครับน้อมไปประเคนที่องค์หลวงพ่อเจ้าวาดได้เลยครับเชิญเลยนะครับเมื่อประเคนแล้วท่านกลับที่นั่งเดิมนะครับเราจะรอรับพรนะครับโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะเมตตาสัมโมทนียกถากราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาธรรมาภิรัตน์วิปัสสนาประธานสงฆ์พระสงฆ์เถรานุเถระและเรียนท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับในการประกอบพิธีถวายผ้ากฐินสามัคคีประจำปี 2566 ในวันนี้ณตอนนี้มีปัจจัยทำนุบำรุงอารามแห่งนี้เป็นจำนวนเงิน 14,581,102 บาท 89 สตางค์ขอทุกท่านสาธุดังๆพร้อมกันครับสาธุสาธุสาธุขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อขอรับขอความน้อมน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย
ขอโอกาสกับคณะภิกษุสงฆ์ขอเจริญพรองค์พระสงฆ์อุเบกขา สาธุชนญาติโยมธนบดีเจ้าภาพทุกท่าน อาจารย์ขอแสดงความอนุโมทนายินดีกับทุกอย่างเป็นอนิจจังเนาะ พอหมดไฟก็หมดแรง ถ้ามีไฟก็มีแรงมีแรงงานที่จะทำขออนุโมทนากับสาธุชนญาติโยมพุทธศาสนิกชนอันเป็นลูกศิษย์ในบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลอันเป็นครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือแม้ว่าครูบาอาจารย์เราจะละสังขารไปแล้วเป็นปีที่ 4ปีนี้เป็น100 ปีในชาติการกำเนิดขึ้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่มีอายุได้100 ปีหรือว่าเป็นกฐิน100 ปีของหลวงปู่นะลูกนะทุกคนถือว่าเราได้อาศัยบุญบารมีของหลวงปู่มาถึงวันนี้โดยเฉพาะปีนี้เป็นกรณีพิเศษที่คุณหมอรองข้าวเจ้าของคลินิกเลิฟลี่ไอแอนด์สกินคลินิกนะที่พร้อมด้วยครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรได้มาเป็นเจ้าภาพให้แก่พวกเราในปีนี้เป็นพิเศษซึ่งปกติเราจะมีบริษัทสยามซีเมนต์กรุ๊ปหรือ SCG ของเรานั้นจะได้เป็นเจ้าภาพหลักเป็นฐานให้เรามามากกว่า14 ปีอย่างที่กล่าวมาแล้วนะอย่างไม่เสื่อมคลายเมื่อกี้นี้ท่านคุณโยมขจรเด่นก็ได้มอบไม้ต่อ ว่าเมื่อนี้จะเป็นรุ่นที่ 3แล้วท่านผู้ในการใหญ่ท่านคือคุณโยมขจรเด่นได้เกษียณไปก็มีคุณโยมนิธิมาเป็นประธานก็จะเกษียณปีนี้แล้วก็จะมีคุณโยมรุ่งโรจน์ที่จะมารับช่วงแต่ว่าแม้จะมีประธานเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าประธานหลักก็ยังเป็นคุณโยมขจรเดชเหมือนเดิมเรียกว่าปีสายบุญเก่าคนใน SCG บอกว่าคุณโยมขจรเดชนั้นเป็นผู้พิเศษนะแม้ว่าจะเกษียณไปแล้วนานแต่ก็ยังมีลูกน้องบริวารตามห้อมล้อม มาทำบุญสุนทานต่อเนื่องนี่เราก็เป็นที่ประจักษ์ถึงบุญบารมีของคุณโยมที่มีกุศลศรัทธาในพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่องอีกไม่กี่วันนี้ก็ศรีภรรยาก็จะมาเข้ากรรมฐานมาปฏิบัติธรรมด้วยสิ่งที่เราได้กระทำบำเพ็ญนี้ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นที่ให้โลกนั้นก่อนเนื่องจากว่าเห็นว่าเป็นบุคคลที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นลูกศิษย์ที่ทำบุญกับเราไม่ใช่เฉพาะกฐินอย่างคุณหมอรองข้าวเนี่ยเรียกว่าได้ทำบุญทุกเดือนอาหารน้ำปานะเช้าเพลว่าเดือนหนึ่งครั้งนะทุกครั้งทุกเดือนไปนะก็มีคุณแม่ปณีประดิษฐ์สุวรรณทุกวันที่5ของเดือนของคุณหมอนี่วันที่อะไรนะวันที่7ของเดือนตลอดปีเลยนะถวายตลอดปีทุกวันที่7ทุกวันที่7ตลอดปีอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีคุณแม่จำเนียนแล้วก็มีดร.ชนาทิพย์คุณโยสวัสสาวัชศิ
วัชรศิลป์โอฬารก็เป็นทำบุญประจำเดือนเลยทุกเดือนทำบุญอาหารน้ำปานะแล้วก็มีคุณโยมมานินีเมธเศษมีอยู่4-5 รายเราก็อยากจะให้มีสักครบทุกวันเลยเนาะ ใครเกิดวันไหนเนาะคนเกิดวันที่5ก็5ตลอดปีเนาะ7ตลอดปีอย่างเงี้ยนะ10ตลอดปีก็จะมีชื่ออยู่ในกระดานแบบไม่มีการลบอะไรเงี้ยนะไม่มีการเปลี่ยนเลยนะเพราะว่าวันเรานั้นจะมีการถวายอาหารเช้าอาหารเพลและน้ำปานะแต่น้ำปานะนี่ล้นกระดานเนาะเพราะว่าวันละ500อาหารเช้านี่3,500 บาทนะอาหารเพลนี่ 8,000 บาทถ้ารวมทั้งเช้าเพลและน้ำปานะก็ประมาณ12,500 บาทอย่างนี้นะเป็นค่าอาหารน้ำปานะแก่พระภิกษุสามเณรแม่ชีโยกีผู้ปฏิบัติธรรมอันนี้ก็เรียกว่าเป็นบุคคลที่มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลอย่างคุณแม่จำเนียนกินขจรเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มามากกว่า30 ปีลูกหลานเมื่อวานเนี่ยอายุ93ละนั่งนานไม่ได้เลยไม่ได้เข้ามาไม่ได้เข้าร่วมปีนี้นะลูกหลานก็ทำบุญเชื่อมต่อมาเนี่ยและปัจจุบันนี้ก็มีคณะของลูกหลานของคุณพ่อวีระคุณแม่กรฉัตรแก้วกิติยานุกูลอันนี้ก็มาร่วมทำบุญอันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มาก่อนเช่นเดียวกันก็มีหลายท่านหมายถึงว่าทุกท่านที่มีชื่อเนี่ยนะได้กล่าวนามก็ตามไม่ได้กล่าวนามแต่ว่าก็มีการประกาศของพิธีกรอาจารย์สันติประกาศมา3 วันแล้วนะเป็นเรียกว่าเสียงของท่านอาจารย์สันตินี่สะท้อนสะเทือนไปถึงสวรรค์ชั้นที่6แล้วนะเสียงดังทุกวันนะเนาะ3 วันก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่เกิดจากการที่ว่าเราทั้งหลายได้มาทำบุญในคราวครั้งนี้ซึ่งมีวัตถุประสงค์ว่าเราจะได้ทำหอฉันอาคารจอดรถเพราะว่าวันนี้แหละเราจะเห็นถึงความไม่มีที่จอดรถของเราเนาะว่าบางคนนี่ถูกไล่อยู่เรื่อยนะไม่มีที่จอดหาที่จอดไม่ยากก็เลยมีโครงการที่จะสร้างอาคารจอดรถพร้อมกับสร้างโรงครัวแล้วก็สร้างอาคารปฏิบัติธรรมนี้ด้วยกันอันนี้เป็นเป้าหมายอานิสงส์ของการที่เราจะได้หาทุนมาสร้างสิ่งเหล่านี้ซึ่งคิดว่าปีหน้านี้คงจะสามารถเริ่มโครงการได้ซึ่งก็จะเป็นอานิสงส์ที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลกับลูกศิษย์ลูกหาที่ได้เดินทางมาร่วมกฐินซึ่งแต่ละท่านนี่ก็มาด้วยความศรัทธาบางท่านนี่มาทุกปีอันนี้ก็โดยเฉพาะอีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มโรงทานเนาะทุกโรงทานที่ได้ตั้งใจมาหาทุนมาสร้างบุญกุศลด้วยกันมาตั้งโรงทานให้แก่พวกเราทุกรูปทุกคนที่ได้ขบฉันได้รับประทานทุกคนนี้มีส่วนที่จะเข้าไปลิ้มรสลิ้มลองโภชนาอาหารแต่ละโต๊ะแต่ละบูธเนาะว่าได้อะไรบ้างเนาะมันก็เป็นอานิสงส์ที่ว่าเราไม่ต้องไปแสวงหาเจ้าภาพอาหารมาเลี้ยงแขกนับหลายร้อยเป็นพันเนี่ยก็โดยอาศัยโรงทานซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ให้เราอิ่มปากอิ่มท้องโดยที่ไม่ต้องเป็นภาระแก่วัดแม้แต่น้อยเนี่ยมันเป็นอานิสงส์อันยิ่งอาจารย์จึงขออนุโมทนาในนามของคณะสงฆ์และคณะศรัทธาในวัดน้ำเปิงนี้รวมไปถึงคณะอุโบสถศีลที่ได้ทำใบสีทำเครื่องตกแต่งต่างๆให้เกิดความงดงามเป็นบุญอันประณีตในการบูชาธรรมในการบูชาทานกุศลนี้และทุกคนที่ได้ถวายผ้าไตรก็เพื่อว่าจะได้มีส่วนร่วมในการถวายจีวรทานอย่างที่พิธีกรทางสำนักพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ที่โยมได้กล่าวถึงประโยชน์ของการถวายผ้ากฐินนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้ทำด้วยความศรัทธาบางคนนั้นเรียกว่ากว่าที่จะได้เป็นเจ้าภาพต้องสะสมปัจจัยแม้จะเป็นจำนวนไม่มากนักสำหรับผู้มีฐานะเนาะแต่มันก็จำเป็นจำนวนมากสำหรับผู้ที่ว่าหาเช้ากินค่ำเนาะบางคนหาเช้ากินค่ำแต่ก็อยากจะได้มีส่วนกฐินกับศรัทธาญาติโยมที่มีฐานะที่จะ
ทำบุญได้โดยง่าย อันนี้เราต้องรู้ว่ามหากุศลความศรัทธานั้นสิ่งมันเกิดขึ้นจากใจนะแม้ว่าจะมีจำนวนคุณทรัพย์น้อยบ้างมากบ้างอันนี้ไม่ใช่ตัวประเด็นแต่ประเด็นที่คือว่าเรามีศรัทธาต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องของทานกุศลในการถวายผ้ากฐินจึงถือว่าเป็นการทำบุญโดยมีวินัยมีพุทธบัญญัติหรือมีที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติให้มีการถวายกฐินแก่สงฆ์โดยเฉพาะก็คือว่าให้พระสงฆ์นั้นได้มีเครื่องนุ่งห่มมีผ้าจีวรเครื่องนุ่งห่มนี้มาสับเปลี่ยนกันซึ่งสมัยแต่ก่อนมานั้นเราก็จะมีกฐินครั้งหนึ่งก็คือมีผ้าสามไตรแต่ว่าอาจารย์คิดว่ามันน่าจะมีมากกว่าไตรสามไตรได้ก็เลยกลายเป็นกฐินสามัคคีที่ปรากฏอย่างที่เราเห็นนี่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ที่จะได้มีโอกาสถวายผ้าไตรจีวรด้วยมือของตนต่อพระสงฆ์แล้วผ้าจีวรเหล่านี้ผ้าไตรเหล่านี้จึงมีจำนวนมากกว่าภิกษุสงฆ์ในวัดนี้มากกว่า 3-4 เท่านะเราก็จะเอาไปทำกิจที่ว่ามีงานบวชพระฤดูร้อนบวชเฉลิมพระเกียรตินะพวกเนี้ยนะแล้วก็เอามาบวชเก็บผ้าที่บวชทุกวันอาทิตย์วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์เราก็จะมีบวช3 องค์บ้าง5 องค์บ้าง8 องค์บ้าง10 องค์บ้างก็จะเอาใช้ผ้าเหล่านี้มาเป็นผ้าให้แก่ผ้าใหม่บางทีพ่อแม่ของผ้าใหม่ก็ไม่อยากจะได้ผ้าฟรีก็เขาก็จะบูชาเอาไตรละ500-1,000อะไรตามฐานะก็บำรุงวัดไปอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับการบวชแล้วก็บางทีงานเขาเรียกว่างานออกเมนของพระมหาเถระเช่นบางทีครูบาอาจารย์บางรูปที่เกี่ยวข้องกับเราเกี่ยวข้องกับอาจารย์บ้างเกี่ยวข้องกับวัดเราบ้างเมื่อละสังขารไปเราก็อาศัยผ้าไตรที่มีคุณภาพดีก็เอาไปถวายอย่างงานหลวงปู่เนี่ยวันที่12 ธันวาแล้วก็จะยกไปทำบุญ100 ไตรบ้าง200 ไตรบ้างเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายกับทางงานครบรอบ4 ปีเนี่ยตั้งแต่ครบรอบ2 ปี3 ปีเนี่ยเราก็เอาไปถวาย100 ไตร200 ไตรคือไม่ใช่เก็บไว้นิ่งๆนะเราก็เอาไปทำบุญต่อในนามของลูกศิษย์ลูกหาของวัดแล้วก็ปีนี้ก็จะมีงานออกเมนของอาจารย์สอนกรรมฐานของอาตมาที่ท่านสอนกรรมฐานสมัยอาจารย์เป็นสามเณรท่านจะมีงานออกเมนเดือนมกราแล้วก็จะเอาไปถวายอย่างเงี้ยมันก็จะได้เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของเจ้าภาพนั้นๆเป็นต้นนะฉะนั้นสิ่งที่เราทำนี่จึงไม่ได้อยู่ให้นิ่งโดยที่จะแต่เราจะไปขยายผลให้เป็นประโยชน์เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลแก่เจ้าภาพต่อเป็นรอบที่2 รอบที่3ตามสมควรก็ขอให้พวกเราทั้งหลายได้รู้ถึงเป้าหมายที่เราทำนี้ก็ได้ประโยชน์อย่างนี้รวมไปถึงพระสงฆ์มีการแจกรางวัลพระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีอะไรได้นะบางทีเขาก็จะมอบหมายให้ว่าอำเภอเมืองเป็นเจ้าภาพผ้าไตรอย่างปีนี้อำเภอเมืองเป็นเจ้าภาพผ้าไตรก็จะมอบผ้าไตรบางส่วนหนึ่ง50 ไตร100 ไตรให้เป็นรางวัลแก่พระภิกษุสามเณรที่สอบบาลีได้อันนี้เป็นต้นนะก็จะเป็นประโยชน์ในแง่นี้อันนี้ก็เป็นผลที่ต่อเนื่องเป็นทางอ้อมต่อสังคมในองค์รวมนะที่เราได้สร้างงานกุศลนี้ขึ้นมาสิ่งนี้ก็ขอให้เป็นพลังบุญนะว่าเหมือนกับว่าเราได้ทำเพื่อเป็นการบูชาคุณครูบาอาจารย์อย่างที่กล่าวมาแล้วว่าหลวงปู่นั้นท่านได้ถ้าเรานับตั้งแต่ท่านเกิดมาในวันนี้ณปีนี้ก็จะได้100 ปีชาตการแล้วก็ถือว่าเป็นการทำบุญเพื่อถวายเป็นจริยบูชาในบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่อีกส่วนหนึ่งพลังบุญใดๆที่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์พระภิกษุสามเณรตลอดถึงแม่ชีโยคีอุบาสกอุบาสิกาทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ
ที่ได้อาศัยเหตุคือเรามีเสนาสนะโภชนะอาหารบำรุงอุปถัมภ์ให้เขานั้นสามารถเจริญศีลสมาธิปัญญาเจริญธรรมเจริญญาณเจริญกรรมฐานภาวนาให้เจริญเข้าหน้าไปได้ด้วยอำนาจแห่งบุญนี้ก็ขอเป็นพลังบุญให้แก่ท่านเจ้าภาพทุกภาคส่วนโดยเฉพาะคุณหมอดวงข้าวลูกได้อุทิศชีวิตเพื่อการปฏิบัติตั้งแต่นานมาตั้งแต่เรียกว่ายังไม่ได้มีกิจกรรมการงานก็ได้ทำความดีนี้มาประพฤติปฏิบัติธรรมจนถึงว่าได้ตั้งเนื้อตั้งตัวทำภารกิจนี้แล้วก็ยังมาอุปถัมภ์งานศาสนาก็ขอให้เป็นพลังบุญเกื้อกูลให้ธุรกิจการงานของคุณหมอพร้อมด้วยคณะและเจ้าภาพทุกส่วนทุกคณะทุกสายบุญทุกทานที่เราได้ตั้งอธิษฐานจุดศีรษะว่าขอให้เป็นอานิสงส์เพื่อความดับทุกข์เพื่อพระนิพพานก็ขอบุญนี้จงเป็นบุญอานิสงส์สมประสงค์ให้เรานั้นเจริญในสัมมาปฏิบัติให้มีความมั่นคงในพระธรรมวินัยผู้สร้างวัดคือพระเจ้ายอดเชียงรายพระนามปตาเพวีและข้าราชบริพารตลอดถึงอดีตเจ้าอาวาสทุกรูปในอดีตจนถึงหลวงปู่และพระภิกษุสามเณรแม่ชีโยคิวบาโสบาสิกาที่ได้สร้างวัดวาอารามนี้ท่านได้ถึงแก่กรรมไปแล้วนั้นซึ่งท่านเหล่านั้นยังต้องอาศัยบุญอันเกิดจากการอนุโมทนาก็ขอทุกท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้อนุโมทนาบุญนี้ให้เป็นมรรคาสัมมาปฏิบัติน้อมนำไปสู่สุคติภูมิและพระนิพพานจงบังเกิดขึ้นแก่ญาติของเราทั้งหลายผู้ที่เอื้อเฟื้อเกื้อกูลเราให้ท่านมีความสุขและขอพลังบุญนั้นมาอำนวยผลให้ท่านเจ้าภาพทุกหมู่เราที่ได้กระทำบำเพ็ญกุศลทานกฐินสามัคคีมหากุศลในวันนี้ให้มีความสุขความเจริญด้วยปัญญาศีลสมาธิอายุวรรณะสุขภละขอให้เราได้เคารพได้นับถือได้บูชาในพระรัตนตรัยทุกภพทุกชาติจนกว่าเราจะมีพลังบุญที่จะก้าวเข้าสู่มรรคผลนิพพานเป็นที่สุดจงบังเกิดผลแก่ท่านทั้งหลายจงทุกข์ทั่วหน้ากันด้วยเถิดสาธุทุกท่านที่อยู่มณฑลพิธีด้านล่างนะครับมีน้ำหยาดเตรียมหยาดน้ำกรวดน้ำรับพรขอรับยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวันชันตุสัมภโรโควินาสตุมาภวันวันตรายโยสุขีติขายุโกสัพพิติโยวิวันชันตุสัมภโรโควินาสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติขายุโกภวสัมพิติโยวิวันชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทานาสิลิสนิจจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง
ภาลังกาเลทัตตันติสัพพัญญาวัฏัญโยวิตามัจจารัง กาเรนทินนางอริเยสุโอชุโพเตสุตาทิสุวิปัสสนามนาตัสสวิปุลาโหติทักขินาตันทานุโมดันติวายาวันจังกโรติวานาทังขินาโอนาเตปิปุญญาสัพพาคิโนตัสสะมาทะเทอัปปติวานจินโตทินนางมหาพลังปุญญานิปะละโลกัสสมิปฏิทาโหติปานินันติรัตนัตยานุภาเวนรัตนัตตยเต จะสาธุคารโรคาพยาเวราโสกาสันตุจุปันทวาอเนกา อันตรายาปิวินันสันตุ อาเส สะโตชยสินทิทานังลาพังโสทิภาคยัง สุขัง พลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวนทีจะยะสวา สัตวัสสะ จะอายุจะชีวสินทิภวันตุเตภวันตุสัมภมัง คาลัง รังขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภา เวนัส สัทธาโสนทิภวันตุเตภวันตุสัมภมัง คาลัง รังขันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมานุภา เวนัส สัทธาโสนทิภวันตุเตภวันตุสัมภมัง คาลัง รังขันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนะสัทธาโสนทิภาวันตุเต สาธุครับตามแบบแนวปฏิบัติแห่งองค์หลวงปู่พระพรหมมงคลนะครับจะขอเรียนเชิญทุกท่านได้เจริญจิตตภาวนาเป็นเวลาพอสมควรหลังจากนั้นนะครับท่านมกนายกจะได้นำกล่าวคำแผ่เมตตาแบบล้านนาวันทาน้อยวันทาหลวงตามลำดับนะครับเป็นอันเสร็จพิธีขอเรียนเชิญทุกท่านและขอกราบอาราธนาคณะสงฆ์ได้โปรดเมตตานำเจริญจิตตภาวนา เราตั้งกายให้ตรงน้อมจิตมาดูที่สิ่งที่เราได้รับมรดกจากแม่ผู้ให้กำเนิดเราตั้งแต่วันเกิดก็คือลมหายใจเข้าออกแล้วเมื่อเราออกมาเป็นส่วนตัวแล้วสิ่งที่เราต้องการอันดับแรกคือลมหายใจเข้ารู้ว่าเข้าลมหายใจออกรู้ว่าออกหายใจเข้ายาวรู้ยาวหายใจเข้าสั้นรู้สั้นหายใจเข้าจนดื้อๆจนท้องพองขึ้นกำหนดพองหนอยุบลงกำหนดยุบหนอเป็นต้น3 หน 5 หน 7 หน 9 หนก็เป็นกุศลได้เหตุที่ว่าเป็นกุศลก็เพราะว่าจิตของเรานั้นจะระงับจากความฟุ้งซ่านโลภโกรธหลงช่วงขณะแห่งการหายใจเข้าออกนั้นก็เป็นบุญนี้เราเรียกว่าบุญภาวนาหาได้ในตนขอให้เราได้สงบสักครู่หนึ่ง
สมควรแก่เวลามการยกนำอธิษฐานจิต ตังตานากรรมังนิพพานาปัญจโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลากรรมังนิพพานาปัญจโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวานากรรมังปัจจายโยโหนตุโนนิจังยังกินจิกุสาลังกาตาปังกัมมังสัพเพหิกาเกตังปุญญังโนอนุโมดันตุสุนันตุบนโตเยเตวาสมิงทะเนอาดิกาตาติกายุกาสัตตาโหนตุสัพพสัตตาสุขิตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขปามุจจันตุสัมเปยตากาโหนตุทุกขปามุจจันตุสัมเปอายตากาสุขิตาโหนตุทุกขปามุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขปามุจจันตุสัพเพนัคขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขปามุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขปามุจจันตุสัพเพอาจาริโยปัญจายาสุขิตาโหนตุทุกขปามุจจันตุสัพพสัมปติโยสามิจันตุโววันทามิพุทธังสาปะเมวะโตสังมาทามิพันเตวันตามิธัมมังสาปะโตสังฆามาทามิพันเตวันตามิสังฆังสาปะเมวะโตสังฆามาเดพันเตวันตามิโรโอปาชาจาลิสัพพะเมวะโตสังฆามาทามิเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพะเมวะโตสังมาทามิพันเตวันตามิอาราเมภัทธาสีมังสัพพะเมวะโตสังมาทามิพันเตวันตามิสัพพังสัพพัทธานิสุติสาลีลาธาโตมหาโพธิงโพธาโลปังสากาลังนาคาโลเกเทวาโลเกพรหมาโลเกชมพูทิเปทิเปสาลีลาธาตุโยเกสาธาตุโยอาละตาธาตุโยเจติยังกันดาโกติงลาสิติสาหัสเสธรรมกันเตสาเปสังปาทะเจติยังอาหังวันตามิสาภาโสวันทาน้อยพ่อใหญ่นะครับหลวงปู่พระพรหมมงคลนะครับสาธุวิพันเตสาพังอาปาราทังคามาตาเมพันเตมายากาตังปุญญังสามินาเดโมติตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิวันทาน้อยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์นะครับสาธุวันทามิพันเตสาพังอาปาราทัง
มาทาเมพันเตมายากาตังปุญญังสามินาอานุโมทิตัพพังสามินาปุญญังไมหังตาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิ จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สาธุสาธุสาธุ ขอบการบำเพ็ญกุศลของเราในการถวายกฐินสามัคคีนะครับเป็นอันเสร็จพิธีนะครับใช้เวลาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะครับก็อนุโมทนาบุญทุกท่านท่านใดจะขออนุญาตบันทึกภาพกับหลวงพ่อหรือในส่วนอื่นก็ขอเรียนเชิญนะครับกับขอบพระคุณเจ้าภาพฐานะบดีทุกท่านตามแบบเบ้าล้านนาแล้วเมื่อเราถวายทานเสร็จเราก็กรวดน้ำนะครับแล้วก็แผ่เมตตาแบบเมืองเหนือของเราไปยังสรรพสัตว์ทั้งปวงได้ปัตตานุโมทนาใหม่ท่านใดจะมารับน้ำมนต์ที่หลวงพ่อเชิญเลยนะหลวงพ่อไม่คณะสงฆ์ไม่ต้องสวดก็ได้นะครับคณะสงฆ์นั่งนานแล้วท่านใดที่มารับโลกเกียรติคุณทีหลังก็รับที่หลวงพ่อจะขอเมตตาหลวงพ่อประพรมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ก็โดยลำดับส่วนตัวเลยนะครับมีน้ำเย็นๆบริการทุกท่านอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนนี้บางท่านที่มีรายชื่อไม่ได้มารับโล่จำนวน30ท่านเมื่อสักครู่ถ้าท่านใดนะรับทราบที่ว่าได้ประกาศแล้วก็มารับโล่ได้นะครับที่หลวงพ่อในส่วนนี้ขออนุญาตนะขออนุญาตว่าทุกท่านนะครับให้ทยอยกันบางทีไปห้องน้ำห้องสุขาเพราะเรานั่งนานแล้วเริ่มพิธีตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งจน4 โมงตรงก็เกือบ2 ชั่วโมงครึ่งยอดกฐินต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอย่างต้นกัลปะพฤกษ์ต้นเงินกฐินสามัคคีของเราที่โดยบริวารองค์ผ้ากฐินนั้นเรายังไม่ได้ตรวจนับยอดเพิ่มเติมแต่ณปัจจุบัน14 ล้านกว่านะครับหลวงพ่อปรารภว่าเราจะต้องสร้างอาคารหอฉันอาคารที่พักลานจอดรถใต้ดินเป็นต้นของวัดเราที่มาแล้วเราก็เอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับบางคนบางท่านท่านที่ได้โล่เกียรติคุณรับกล่องได้เลยนะบางคนบางท่านบอกว่ามีกล่องไหมรับได้ที่ทางฝั่งพิธีกรนะครับรับได้ทางฝั่งพิธีกรเพราะบางท่านรับโล่ไปแล้วก็จะได้นำโล่มาทางฝั่งพิธีกรมานำกล่องนำกล่องไปแล้วไปตั้งไว้ที่บ้านเราเป็นมงคลระลึกแห่งบุญเป็นมงคลระลึกแห่งบุญก็ขออนุโมทนาขอบคุณบุญกุศลสำหรับศรัทธานาบุญทุกคนทุกท่านนะครับทดสอบนะครับรู้สึกเสียงเบาลงนิดนึงเสร็จพิธีแล้วเราก็ส่งแขกส่งศรัทธานาบุญยังไม่ต้องปิดไมค์นะครับค่อยๆเดินทางกลับเรียนเชิญมาวัดเราอย่างต่อเนื่องนะครับเรียนเชิญมาวัดเราด้วยนะครับว่างานบุญกุศลใดๆที่เรามาแล้วเพิ่มกุศลบุญยราศีบารมีศีลบารมีธรรมบารมีทานเราก็มากันเรื่อยๆนะครับเพิ่มเติมบุญกุศลไม่ว่าจะเป็นมหากฐินสามัคคีผ้าป่าสามัคคีงานบวชนะครับหรือปฏิบัติธรรมเข้าครอสสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้เราก็มากันเรื่อยๆบางทีเรามาฟังเทศตั้งธรรมหลวงเทศมหาชาติบางทีเรามาเข้าครอสอบรมวิปัสสนากรรมฐาน3 วันบ้าง5 วันบ้าง7 วันบ้างส่วนท่านใดมาไม่ทัน บางคนบางท่านบอกเพิ่งได้ดูถ่ายทอดถือผ้าไตรมาด้วยอยากจะประเคนได้นะน้อมถวายที่หลวงพ่อได้เลยบุญนั้นอันใครๆไม่ห้ามปุญญานิอวรณานิบุญนั้นใครห้ามไม่ได้เป็นบุญเป็นกุศลทุกคนทุกท่านค่อยๆเดินทางนะครับก่อนกลับประนมมือไหว้พระธาตุพระเจดีย์ของวัดเรากราบองค์หลวงพ่อพระประธานในอุโบสถในวิหารลายคำอธิษฐานจิตเป็นบุญเป็นกุศลเผื่อให้ผู้ที่ไม่มาร่วมบุญกับเราญาติพี่น้องเป็นต้นนะครับได้ประกาศยอดอนุโมทนาหรือส่งรูป
ถ่ายไปแชร์ไปเขาจะได้อนุโมทนาบุญกับเรา ก็ขอเรียนเชิญนะครับว่างานบุญกุศลของวัดเราเมื่อใด ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติท่านมหาธานบดีบาศกบาสิกาทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงในท่านผู้มีบุญทั้งปวง ท่านมหาบาศกบาสิกาทุกท่าน ขอพระรัตนตรัยโปรดคุ้มครองทุกท่านให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ และขอเรียนเชิญในงานมงคลบุญต่างๆ ของวัดเราในลำดับต่อๆไปด้วยเช่นเดียวกันครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน